นันท์สุทธิโรวัดสันกู่ทองเนาะเป็นพระนักเทศน์คลื่นสีขาวโดยแล้วก็นักประชาสัมพันธ์โดยอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาสมชาตินิมนต์กันนะครับนิมนต์มาตอนนี้กรรมเพราะว่าตอนนี้เปิ้นถ่ายทอดเสียงแล้วก็รอสัก6 โมงนี่เขาจะได้ทำวัดสวดมนต์กันอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเปิ้นก็ปลดดูไปอยู่ดอยแถมลูกนึงนะฝนโตเปิ้นหมายมงไว้ไก่เพราะว่าเปิ้นนั้นถ้าคนหลายนอนแบบแค่รับนะผมมันขนนะภายขนมุ้นฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมค่ำคืนนี้ถ้าหากว่าศรัทธาญาติโยมอยู่ตามบ้านตามจองก็เปิดวิทยุไปฟังรายการจากคลื่นทางคลื่นแม่ข่ายเฮาก็คือคลื่นวัดฝ่ายหินเฮานี่เนาะที่เปิ้นจะได้ออนไลน์เพื่อศรัทธาพี่น้องตามบ้านตามจองได้ฟังกันเนาะเชิญกันได้นะโยมขอบคุณนะโยมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไอ้สุเทพก็เปิ้นไปมาหาแว่เปิ้นอยู่สันทรายแต่บ้านเปิ้นอยู่เนี่ยรอยเปิ้นอยู่เนี่ยแม่กืนนี่นะ แล้วก็แฟนเปิ้นเป็นคนแม่ขาวโตนเมืองพานวะแวะมาเวียนมาร่วมทำบุญแถม500 บาทก็ขออนุโมทนาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็มากันตอนวันนี้ก็ตลอดทั้งวันก็ทยอยกันมาเด้อทยอยกันมาวันนี้เป็นวันที่7วันนี้แล้วศรัทธาญาติโยมเดือนธันวายังอยู่ในเทศกาลวันป้ออยู่เนาะวันป้อแห่งชาติเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมในโอกาสตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราก็จะได้รับชมรับฟังการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้ากรรมการเข้ากรรมนั้นก็ของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าการเข้ากรรมนี่แต่ก็นี่เปิ้นก็เข้าตามสุสานป่าจาเรียกว่าโสสาธุดงควัตรโสสาธุดงควัตรนั้นก็คือครูบาอาจารย์เปิ้นจะไปปลีกวิเวกกันไปเข้ากรรมที่ป่าจ้าป่าเหี้ยวว่าเปิ้นไปพิจารณานะเปิ้นว่าเปิ้นไปพิจารณาอสุภะเนี่ยเปิ้นว่าไปกึดถึงไปพอซึ่งความตายสิ่งที่แน่นอนนั้นก็คือกองฟอนทุกคนทุกท่านเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องวายชนก็ต้องตายไปสู่ที่เดียวกันหมดไหนที่ไหนก็เชิงตะกอนที่เชิงตะกอนเหมือนกันหมดนะศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมเปิ้นว่าจติจัลลาพยาธิมรณะเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาบางคนนั้นก็มีอายุมั่นยืนยาวแต่กี้อนุโมทนาครับแม่อุ้ยเปิ้นเดินทางมาจากที่ไหนก็ลืมไปละอายุ93ดูเตียวขึ้นมาบนเปิ้นเตียวขึ้นมาบนดอยกับลูกกับหลานเปิ้น2 คนเปิ้นก็มาทำบุญโดยก็ต้องขออนุโมทนาเด้อแม่อุ้ยอายุ120เพื่อนเปิ้นตัวน้อยห่างน้อย ตัวน้อยๆแต่ว่ากำลังดีอายุ93นะเตียวขึ้นบนดอยนางแก้วมาแล้วนะอย่างต้องลงในยั้ง2 ที่กันนะ เพราะตรุงมันตุยนิมนต์อาจารย์สมชาตินะครับตอนนี้จะได้สลับซับเปลี่ยนกันไปตัวลุงนี่คนตัวลุงนี่ถ้าคนน้อยอุ้มใครออกวะเปิ้นว่าจากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตอนนี้อาจารย์สมชาติเพิ่นก็ไลฟ์สดถ่ายคลิปไว้นะพระหลอดที่บูชา19 บาทนะโยมเด้อมาเอาได้เลยนะพระผงก็ดีพระหลอดก็ดีตระกูลลำพูนพระหลอดพระคงพระรอดนี้อยู่รอดปลอดภัยถ้าพระคงนี่อยู่ยงคงกระพันแต่ไปดีลองเด้อของดีนี่ได้แล้วอย่าไปดีลองโอ้ได้แล้วบัดพระรอดลองบัดตาฟันยิงเราเอาแตะเข้าแตกนะของดีไม่ดีลองเปิ้นก็จะได้เอาไว้ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมตอนนี้อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโย
อุทยานธรรมมุนีธรรมสุนทรมุนีนะครับเนาะปีนี้เขาจะไปปะกันที่ฮันจะไปเขาดาวกันเขาดาวธรรม แฮปปี้นิวเยียร์กันที่ฮันเขาจะได้ไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีที่ลำปางเพราะนั้นก็สดาญาติโยมก็ไปร่วมสวดมนต์ด้วยกันเนาะสวดมนต์ข้ามปีโอ้ตอนนี้คณะครูบาอาจารย์ก็แปลงเต็นท์แปลงตูบกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะตุลุงนี่เอาบนวิทย์ดอยนางแก้ววะน่ะกับครูบาแดงอันนี้ถ้าว่านอนหายนี่ก็ปักพื้นตัวบนกิ้งลงดอยวะ โอ้ได้ยินเสียงรถมันเต็กแกนี่แต่ได้รับนะลองพอคืนนี้ก่อนกดแก่10 ล้อมาฮั่นกดแก่กู้กรรมเปิ้นบ่าเปิ้นตักตายนี่หรอตักตายแม่นางแก้วสำหรับพระราชเจดีย์นี่โอ้ทางป้อสลาไอ้สลาเฮานี่ถ้าจะเอามันแล้วนะกำหนดการเนาะสดากรรมตารางการปฏิบัติธรรมการต่อเจตนาครูบาอาจารย์นะสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนนี่ในระหว่างปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่8 ถึง 11 ธันวานะม่อนพระเจ้า42 เมืองดอยนางแก้วเปิ้นก็กิจกรรมนั้นก็จะตั้งแต่ตื่นนอนมาตั้งแต่ตีสี่จนถึงตี4:30นี่ก็ตื่นนอนทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็เวลา4 โมงตี4:30ถึง6 โมงนี่ก็จะมีการทำวัดสวดมนต์ที่ศาลานี่นะศาลาบนนี่ต่อจากนั้นก็6 โมงถึง7 โมงก็เขาก็จะได้ทำความสะอาดในสถานที่บริเวณทั่วบริเวณม่อนพระ42 เมืองเวลา7 โมงถึง8 โมงนั้นก็ออกรับบิณฑบาตโอ้ตุลุงลืมว่าได้เอาหม้อแกงตองหม้อข้าวติ๊บมาสักคำจะได้ยืมเอาสลุงหมูเนี่ยก็ลืมมาบาทมาลืมมาหม้อแกงตองมาเวลา7 โมงถึง8 โมงนั้นก็ออกรับบิณฑบาตฉันเช้าแล้วก็เวลา8 โมงถึง10 โมงนั้นก็จัดเตรียมสถานที่ญาติโยมก็จะทยอยกันมาทำบุญบรรจุวัตถุมงคลต่างๆตามเจตนาเนาะเวลา10 โมงถึง11 โมงนั้นก็จะมีพระธรรมเทศนานึ่งผูกจากพระนักเทศขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาและก็ในเครือข่ายผู้นี้จะเป็นไผ่มาเทศนาก็ลงมาฟังนะโยมอาจจะได้หันตัวจริงเสียงจริงครูบาอาจารย์ที่เปิ้นออกตั้งแต่เวลาบ่าย3 ถึง 5 โมงเนี่ยเปิ้นเทศถึงวันเนี่ยวันไหน2 ตนแต่วันพวกนี้จะเป็นตนใดก็ลองมาฟังกันเวลา11 โมงนั้นก็ถึง12 โมงเที่ยงนั้นก็คือฉันภัตตาหารเพล12 โมงหรือว่าเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงก็ญาติโยมก็ทยอยกันมาทำบุญบรรจุอย่างวัตถุมงคลต่างๆตามเจตนาเวลา2 โมงนะบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะก็จะมีพระธรรมช่วงบ่ายแต่นึ่งกันนะก็จากพระนักเทศขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาและก็เครือข่ายเวลา 15:17 นคือ 5 โมงถึง3 โมงถึง 5 โมงนั้นก็ญาติโยมก็ทยอยกันมาทำบุญบัดใจจุ่มนุมกันนะทยอยกันมาทำบุญถ้าซุปเปิ้ลเทศทำก็ฟังทำไม่กำนะเปิ้ลแล้วก็บรรจุยังวัตถุมงคลต่างๆตามเจตนาถึง 5 โมงถึง 6 โมงนั้นก็ส่งน้ำนะสาธุเจ้าเปิ้ลก็จะส่งน้ำภารกิจส่วนตัวทำภารกิจส่วนตัวเวลา 18 ถึง 20:00 นนะก็ทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาร่วมกันระหว่าง2 ทุ่มนะถึง4 ทุ่มนี่นะ20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานี้ก็จะฟังการบรรยายธรรมสนทนาธรรมถ่ายทอดออกอากาศทางสถานีวิทยุ
เครือข่ายขึ้นสีขาว23สถานีดูทั่ว8จังหวัดภาคเหนือและก็ระบบออนไลน์ Facebook คลื่นสีขาวคลื่นของงานวัดไฟหินเด้อคลื่น104.50วัดไฟหินแม่ข่ายใหญ่เฮาต่อจากนั้นก็เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานี่ยุติในการพักผ่อนตามอัธยาศัยหรือว่าปฏิบัติธรรมกันนะอันนี้ก็หมายเหตุเป็นว่าการจัดงานคราวนี้ครั้งนี้3อย่างมี3อย่างด้วยกันคือไม่มีศรัทธาก็มีศรัทธาสมาด้วย1มีศรัทธาที่มาด้วยจิตด้วยใจกันนะ2มีความเสียสละ3มีความมุ่งมั่นในเจตนาเนี่ยและมีดำ3เนี่ยบ่มี3อย่างบ่มี3อย่างคือ1ไม่มีใบติกานิมนต์คือมีบัตรนิมนต์มาด้วยใจ2ไม่มีการบังคับ3ไม่มีปัจจัยถวาย อันไม่มีปัจจัยถวายตัวลุงทายกมือประท้วงเลย อันข้อ2นั้นนี่ข้อ1ข้อ2พอจะฮับได้อยู่นะเนี่ยข้อที่3เนี่ย อันนี้ก็เป็นตารางการทุกวันนี้เนาะการเข้ากรรมในครั้งนี้ต่อไปก็ศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้ก็ค่ำแรงมาตัวน้อยวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมครูบา40,000เดี๋ยวจะเสร็จละเดี๋ยวนิมนต์นะครับเด้อท่านพระมหาสมชาติก็ดีนะครับเนาะเดี๋ยวก็นิมนต์มาตอนนี้กันฮะ แขกมาเยือนล่ะเป็นยังอยู่ดีไม่สุก แขกแก้วมาเยือนก็แผ่เมตตาให้มันนะเด้อไปเยี่ยมมันเด้อดูมันปล่อยมันไป มันเป็นแมงหยำหูนะแมงแสนตีนแมงแสนตีนขนาดแมงแสนตีนยังตกน้ำบ่อเขาก็เข็มที่ใจคนเนี่ยใจแมงแสนตีนไปซื้อเหล้า ก็ถ้าบอดมายิ้มมาจ้ำเดียวเป็นว่ามันหนวดใส่เกือบรองเท้ามันมีแสนใบตอนนี้ก็เปิดเพลงไปก่อนเนาะเจริญปอนสุงอนันทราหุโรกัสสะโพจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกหูขวาของข้าบาทขออาราธพิสุทธิทรงพระอานนท์ราหุลทรงทั้งคู่คงเฝ้ารักษากัดสปะมหานามมากด้วยความกรุณาสถิตอยู่หูซ้ายข้าทุกที่ว่าสถาวรเกเสนเตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวขอเชิญพระโสภิตสิริฤทธิ์มหิตสอนดุจดังดวงทินกรร้อยเดชจรส่งแสงพันเผ่าพงพระมุนีเรืองรัศมีชวีวันสถิตนั่งปลายผมนั้นณเบื้องหลังระวังภัย
มาระกัสสะโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏินทาสิคุณากโรพระกุมารกัสสปะมัทุระสำเนียงใสกล่าวธรรมเพราะจับใจสถิตปากตลอดกาลปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทลาปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามามะพระปุณณเถระพระนันทะแกล้วกล้าหาญอีกพระองค์คุลิมานกับทั้งท่านอุบาลีเอกองค์มหาลาภขอน้อมกราบพระศิวลีทั้งห้าองค์ทรงฤทธิมงคลสีอเนกอนันต์โปรดเป็นเครื่องจุนเจิมอยู่เฉลิมหน้าผากพลันภูนเพิ่มส่งเสริมขวัญสถิตมันนิรันดร์การเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา80พระเถระเอตทัคคะมหาศาลโอรสพระทรงญาณพิชิตมารมิ่งโมลีพระสาวกผู้ยิ่งใหญ่ทรงชัยเลิศประเสริฐสีด้วยเดชศีลบารมีสถิตทั่วสรรพังกายพระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตังสุตตกังทัชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังรัตนสูตรอยู่ข้างหน้าเมตสูตรมาขวาหมายถ้าชักขสูตรหลังสบายอังคุลิมานสูตรสายสวัสดีขันธโมระปริตตันจังอาตานาติยักสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิงเสสาปาการะสันทิตาขันธโมระปริตวิปัสสิทธิ์ปราบพูดผีคืออาตานาปิยสูตรมีจงเกิดเป็นเช
ช่นหลังคาป้องภัยในอากาศได้สมมาตรปรารถนาเหลือจากที่กล่าวมาตั้งรักษาเป็นประการชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตากิสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัตถวาอำนาจพระชินพุทธวิเศษสุดปาฏิหาริย์เป็นเกราะทองป้องภัยผ่านกำแพง7 ชั้นกั้นภัยรีอุบัติเหตุและโรคร้ายทั้งภายนอกภายในมีเกิดแต่ลมและแต่ดีเป็นต้นนี้ต่างๆกันอเสสาวินยังยันตุงอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรจงหายขาดพินาศสิ้นสมทวินโดยเร็วพลันด้วยเดชชินะนั้นมากขนันสุดพันนาข้าพเจ้าเข้าอยู่ในบัญชรชัยพระศาสนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะตลอดกาลชินะปัญชะระมัดชัมหิงวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาขอพระพุทธสุดประเสริฐแสนล้ำเลิศและกล้าหาญสาวกทรงผู้ทรงญาณอัญเชิญมาบรรดามีคุ้มครองข้าอาศัยในบัญชรชัยพระชินสีภายในพื้นเมธานีสวัสดีตลอดกาลอิจเจวมันโตสุขุโตสุรักโคชินานุภาเวนังชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนังชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติขอพระพุทธมนต์นี้คุ้มครองดีดังกล่าวขานรักษาดีอย่ามีมารมาผจญเข้าดนใจ
ภัยอานุภาพธรรมให้ได้ชนะหมู่ภัยรี อุปสรรคที่ขัดขวางจงห่างหายมาลายนี้ งอกงามคุณความดี สิ่งอัปรีห่างใจกายอานุภาพพระสังฆะจงชนะอันตรายคิดใดให้สมหมายสุขสบายสถาพรสัทธรรมมานุภาพซึมซาบธรรมคำสั่งสอนรักษาข้าอยู่ถาวรในบัญชรพุทธมนต์เดชะพระปริตจงประสิทธิ์อิทธิพลให้เราท่านทุกคนประพฤติธรรมก่อกรรมดีละเว้นเบียดเบียนกันความชั่วนั้นให้ห่างหนีมุ่งรักสามัคคีดุจน้องพี่ร่วมเรือนชานทั่วถิ่นดินแดนไทยอย่าให้ใครมารุกรานอยู่เย็นเป็นสุขสันต์จิตชื่นบานทั่วธานีเพิ่มพูนผลผลิตเศรษฐกิจวิสิทธิ์สีพืชผลอุดมดีเงินทองมีมากอนันต์อายุยืนยิ่ง100 ปีวันนะชวีพ่องผิวพรรณสุขเสริมเฉลิมขวัญพละกำลังกลางสถาพรผู้อ่านฟังสวดแล้วจิตผ่องแผ้วสโมสรด้วยเดชพระชินบัญชรศพสุขสันต์นิรันดร์เทินพารัศมิงพระพุทธคุณนางบุรพารัศมิงพระธรรมเมตังบุรพารัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณนางอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรัก
ทักษิณรัศมิงพระพุทธคุณนางทักษิณรัศมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุหรดีรัศมิงพระพุทธคุณนางหรดีรัศมิงพระธรรมเมตังหรดีรัศมิงพระสังฆานัง โดยสอน โรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพลาพังภวัน แต้มใต้ไว้สาบารมี พระเจ้าสี่สองเมืองถวายความเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์จุตงจุองค์ที่เคารพอย่างสูง เจริญพรเด้อสัตยาติโยมสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายในค่ำคืนนี้แรงนี้ตังม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองอำเภอเวียงป่าเป้า โดยครูบาอาจารย์หลายผู้หลายตนหลายองค์ ก็จะได้ทำพิธีสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ช่วงเวลานี้คณะนี้ครูบาอาจารย์ก็เตรียมตัวกันมาแล้วตาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจอง ได้ยินเสียงสายอาการออกอากาศนี้ก็เจริญพรน้อมจิตน้อมใจร่วมกันเด้อนะถ้าครูบาอาจารย์ขึ้นโยโสภควาอีกก็น้อมจิตน้อมใจนะน้อมจิตน้อมใจระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในค่ำคืนนี้ตนตัวอาตมาภาพพระประหลัดจำนันสุติโลนะหรือว่าครูบา40,000เจ้าอาวาสวัดสันกูทองก็ได้มาร่วมทำเข้าวัดปฏิบัติธรรมพร้อมกระทั่งพระอาจารย์อภิวัตรพรณวิกรมหรือว่าพระอาจารย์บรรยงและตุลุงยองพระมหาเถรานุเถระหลายรูปหลายตนศรัทธาญาติโยมอยู่ต่างบ้านต่างจองได้สดับรับฟังเสียงสวดสวดมนต์ก็ทำสมาธิไปตัวเพราะว่างานตีพระม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี้ก็จะเริ่มขึ้นเป็นลำดับค่ำคืนนี้ก็ถือว่าครูบาอาจารย์ได้มาสวดโยโกห้องวันพรุ่งนี้ก็ทยอยมากันทำบุญในการบรรจุของต่างๆที่ศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจกันไว้จากบ้านจากจองมาร่วมกันทำบุญกับม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งตอนนี้พระธาตุทั้ง3องค์1องค์นั่นก็คือพระธาตุดอยสุเทพก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ปริปุณณังไปประมาณ 90% พระธาตุดอยตุง2องค์ก็เสร็จเรียบร้อยปริปุณณังไป 90% เหมือนกันจากนั้นในวันพรุ่งนี้ก็เจริญพรตาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองที่ได้ยินเสียงเนาะการออกอากาศของคลื่นวัดฝ่ายหินที่กระจรกระจายไปหลายๆสถานีที่รับลิงก์คลื่นกันไปก็เจริญพรมาร่วมทำบุญเนอะทยอยกันมาเป็นวันเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่8จนถึงวันที่12พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนอนกลางป่ากลางดอยที่ดอยนางแก้วที่นี่เนาะเป็นเขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายและเขตรอยต่ออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจากนั้น
ท่านใดที่มีของเก่าของเกลือของที่เก็บของที่ที่ตั้งใจจะเอามาก็เอามาบรรจุได้ตอนนี้ก็ได้ตั้งโถตั้งองค์ไว้ณหน้าองค์พระธาตุหน้าพระเจ้าสีสองเมืองนี้ก็จะได้ศรัทธาญาติโยมมายกยออธิษฐานบรรจุแล้วก็เขาจะได้เอาไปบรรจุไว้ใต้ฐานศรัทธาญาติโยมใต้ฐานพระธาตุถึงเป็นพระธาตุกูบ้านกูเมืองสองเมืองเมืองเชียงใหม่เมืองเชียงไฮ้นะเมืองเชียงใหม่เมืองเชียงไฮ้แล้วก็จะได้อยู่กับพุทธศาสนาเขาเนี่ยโอ้เป็นปันปีศรัทธาญาติโยมอย่างท่านใดที่ยังบ่เคยมาก็เจริญพรได้เน้อนะเจริญพรได้แล้วก็ศรัทธาญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์ในช่วงของภาคกลางวันก็มีกิจกรรมต่างๆครูบาอาจารย์รายรูปรายตนรวมถึงอาตมาภาพโดยก็จะเทศทำกัน แต่ละผูกแต่ละเรื่องศรัทธาญาติโยมจะมาให้มาฮองเป็นการเทศการทำศรัทธาญาติโยมจะนำภัตตาหารเพลมาถวายก็เจริญพรได้นื้อนะเจริญพรได้เพราะว่ากลางป่ากลางดอยนี่ก็เพิ่งสายทานศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้น้อมนำมาอย่างซึ่งภัตตาหารจตุปัจจัยไตรยธรรมที่ได้มาร่วมกันก่อสร้างห้างแปลงพระธาตุเจ้าทั้ง3 องค์เนาะในค่ำคืนนี้ก็หมายมีพระเดชพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดแม่ฮ่องไคถึงท่านก็เป็นตัวตั้งตัวตีได้มาร่วมบุญร่วมกุศลก่อสร้างห้างแปลงตัวกันที่นี่แล้วก็พระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพนันวิกรมเจ้าวาดวัดปากทางเจริญศรัทธาญาติโยมก็ฮู้จักมักจีกันดีแล้วก็ตุลุงยองแล้วก็หลายท่านศรัทธาญาติโยมค่ำคืนนี้เนาะก็ได้สวดมนต์รู้สึกว่าจะเป็นบทสวดมนต์ตันธรรมจักรอีก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเราตั้งหลายล้วนแต่ได้ฟังธรรมะได้สวดมนต์ก็บางครั้งพุทธมนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่โดนบันดาลให้จิตใจนั้นสงบแล้วก็ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บถ้าจิตใจเฮาดีเฮางามจิตใจเฮาสงบโรคภัยไข้เจ็บมันก็บ่เข้ามาแต่ถ้าจิตใจเฮาว้าวุ่นมันคิดหั่นคิดนี่เป็นตุกใจมันก็ปาให้ร่างกายสุดโทรมไปตัวถ้าใจเฮาเบิกบานใจให้แจ่มใสมันก็สุขภาพร่างกายก็จะดีมาตัวจากนั้นก็ในงานบรรจุพระบรมราชาลีลิกธาตุตอนนี้ก็ตั้งอยู่บนแท่นแก้วเนาะแท่นแก้วที่พระเจ้า42 เมืองเนี่ยมีอยู่3 โถศรัทธาญาติโยมพระบรมราชาลีลิกธาตุซึ่งได้พระราชทานมาก็ตั้งไว้เบื้องบนแท่นแก้วตรงหน้าพระเจ้า42 เมืองค่ำคืนนี้ครูบาอาจารย์ก็จะสวดมนต์กันแล้ววันที่12นั้นก็ได้เวลาอันควรประมาณเที่ยงครึ่งโดยประมาณก็จะได้บรรจุขึ้นไปอยู่พุทธบนหอระฆังควบปุ่นว่าระฆังควบบนพระธาตุเนาะหลังจากนั้นบรรจุเสร็จทำพิธีบรรจุเสร็จก็จะได้ปิดส่วนที่ญาติโยมได้มาใส่ไหใส่องค์ใส่หม้อก็จะบรรจุไว้ใต้ฐานใต้ฐานก็มีญาติโยมฝากอาตมาภาพเยอะนักเหมือนกันแล้วก็ญาติโยมเนอะท่านใดที่จะบูชาเหรียญจองเหรียญก็แจ้งความจำนงเข้ามาหรือว่ามาด้วยตนเองจดอะไรไม่เอาชื่อเนาะจดอะไรไม่เอาชื่อแล้วเขาก็จะมีใบจองเซตใบจองเซตแล้วก็เขาก็จะได้ฉีกใบไปจองไปรับจองนั่นชะตาญาติโยมไปต้นขั้วก็อยู่ที่อาตมาภาพเขาถึงเวลาอันควรแล้วที่จะได้ยกชัดยกหยังก็จะได้ทำพิธีมงคลทำรอบหนึ่งก็ชะตาญาติโยมก็เอาใบนั้นมารับเหรียญเนาะเหรียญพระธาตุ42 เมืองตั้งหน้าเป็นพระเจ้า42 เมืองตั้งหลังเป็นพระธาตุโดยตุงกับพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็เหรียญหนึ่งก็คือเหรียญแม่นางแก้วเจ้าแม่นางแก้วด้านหน้าเป็นเจ้าแม่นางแก้วรูปเจ้าแม่นางแก้วตั้งหลังเป็นยันมหาลาภก็เจริญพรได้เนอะตอนนี้ก็ที่โทรเข้ามาจองที่อาตมาภาพนี่ก็หลายผู้หลายท่านเป็น10 กว่าท่านละเนาะจะได้ลงในสมุดใบจองศรัทธาญาติโยมบางผู้ท่านก็ถวายปัจจัยมาน้ำแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าศรัทธาญาติโยมมีเจตนาศรัทธาจะเอาองค์2 องค์ 3 องค์หรือว่าเอาอย่างละกู้ก่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานก็มาจองแล้วก็ถวายปัจจัยเลยมันก็จะเป็นสิ่งที่สะดวกรวดเร็วในวันที่เขามารับเนาะอันนี้ก็แจ้งคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนเขาเน้อ
ซึ่งบ่อนภาษีสองเมืองนี้ทำเหรียญออกมาจะเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีแฮมแล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาจจะทุบบล็อกแล้วก็แฮมเหรียญนึงคือเหรียญเงินเนอะสถานจัดโยมทั้งหลายเหรียญเงินนี่เป็นเงินแท้นะเป็นเหรียญเงินท่านจะจองนี่ก็องค์ละ999 บาทนะเป็นเหรียญเงินก็ทำบ่นักบ่หลายนะจะตาญาติโยมทำบ่นักบ่หลายก็ท่านใดที่มีความประสงค์เขาได้เหรียญเงินไว้นะเขาได้เหรียญทองแดงไว้ก็สั่งจองได้เนาะมาที่นี่ก็จะได้โจทย์ละลายหมายชื่อเข้าในสมุดเล่มจองเสร็จแล้วเขาก็จะได้มารับกันวันข้างหน้าที่ทำพิธีใหญ่แห่งกรรมหนึ่งเนาะเอานี้ก่อนนี้นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับทุกลูกทุกตนเด้อตอนนี้นะเราจะได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็จะได้ทำพิธีสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์เย็นวันนี้ทำวัดสวดมนต์เย็นก่อนแล้วก็สวดพุทธมนต์ซึ่ง5-6 วันเนี่ยครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เพิ่นก็จะสวดมนต์กันทุกเจ้าทุกแรงทุกเจ้าทุกแรงอย่างตุลุงยองเพิ่นได้เอ่ยไปว่าตีสี่ตื่นครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมบางโตบางท่านก็ยังลุกตื่นนะตีสี่ตื่นตีสี่เกินก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมามณฑลพิธีบนศาลาพระเจ้าสี่สองเมืองนี่เสร็จแล้วก็ได้ทำวัดสวดมนต์เช้าหลังจากนั้นก็จะได้ฉันเช้าก็โดยมีญาติโยมรับเป็นเจ้าภาพข้าวต้มเจ้าเนาะทุกเจ้าเจ้าวันพรุ่งนี้ก็บ่ายมีท่านป่อกำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่เจ้าของพื้นที่เนาะวันที่8เนาะเจ้าวันที่9นี่อาตมาภาพพร้อมทั้งโยมแม่บุญธรรมแล้วก็น้องบุญธรรมโดยได้ร่วมกันถวายข้าวต้มครูบาอาจารย์วันต่อไปก็มีหลายท่านอาตมาก็บ่ได้เอาใบที่เปิ่นบอกมาฮื้อเนาะมีหลายท่านหลายคนที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองกึดใจได้ไฟต่างเติงได้ยินเสียงการออกอากาศณเวลานี้ก็ออนแอร์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมมีเจตนามากลางวันจะมาถวายพระทหารเพลก็เจริญพรเนอะนับตีอาตมานับดูได้นี่ก็มีพระสงฆ์สามเณรนี่ประมาณ15 รูปเนาะโดยประมาณนะโดยประมาณอาจจะขึ้นถึง20เพราะว่ากลางวันครูบาอาจารย์เพื่อก็จะมากันอยู่อันนี้ก็เจริญพรที่ศรัทธาญาติโยมจะได้มีจิตเจตนาร่วมกันเนาะในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนแรกสตาร์ทเริ่มแรกก็คือครูบาอาจารย์เนี่ยก็ได้มาบอกกล่าวเจ้าติเจ้าดันเจ้าหนเจ้าแห่งเทวุฒิเทวดาลูกเทวดาอากาศเทวดาปฐมเทวดาแล้วก็เจ้าติเจ้าป่านี่เป็นพวกข้างษานี่ก็จะได้รับเสียงสวดมนต์อนุโมทนาบุญกับเฮาตั้นทั้งหลายสำหรับในค่ำคืนนี้ตัวซึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดฝ่ายหินเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาออกอากาศไปทั่วสารทิศที่สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายจะได้สดับรับฟังกันยามค่ำคืนยามแรงอย่างอี้แล้วก็คืนนี้ก็อาตมาภาพก็ยกยอดของรายการธรรมะก่อนนอนวันนี้วันอังคารปกติอาตมาภาพจัดขึ้น 94.50 เมกะจานโมเดิร์นเรดิโอยกยอดมาออกนี่หมดเลยนะจ๊ะโยมเนาะเดี๋ยวจะได้ครูบาอาจารย์เขาได้เกริ่นได้ยังเนาะก็เป็นช่วงเวลาของอาตมาภาพเองเนาะก็คือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้นได้สดับรับฟังเนาะนิมนต์ครูตุลุงยองกำได้ฟังน้ำเลียงเสียงปากของท่านพระครูปลัดจำนันสุทธิโรหรือว่าท่านครูบา40,000วัดสันกูทองได้ได้จ่าไปกำหนดการตอนเจ้าก็ดีนะแล้วก็วัตถุประสงค์ในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้อาจารย์ได้ประกาศไปตอนนี้ก็ใกล้เวลาเนอะศรัทธาญาติโยมเนาะที่อยู่ต่างบ้านต่างจองกำเดียวรอสักกำครูบาอาจารย์เสร็จจากพระตั้งลุ่มจะได้มารวมกันวันนี้ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วศรัทธาญาติโยมที่จะมาร่วมก็เชิญได้อยู่นะมาร่วมสวดมนต์ฟังเปิ้นบรรยายธรรมวันนี้ครูบาเจ้า40,000เปิ้นเป็นเวลา
ภาระหน้าที่ของเปิ้นโดยจะได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมทั้งภาพทั้งเสียงด้วยวันนี้นะได้รับเมตตาจากวัดไฟหินมชโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจแล้วก็ขอบคุณทางตุปินหนุ่มก็ด้วยนะฮะตุปินหนุ่มแล้วก็พร้อมทีมงานได้ตั้งกล้องไว้อยู่ทางบ้านก็คงจะหันนะเน้นจะไปส่องตุลุงแกให้มันจะสะท้อนแสง มีลูกเนนมาโดยเนลูกเนนน้อยแล้วก็ทีมงานของวัดไฟเห็นก็ยินดีตัวเนาะพี่น้องบ่ได้มาก็ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองได้นะแล้วศรัทธาญาติโยมกำหนดการนั้นวันพุธเจ้าก็ตื่นเจ้าหน่อยตื่นเจ้าวันนี้เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์มาก็ประมาณ10 ปลายเนาะโอ้ไผ่ไข่จิบน้ำยาเนอะน้ำยาต้มสมุนไพรของตุลุงเล็ก ก็ตั้งเปิ้นว่าล้างไตแก้เจ็บหลังเจ็บแอวโตเปิ้นเอาหม้อใหญ่มาเนอะตุลุงก็กินไป2 แก้วแล้วนะแปลว่าครับถ่ายดีนะเปิ้นไปแถวไหนแถวเบาไปแถวปุ้นอ่ะแถวเจียงแสนไปแถวต้าตอนปุ้นงานปริวาสเปิ้นเอาไปนะเป็นวิทยาเป็นนั้นเปิดโรงตาลน้ำยาสมุนไพรก็พระสงฆ์พระเจ้าฉันได้แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็รับประทานกินได้ดื่มได้เนอะโอ้ยาเปิ้นเอามาตัวจัดหลายตุลุงเล็กนี่เปิ้นก็เป็นป้อมหมอยาตัวเนาะต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมท่านตัวนะครับใกล้เวลาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้จะได้สวดมนต์ตันจ้ะ แบบที่ท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นเอามาฮื้อนี่นะโอ้ดีแท้ๆเป็นปั๊บนะนี่เปิ้นว่าสวดเบิกเนตรไข่ตาพระเจ้าสวดมนต์ตันไม่ได้หมดที่ตุลุมได้ของเจ้าหลายเหมือนกันเด้อ ก็เป็นการที่ว่าอบรมสมโพธิเฉลิมฉลองอย่างพระพุทธรูปเจ้าปิมปาที่ตั้งตระหง่านเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าในเต้นแก้วบัลลังก์ศิลาอาจที่นี่เนาะจะมีการทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นเนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็กิจกรรมก็ดังที่ท่านครูบาเจ้า40,000ได้ประกาศไปญาติโยมก็วันพรุ่งนี้บางคนก็จะแจ้งความจำนงจะมากันก็มาได้นะพระจำมาครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาภัตตาหารเจ้าเพนหรือว่าจะมาเป็นเจ้าภาพมาบรรจุยังวัตถุมงคลก็ทยอยกันมาแต่กี้ขอบคุณทางพี่น้องทางอำเภอสันทรายไอ้สุเทพเปิ้นก็มาร่วมทำบุญเปิ้นบักไก่ไปไก่มาบ้านเดิมเปิ้นก็อยู่เวียงป่าเป้าส่วนแฟนของเปิ้นนี้เป็นคนปุ้นเมืองพานเป็นคนนั้นเมืองพานแม่เขาโตนโอ้อันก็เป็นสาวลำวงเก่ากับแม่และเจ้าตุลุง แต่ก่อนนี่เปิ้นเคยลำวงย้อนยุคเนาะแม่เขาโตนนี่ดังทางอำเภอพานแล้วก็เปิ้นก็แวะเวียนไปมาก็ผ่านไปผ่านมาจะมาแวะแถมเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมก็สายตั้งเชียงใหม่ก็ดีจะขึ้นไปทางแม่สายตั้งเชียงไฮ้ก็แวะเวียนมาได้เนอะถึงแม้ว่าบ่มีงานก็ตามได้เนอะขึ้นมาไหว้สักการะบูชาอย่างองค์พระธาตุเจ้า2 ดวงหรือว่า3 ดวงนะ3 ดวงก็คือองค์พระธาตุเจ้าดอยตุงนั้นก็จะมี2 ดวงนะ2 องค์2 ดวงแฝงกันถ้าว่าองค์เดียวดวงเดียวนี้ท่านลองว่าไม่ใช่ดอยตุง แล้วก็พระธาตุดอยสุเทพกำลังแล้วหมาดนี่เนอะปดโตสลานี่เอายังนี่ เป็นดีอินดูตุลุงไปเชียร์ว่าจะได้ตามสปอตไลท์ก็สลาแหมน้อยเดียวตุลุงเนี่ยแล้วก็แล้วพอดีเนอะเซตพอดีแต่กี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทางเจ้าภาพใหญ่ของเขาเนาะคุณแม่ฟองจันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเปิ้นมาเยี่ยมเยือนโดยเอาแม่ขึ้นดอยมาเนี่ยสวากเต้าขึ้นมาได้สบายแล้วก็ยังมีอีแม่อุ้ยมอนคนหนึ่งแอวบางห้างน้อยอยู่ที่ไหนตุลุงก็ลืมไปละนะเปิ้นเอาลูกมาส่งลูกแม่ยิงพ่อใจ2 คนเปิ้นก็เอาขึ้นมาอีแม่อุ้ยมอนเขาถามว่าอีแม่อายุเท่าใด93ดูโอ้อายุมันยืนยาว
อายุ93เปิ้นก็บอกว่าฟังรายการทุกตนทุกองค์แล้วก็เปิ้นว่าก็ใครหันไว้นะลองมาสัมผัสด้วยสายตาตัวเองก็ปาลูกมาลูกปามาอุ้ยหมอนก็ลงดอยไปขอถึง100 ซาวนะอุ้ยหมอนเนี่ยหูตาดีแล้วก็แอวบางห้างน้อยเพิ่มนักเนื้อนักตัวเตียวขึ้นดอยไม่ต้องกลัวนะโยมเด้อถ้าจะเตียวขึ้นดอยนะพี่น้องถ้าว่าจะเตียวขึ้นมันจะเลิดเจินไปนะมันบ่พอจริงมันบ่ตั้งขึ้นไปทางบุญเดินทางวันตกทางงานดอยสุเทพมาทางเชียงใหม่นะถ้ามาทางดอยมาทางเวียงป่าเป้านะมันจะตั้งน้อยนะมันจะตั้งฉะนั้นก็อีแม่เขาวันนั้นกันนะแม่จันสมพันสมบัติแม่บุญยวงนะแม่บุญแม่ยวงแม่บุญยวงแม่น้อยแซ่พันเนี่ยเปิ้นยังขึ้นมาได้เนาะ เปิ้นขึ้นมาได้อายุ90ไปขึ้นมาได้สดาเนาะเพราะฉะนั้นนี่ขึ้นมาได้นะแม่เด้อก้อยขึ้นมาแต่ถ้าว่ามาขึ้นทางผากทางดอยทางงานเวียงป่าเป้านี่เปิ้นมีหาวจับลาวด้วย จับลาวคือก็ตังหาวมาก็หลวงปู่เฮานี่นะพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครูบาดอยเนี่ยเพื่อก็70ป่ายแล้วนะแอลบางห้างน้อยขึ้นวันนึง2 เที่ยว 3 เที่ยว ขึ้นทางเปิ้นจับลาวด้วยเนาะอันนั้นก็มาทยอยกันมาเรื่อยๆเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ก็ใกล้เวลากับไหว้สาครูบาอาจารย์นะครับเนาะเวลาล่วงเลยผ่านไป6:15แล้วนะขอไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ได้เมตตาขึ้นมาสู่มณฑลพิธีที่ลานบนศาลานี่นะครับเนาะเพราะว่าจะได้ยื่นโยงองค์การจะได้สู่มาโยงขันหลวงตัวนะเดี๋ยวก็จะได้โอกาสโยงขันหลวงโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะจะได้เมตตากันต่อไปเบาบริดีให้เสียงนะเสียงเบาบริมันได้เสียงนะถ้าเป็นจากองนี่มันได้เนอะ เสียงตุลุงบัดกินใจเลยอะเช็ค1 2 3เช็ค1 2 3อีกอะตะกี้เสียงเบาพอดีๆอะเนาะตอนนี้ธนาเดนเนอร์ตุลุงเสียงแก๊กเดียวบึ้งก็เซ็นก็ได้เนาะเซ็นแก๊กเดียว แล้วครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูนะครับผมไว้สาครับบัดนี้ได้สมัยยการอันจักได้อาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมจักได้สู่มากาลวะพระแก้วเจ้าตั้ง5 จำพวกตามที่ได้ประพฤติปฏิบัติกันมาในเบื้องต้นนี้ขอนิมนต์ท่านพระปลัดจำนันสุธีโลทุเจ้าหลวงวัดสันกูทองได้เมตตาจุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการหลังจากบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการแล้วก็ขอได้ตุลุงยองได้เมตตาจุดเทียนธูปที่รูปเหมือนของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลังจากที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนที่รูปเหมือนของหลวงปู่พระพรหมมงคลแล้วก็ขออาราธนาได้จุดเทียนธูปที่รูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเพื่อถวายคารวะในปารมีธรรมของพระเดชพระคุณทั้ง2 รูปที่ได้กึดล่ำตำสร้าง
อันเอาพระเจ้าแปลงศาลาแล้วก็กึดใจจะแปลงพระธาตุตามที่ได้กึดล่ำตำสร้างกันมาโดยปารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลวัดหลวงจอมตองก็ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหามีเจตนามาช่วยกันปกสร้างห้างแปลงเจติยะเจ้าถึง3 หลังอันมีเจติยะเจ้าดอยสุเทพได้จำลองเอามาเจติยะเจ้าของดอยตุงแถม2 องค์ได้จำลองเอามาพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดดอยตุงก็ได้ฮือความเมตตาอนุเคราะห์ที่ฮือจำลองเจติยะเจ้าถึง2 หลังเอามาไว้หม่อนพระเจ้า42 เมืองเพื่อจะฮือคนเทวดาทั้งหลายได้สักการะกราบไหว้ปูจากายไปกายมาเมื่อสักการะปูจาหูปเหมือนแม่นางแก้วแล้วก็จักได้มาแวะไหว้สาสักการะปูจาพระเจ้า42 เมืองคือเมืองเจียงใหม่และเมืองเจียงไฮ้นอกจากนั้นก็จะได้ไหว้พระเจดีย์42 เมืองในคำรบเดียวกันนี้หลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าก็ได้มอบหมายให้หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้บัญชาการเกี่ยวกับการก่อสร้างศาลาหลังนี้และการก่อสร้างเจดีย์ถึง3 หลังนี้วันนี้ศาลาเป็นที่บัวละมวลแล้วเจติยะเจ้าถ้าเป็นองค์เจดีย์ก็เรียบร้อยแต่ว่าจะได้ดำเนินการบรรจุพระสารีริกธาตุอันที่จักเสด็จมาตามกำลังศรัทธาเจตนาของประชาชนทั้งหลายในโอกาสสืบไปแถมบัดนี้การจุดเทียนจุดธูปปูจาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการปูจารูปเหมือนของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลพระเทพวิสุทธิคุณพระสุนทรปริยัติวิธานเป็นที่บัวละมวลแล้วเฮาท่านทั้งหลายก็จักได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอันมีการปูจาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการโดยดอกไม้ธูปเทียนน้ำข้าวมินส้มปล่อยตามลำดับสืบไปโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะวะกะสังโฆตามมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถารังปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกรรมอิเมสกาเลทุกขตาปันนาการะภูเตอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังพิวาเทมิสวากขาโตภคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโต
วากาสังโฆสังฆังนะมามิโยสันนิสินโนวาลาโพธิมูเลมาลังสะเสนังมังอันติงวิจัยโยสัมโพธิมาการจริงว่าอานันตัญญาโนโยโลกุตโมตังปันนามามิพุทธังอาทังคิโกอาลิยะปะโทจะนานังโมคาปะเวสายะอุจุกามโกสันติกโรปะนิยานิโกตังปนามามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวลาตะขินายโยสันตินตริโยสัปปะมาลาปะหิโนคุโนหิเนเกหิสามิทิปัตโตอนาสโวตังปนามามิสังฆังสุกันโตโอกันเตคุรุวาราสามิงนิกามิตัวสุขาวารานาโถนิกันโตจันทวาราสามิงสัมพุทโธพุทธวาราเกโสภะกวาเทเสสิธรรมจักกังสุริวาเลมาราจิโนปัญจมาเลปรินิพุตติอังคาละวาเลอาคิเตโชลวิวาเลสัมพุทธัสสะอิเมสตะวราอาหังวันตามิสัพปตาสุกันโตอันว่าพระพุทธเจ้าโตนะมีตำเนาเรางามโมกันเตได้เสด็จลงมาปฏิสนในกับพระอุทธรแห่งพระมารดาคุรุวาราสมิงในวันพัดนิคามีตัวออกเสด็จออกจากกับพระอุทธรของพระมารดาสุขาวาราสมิงในวันสุขนาโถตนเป็นที่เพิงแก่คนและเทวดาทั้งหลายนิคันโตเสด็จออกบวชจันทวาราสมิงในวันจันทร์สัมพุทโธได้ตรัสรู้ปัญญาสัพพัญญูตัญญาณพุทธวาระเกในวันพุทธโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าเตเสสิได้เทศนาธรรมจักกังยังธรรมจักโสลีวาเลในวันเสาร์มาลาจิโนพระพุทธเจ้าโตนพระเป้แล้วปัญจมาเลยังมานาประการปรินิพุตติก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอังคาวาเรในวันอังคารนาคิเตโชอันว่าเตโชธาตุไมลวิวาเลในวันอาทิตย์อิเมสัตตวาเลอันว่าวันตั้งหลาย7 วันฝูงนี้สัมพุทธัสสะแห่งพระพุทธเจ้าอาหังวันตามิสัปปตาผู้ข้าก็ขอไว้ในการละทุกเมื่อจะแลนาสาธุโอกาสะพันเตคาเดพระปัญจรัตนเกียวเจ้าตั้ง5 ประการอันตลงอนันตาที่คุณญาณอันมีเศษอันเป็นที่เพิงแก่เตเวทและสัพพะหมู่สัตตาอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีติถีอันมีเศษเหตุว่าเป็นวันอังคารที่7 เดือนธันวาคมพุทธศักราช2564เดือน3เหนือออก3 ค่ำ พำวดายวันนี้เป็นวันที่จักใดกระทำมังกรกรรมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสารต่อเจตนาครูบาอาจารย์งานสืบกรรมกึดยึดเจตนาสร้างเสริมศรัทธานำพาประชาชนบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าหลวงพ่อพระครูบวรธรรมาภิรามเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่พร้อมกับโดยพระภิกษุสงฆ์องค์เนนที่มาจุ่มนุมกันในที่นี้จุตนโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีคุณวุฒิกรคำมาในอำเภอเวียงป่าเป่าคุณจิรพัฒน์ชัยกิติพรหัวหน้าอุทยานคุณแจท่านก
ำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลในอำเภอเวียงป่าเปาและผู้มีจิตศรัทธาประสาทะเลื่อมใสในวรพุทธศาสนาก็ได้ปากันมาสนงโคงควายตุกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาอย่างทูปะบุภาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนเก็บเอามาวางเวียนไว้เนือนขันปั่นไว้เป็นอาโกถากสุวิภาคเบื้องต้นหัวตีจักขอถวายปูจายังพระมุนีนายตนสักสวัสดกับดังพระบทพระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตาธาตุตลอดถึงไม้สลีมหาโพธิ์มีหลายโกฏมากนานาตังพุทธพิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยตังมวลอันทะปันนา ตั้งไว้ยังบอนพระเจ้าสี่สองเมืองแห่งนี้อันมีพระธาตุเจ้าและเจดีย์ที่นี่เป็นเก้าเป็นประธานอันตั้งอยู่ในโรงอุโบสถมหาวิหารในสันฐานวัดวาอารามจุแห่งจุดที่คือว่าในเวียงในนอกเวียงบ้านนอกขอกนิคมป่าไม้จอมดอยและโคงจุ้มปูตรีบ และตาวัดติงสาตังพระทันตาเขียวแก้วยังเมืองลังกาทั้งหมวดเก่าเกษายังเมืองเมงอันคนเสงว่าสลีโสภาตะโกงหงสาพาลังลุ่งและพระบาทธรรมตับเตาอันเป็นพุทธกุลตังพระธาตุเจ้าเมืองละปูนพระธาตุเจ้าลำปางพระธาตุเจ้าเสด็จพระธาตุเจ้าควมมอพระธาตุเจ้าล่องอพระธาตุเจ้าแหลมลี่ตังพระธาตุเจ้าจอมแจง พระธาตุเจ้าเจแหงและพระธาตุเจ้าแฮพระธาตุเจ้าขิงแกงพระธาตุเจ้าขวยปูพระธาตุเจ้าปูตับพระกับพระปีมอันตั้งใดอันต้านใดจะลักทองแต้มเป็นสารูปไว้เป็นที่ไว้และผู้จาจุวันตั้งพระจันทร์พระสิงห์พระแก้วพระธาตุเจ้าอันที่อยู่จอมตองพระเกิดดอยเกิงสวนดอกเกาตือพระไหวโพดหมูสัตตาพระนอนแม่ภูคาพระนอนปาเกตถีพระนอนนองเพิงใจกลางเมืองม่วงเนิ่งพระธาตุขุนโกนพระธาตุจอมมนจอมหดพระธาตุพดลอดพระธาตุเจ้าจอมแจงพระธาตุเจ้าจอมพอพระธาตุเจ้าจอมจันทร์พระธาตุเจ้าจอมจอพระธาตุจอมแว่แซ่โวศพแวนอินแขวนแสนไห้อักโขใจโดยเต่าม่อนเปียและจอมแตงผาแดงสุนันตาอุปปาพระธาตุโดยคำพระธาตุและนาสุเตพพระธาตุสุเตพอันใดสังเขปโดยอัญจุลีภูคาก็ขอขาบวันตีซึ่งพระเกศาพระมุนีสีเซนที่พระธาตุเจ้าจอมยอพระธาตุเจ้าศพฝางพระธาตุเจ้า จอมมาวจอมลอยและพระธาตุดอยน้อยพระธาตุแก่งจางพระธาตุไฮซอยและพระธาตุเจ้าดอยตุงพระธาตุเจ้านาปุ่มทำป่ากูแก้วผาเงาผาสูงเจียงแสนสิบต่ำหลวงปู่เขาและม่อนดอนเตากูเตาจะพระเจ้าตาเขียวพระเจ้าทองทิพย์พระเจ้าแข้งคมพระเจ้านั่งโกนพระเจ้าโฟนแสนหาอัฏฐานโลดพระโบสถ์พระธาตุเจ้าแสนตองพระเจ้าอินสารพระเจ้าล้านตองพระเจ้าล้านตือพระเจ้าศิลาพระเจ้าตันตาปันโตนพับไข่เสียงพระเจ้าตนหลวงตุ่งเอียงเมืองพระเจ้าพระธาตุเจ้าอุ่นเมืองพระธาตุเจ้านั่งดินพระธาตุเจ้าตันใจบูกาก่อนนบร่อมไว้พระบาทสีหอยพระบาทย่างวีดพระบาทกวงเปาพระบาทเกลียวเขาพระบาทดอนกลางพระธาตุจ้างเคิงพระธาตุจอมมอนนางนอนเมืองตื่นและนันตาไม่ห่อพระดอยเต้นพระภูสางพระนอนมอนจ้างเมืองปิงเวียงล้อปูปอจอมปิงละกรพระนอนขอนม่วงพระบาทตีนนกดอยหางบาทพระธาตุเจ้าดอยไก่เขียพระบาทตากพาผู้ฆ่านบวันตีเจดีอันมีในเมืองนาคและเจดีอันมีในเมืองอินเมืองพรมหลวงกลมตัวสักการะจุมปูตีบตังมวล อันมี 84,000 หลังผู้คาปูจาบือเศษสลอและตังไม้สลีมหาโพเจ้าจุโตนอันทะปนาตังไว้ในสถานม่อนพระเจ้าสีสองเมืองตีนี้เป็นเก้าในเวียงเจียงไฮ้เวียงเจียงใหม่นอกเวียงเจียงไฮ้นอกเวียงเจียงใหม่บ้านนอกขอกนิคมป่าไม้จอมดอย
อันเป็นเจื้อจาดวงศาแห่งพระพุทธเจ้าตลาบต่อเต้าถึงตาวัดทิงสาและแต้นแก้วบาลังการตั้งพระสัตตะมหาสถานตั้ง7 แห่งตามปิมแป้งแห่งธรรมดาผู้ค้าขอกราบวันตานบไว้อาราธนาคุณพระพุทธเจ้านั่นใสมี56 ดวงคารผู้ค้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการแล้วขอลวดขอสู่มาตุติญาภาคารดวนสองงามบ่เศร้าผู้ค้าทั้งหลายขอถวายปูจาพระสัทธรรมเจ้าเก่าประการ10กับทางพระปริญญาติธรรมมนุรานเดิดแล้วอันเป็นปฏิบแก้ว2มการยานตติญาวานันตวน3งามบ่เศร้าเจ้าขอถวายปูจายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาอัญญาโกณทัญญาเถนเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจตุทาขันธ์นันนวน4ขอถวายปูจายังสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณมิเศษอันเป็นเหตุอุปการทั้งหลายไปจุจอดเวียงแก้วยอดมหาเนรปันปัญจมวานปุ้นอันทนาจะขอถวายปูจายังกุลปิตามารดาครูบาอุปชายะอันสั่งสอนยังสาตลสิทธิ์หรือแก่ผู้ค้าทั้งหลายว่าสันนี่แต่ดีหลีบัดนี้ผู้ค้าทั้งหลายจักใดกระทำมังกรกรรมมันพาเสดปั้มเปงปารมีธรรมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่12 ธันวาคมตามแต่ใดเล่าเรียนมาของภัยของมันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบต่อเต้าถึงวันสุดท้ายขออาราธนายังคุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสังฆเจ้า14คุณอาจาริยะ10คุณกรรมฐาน8คุณไฟ6คุณลม7คุณป่อ21คุณแม่12ขอโอกาสอาราธนาเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมราชโตนมีอิทธิฤทธิเตจะจุโตนจุองค์รักขันตุจุงมาอภิบาลปกปักรักษายังผู้ค้าทั้งหลายอยู่กับศาสนาต่อเต้า5 ปันภวษาผู้ใดมีจิตเจตนาขึ้นมาไว้สาสักการะปูจาขอให้มีอิทธิฤทธิคุ้มขังปกปักรักษาปิญญาการยะและมีใจไฟตั้งศีลตั้งธรรมแม่นพาธนาเอายังสุข3 ประการคือสุขอันมีในเมืองคนและเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลาคือเนรปานก็ขอให้สมดังกรรมกรรมพาธนาจุเยี่ยงจุภาการนั่นจุงจังมีเตียงแต้ดีลีกุศระบุญเวสันตระรายสีอันนี้นามีมากจะขอถวายฝากไปหายังดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันธวโรอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณของหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินทร์ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระครูพิสารนครกิจอินสมอนันโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเปาดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูประจักษ์พัฒนาคุณถนอมทิตายุโกอดีตเจ้าคณะตำบลจ้างม้อยอันปากันได้มาคืดล่ำตำสร้างแปลงยังศาลากว้าง4 เมตร 10 เซนติเมตรยาว6 เมตร 20 เซนติเมตรโดยการอุปถัมภ์อุปถากของแม่เลี้ยงไพบูลย์ผู้ประเสริฐตลอดถึงดวงวิญญาณของแม่นางแก้วอันพอเฝ้ารักษายังแม่ยังขุนหน้าแม่ลาวและขุนหน้าแม่กวงขอดวงวิญญาณทุกดวงได้ยกย่างย้ายคดค่ายลีลาออกจากวิมานมาฮับเอายังบุญกินบุญตานันมวลหมู่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาบูชาทั้งหลายได้กระทำแล้วจักถวายฝากไปหาฮับแล้วก็ขออนุโมทนาจิ้มกับผู้ค้าทั้งหลายจิมเตอโยกาวัจลาปันติตานักผาเจ้าทั้งหลายอันเกิดแล้วเป็นมาปังก่อนได้กระทำมังกรกรรมสุมาการวะยังพระแก้วเจ้าอาจำพวกได้พระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการได้เสวยอย่างนี้สังสะเวสันตลา104มากน้อยโดยประการฉันใดดังอันก็ดีก็ขอผู้ค้าทั้งหลายได้เสวยอย่างนี้สังสะเวสันตลา104เสมอดังโยกาวัจลาปันติตานักผาเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมานั่นจุงจักมีเตียงแต้ดีหลีจิมเตออิตังโนอากิมัทุบุภาลาจาปุจาสัจจะกาลวะโชติทานังสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะมหาจีนะธาตุปาทะเจติยัง
มหาโพธิลูกขังนามามิพุทธังคุณาสาคารันตังนามามิธรรมังมุนิราชเทสิตังนามามิสังฆังมุนีลาจาสาวกังนามามิกรรมฐานังนิปานาธิกมุปายังนามามิกรรมฐานาตายกาจริยาสังฆาเตสุอัจจโยโนพันเตอจักกมายถามุลเหยถากุสเลเยมยังพุทธธรรมสังฆกรรมฐานะอาทิเตวาปัจจุปันเนวาวิวายะทิวาโรโหวากาเยนวาวาจาญวามนัสวาปะมาทังวากาสิมาทิสวยะถาธรรมังปฏิกโรมาเตสโนพันเตพุทธาติรัตนะปัญจกังอนุกัมปังอุปาทานยะอัจจยังอัจจญโตปฏิคานาตุสปะโตสังฆมันตุโนปริตูนเมตังสเมตาปรันตาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูปเปกิริสิกาลตเตจันตริเกมิมานิดิเปลเทจักเมอลัญญวาตุมิเกเตภูมาจยันตุเทวะชลาทาลวิสเมยากากันตาปนากาติตันตาจันติเกยังมุนิวลวัตนังสาทโวโนสุนันตุธรรมสวนาคารวายามรันตาธรรมสวนาคารวายามรันตาธรรมสวนาคารโลอายามวรันตาสมันตาจักขวาเรสุอัตระคัญจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคโมคทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสากัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสัพพพุทธานังทวติงสาวาลาลกโนตันหังกาโลมหาวิโลเมตังกาโลมหายาโสนังกาโลโลกังอิโตติปังกาโลจุตินดาโลโกตัญโยนจันนาปะโมโกมังกาโลปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนเรวะโตลาเทวตาโนโสวิโตคุณาสัมปันโนอโนมาตาสิชานุตโมปัตุโมโลกาปโจโตนาราโตวาลาติปัตุมุตตาโลสัตตาสาโลสุเมโตอังคาปุกาโลจุจาโตสัพพะโลกาโคปิยาตาสีนาลาสะโพอัตตาตาสีธรรมทัสสิธัมโมโนโตติสัตโตอัสสมโมโลเกติโสจาวาระตังวาโลปุโสจาวาระโตปุโตวิปัสสิ
ปโมติกิสะปะหิโตสัตตาเวสะปุสุขาตายะโกกะปุสันโดสัตตาวะโหโกนากามโนระนัญชาโหโวสิลิสัมปันโนโกนตัมโมสักกายะปุงกะโวอัตตวิสติสังฆาตาอิเมพุทธามาอิติกาการุณาโคนาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุติตาเอเตตัสสะปะลาพุทธาอุตตมะอังคปุกาลติปิสังฆคุณนาสุงปิติเยอามาตังปะตังพุทธาติตาจามังการาหุนติสัพพตาอัตตาวิสติเมพุเตอาหังวันดามิสัพพตาเตสังญาเนนะขันติเมตตาภาเลนะจติปิโนอนุรักขันตุอาโลกาเยนะสุเกนะจัตตาวิสติเมพุเตโยนะโรโตกะปานิสัตตาสังหัสสานิทุกขติงโสนาคาชาติอัตตาวิสติพุทธปริตตังเทเทเทวะนิกายาสเพนานาตาวันนิโนนามันวะเยนาอากันจุงเยจันเยทาสิสาสาหาปาวุตาจาติมังคีลังโอกาตินามานาสาวังตาเกโวตาลังนาทังจันทังวาอาติสิติสังทุปรมารามาโตจาปุตตาอิติมันโตสาสนังกุมาโลติโสจาโสปะคาสามิติงวานังสาสะพระมาโลกานังมหาพระมาทิติปันโนสุมันโตวิสามากาโยยัสสิโสสัยิสาลาอาโคปัญเจกาวาสาวัติโนเตสัญจามาชาโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจาสเปปมาเกมาลาเสนาอาภิกามิปัสสะกัสสะหามันติยังอัตตะกัณฑตาปันตาตาลาเกนาปันโตมัทโธโวสามันตาปาลิวาเลธามาโวมุจินสาโกจินังอิติตาตามหาเสโนกันหาเสนังอาเปสายิปานิตัตตาลามหันจัสสาลังกัตตวนาเตลาวังยะตาปาวุสาโปเกโกนายันโตสาวิจุโกตตาราโสปัจจวัตติสุโกโตอาสยังวาเสตัญจาสปังอาปิญญายาวาวาคิตวานาจักขุมาตาโตอามันตายิสัตตาสาวะเกสาสเนลาเทมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเตจาอัตตาปมากาลุงสุตวพุทธาสสะจานังวิตาลาเกงิปะกามุงเนสังโลอิชายงสเพวิชาตาสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสาวากาเตจเนสุตติมหาสมายา
จิตตติสาลานาสาลานาเอตาโลกันตาเลวะปุมมาปุมมาจเตวะคุณากานาคานาปยาวะตาสัพพกาลังเอเตอายันตุเตวาวาลกานาคัมมาเยเมรุราเชตุสันโตสันโตสังเอตุมุนิวาลาวัจจานังโสตุมังคังสัมมังคังสัพเพสุจักวาเลสุยักขะเทวาจะพระมุโนยังอเมอิกาตังปุญญังสัพพสัมปติสัพเพตังอนุโมทิตัวสัมมากัสสะเนรตาปมาตาราหิตังอุนตุอาลากาสุวิเศษตุศาสนาสัจจโลกัสสาวุติภวตุสัพพตาศาสนัมปิตุสัพพตาสติงุนตุสุกิสัพเพปาลิวาเลอัตตโนอานิคาสุมานาอุนตุสาสัพเพยาติปิลาจตุวะโจลตุวะมนุสสตุวะมนุสสตุวะอากิตุวะปิสาจตุวะกานุกตุวะกันดากตุวะนาคตตุวะจันนาปตาโลกตุวะสัตตมตุวะอาสันติติตุวะสัพพุริสตุวะจันตาติอาสามิดาโกนากุกุลาอังอิวิจิกามณิสัพพติปิชาสุการามาอิสายการกาสตินานาพยตุวานานาโรกตุวานานาอุปัตตวตุวาลากังกันนันตุปนิตานาโตปัตตายตตากตัสสะตัสสะปะลามิโยปรมาตาปรามิโยปัญจมาปาลิจเกติโสจาริยปัจฉิมาภเวกปวะกันติงชาติงอภินิกามานังปัตนาจาริยังโพธิปาลังเกมาลาวิจยังสัพพัญญุตายานับนาวาโลกุตาลธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธกุเนอวาจิโตเวสาลิยติสุปกาลันตะเลสุติยามารติงปาริตังการุนโตยัสสมานันตเตโลวิยากาลุญญจิตังเปโตโกติสัตตสหัสเสสุจักวาเลสุเทวตายาสานัมปาริกันนันติยัญจเวสาลิยัมปุเลโลกามนุสสตุปิกาสัมพุตันติติปัมบายังปาริตันตัมปนามะเหสมกตานิปุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตพุทธังนามาสามาสุวัติอุนตุยานิตาพุทธานิสมกตานิปุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตตากาตังธัมมังนามาสามาสุวัติอุนตุยานิตาพุทธานิสมกตานิวายานิวาอันตาลิเกตตากาตังเทวามนุจจปุติตังสังฆังนามาสามาสุวัติอุนตุเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภควาสวัติยังวิหารติเจตวันเนอนาตปินดิกาสาราเมอัตโกอัญญตาลาเทวตาอภิกันตายาลติยาอภิกันตวันนาเกวาลกัปปังเทววนังโอกาเสตัวเยนะภะกวะเตนุปัสสังกามิปุสังกามิตัวภะกวันตังอภิเตตัวเต ทิตาโสกะอาชาปฏิปาหุเทวามนุสจามังกาลาจิตายุอาคังคามานาโสตานังบุหิมังคาลามุตตามังอาเสวนาจัปารานาปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคาลามุตตามังปฏิรูปเทสวะโสจะบุเปจักตาปุญญาตาตัสสัมมาปณิติจาเอตัมมังคาลามุตตามังปะอุสัจจันจะสิปัญจวินโยโตสุปาสิตาจยาวาจาเอตัมมังการามุตตัมมังปัตตานังพุทธาตาลาสสังฆาโออานาคุราชกัมมันตาเอตัมมังการามุตตัมมังตานันจะตัมมัจจริยาจยตกานันจะสังฆาโออานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังการามุตตัมมังติปปามาจปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะตัมเมสุเอตัมมังการามุตตัมมังการาโวจนิวั
โตจะสันตุติจะกตัญญูตกาเลนะตัมมัสสวานังเอตัมมังกาลามุตตมังคันติจะโสวาจัสสะตัสสมานานันจะตัสสนังเอตัมมังการามุตตมังตะโปจะพระมจาริยันจะอาลิยสัจจานาตัจจานังนิพพานะชาชิกิริยาจะเอตัมมังการามุตตมังพุทธัสสะโลกตัมมิจิตตังยัสสะนะกปฏิอาสุกังเกมังเอตัมมังการามุตตมังเอตติสานิกัตตัวนาสัพพธรรมปราจิตาสัพพทสุติงกัจฉันติตันเตสังมังกาลังมุตตมันติมหามังกาลสุตตังยังกินจิมิตังอิตาวาหุลังวาสเกสุวายารัตตานังปานิตังนันโนสัมมังอาติตตากเตนะอิตัมปีพุเตรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุกายังวิลากังอมตังปานิตังมุนิสมัยโตนะเตนะตัมเมนะสมาธิกินจิตัมปีตัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุยัมบูตาเสโตปริวานายิสุจิงสมาธิมานันกัญญามาอุสมาธินาเตนะสมุนาวิชาติตัมปีตัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุเยปุกาลาตัสสะตังปัสสตาเอตานิยุกานิอุนติเตตะกินายาสุขตัสสะเอเตสุตินานิมาปาลานิตัมปีสังเกลตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุเยสุปายุตตามานาสัตเปนะธรรมสัจจานามิเตปฏิปตามาตังวิกายาลัตตมุตตานิปุติงปุจามานาอิตัมปิสังเคปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนตุทินทากิโลปัทวิงสิโตสิยาจตุปิวะเตปิยสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัพพุริสังวัฏามิโยอาลิยสัจจานิเอวะปัสสติตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนุเยอาเดยสัจจานิภาวายันติคัมภิราปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโอนติสุปปตานะเตทวังโอติปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอุนุสหวาสัทธัสสนะสัมปทายาตัสสยุตมะวันติสกายติติวิจิกิติตตะจิลาปตังวาปิยาตติกินจิหิจามิปามุโตจัตตาพินานิอาภาโปกาตุงอิธัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติกุนตุเยจาปิอภาโพโสตัสสะปฏิชาทายาอภาภตาทิตาปัสสตาวุตาอิธัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตสุวัติโหนตุวานาปะคุมเพยถาภูสิตาเคคิมหานะมาเสปัทมะสมิงคิเมตัถูปมังธรรมวารังอเทสยินิพานะคามิงปรามังอิตายะรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวราโทวราหะโรอนุตตโลธรรมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทขีนังปุลานังนาวังนาทีสัมภวังวิรัตจิตายาติเกภวัสสมิงเตขีนาภิวินิทันติทีลาญาถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตานังปานิตังวัติโหนโตยัสสานุภาวะโตยัคขาเนวาทันเสติพิงสนังยามิเจวานุโยจันโตรติทิวามาทันติโตสุขังสุปฏิสุโตจาปาปังกิจีนาปัสสติกุโนเปตังปะเรตันตัมพนามเหกะรณียมัทากุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสัมเมนจัสกุสุจัสุสุจัสุวะสุจัสมุตุอนาติมานิสันตุจักุจัสุปาโลจาปะกิโจจัสลาอุกาวุติสันตินดาริโยจานิปะกุจาปะกะโปอานานุกิโตนาจักุตังสัมมาจาเลกินจิเยนะวินยูปะเลโอปวัตยุงสุกิโนวะเกมิโนตุสัพเพสัตตาปวันตุสุกิตตาเยกิจิปนาปุตติตัสสะวัตวะลา
นาวา เสสาติกาวาเยมาอันตวามัชฌิมาลัจจกานุกัตตุลาติตาวาเยจาติตาเยจตุเลวสันติอวิตุเลปุตตาวาสัมภเวสีวาสเปสตาภวันตุสุขิตาตานาปโรปารังนิคุมเปตา นาติมันเยตากตาจินังกินจิ พยาโลสนาปริกาสัญญานัญญามัญญาจตุกามิจายมาตายตานิยมพุตังอายุสะเอกพุตตมนุลเกวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจสัพพโลกัสสมิง มานาสัมภาวะ เยอปริมาณังอุตังอโตจติลิยัญจาสัมปะตังอเวลังอาสัพพะตังเนตัญจาลังนิสินโนวัสสยโนวยาวัตสัมมิงกันตังมินโตเอตังสติงอติตยะอาลังอิตามาอุติตินจานุปกรรมศีลวัตสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนัยจตุกปัสสยปุณเลติติกาลานิยเมตังสุตตัง ตังสัพพาสีวิชาชาตินังทิปามันตาคาตังวิยาญาณาเสติวิสังโฆลังเสสัญจาปิปาริตเหตามิสัพพทาสัพพทาสัพพปานีนังสัพพโสภินิวาเรติปาริตันตัมพนามเหวิลูปะเข อิเมเมตังเมตังเอลาปะเทอิเมจัปยาปุเตอิเมเมตังเมตังกานาโคตามะกะ เมตังเมตังทิปาตะเกอิเมจตุปาเตอิเมเมตังเมตังปะอุปาเตอิเมมามังอาปาตะโกอิงสิมามังอิงสิทิปาตะโกมามัง จตุ ปะโตอิงสิปามังอิงสิปะอุปาโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจักเกวาลาสัพเพปัตตารานิปัสสันโต ปะกินเจ มโนพุ ปะมโนพุทโธอะ ปมาโนตัมโมอะปะมาโนสังโฆปมานาวันตานิสีลิสัพปานิอายิวิจิกาจตปฏิอุณานาปิสาราปุมุสิกากตาเมกตาเมปริตาปฏิกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานัง ภูเรนตัมโพธิสัมภะเลนิปะตังโมละโยนิยังเยนะสังวิหิตาระขังมหาสัตตังวาเนจาราจิระสังวายามันตาปิขิงคีสุงคานิถุงพัมมาตันติอาตาขังปาริตันตัมพนามาเหอเปตยัญจะคุ อุ มา ไมกราชาลิสวรรณโนปตาวิปภาสุตังตังนามาสามิหาลิสวรรณังปตาวิปภาสังตายาจักขุตาวิหาริมุติวาสังมานาเวตากุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปาลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมติยาอิมังโสปาลิตังกะตัวโมโลจาลาติเอสานาเป็นตยัญจักกุมายกาลาชาลิสวรรณโนปตาวิปภาสุตังตังนามัสสามิวันนังปตาวิปภาสังตายาจักขุตาวิหาริมุรติงเยพระมานาเวทาคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปาลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังวาสกรรมปยิติโมระปานิตตา ยันทุนิมิตังอาวะมังคารัญจะโยจามานาโพสะ กุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันตุนิมิตังอาวะมังคารัญจโย จามานาโพ โพสะกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนโตยันตุนิมิตังอาวะมังคาลัน จะโยจามานาโพ สกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ มหากาลุนิโก นาโตอิตายะสัพพปานีนางปุเรโตปารามิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะวะเจนะอุนตุเตจยะมังคาลังจยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตโนเอวังตะวังวิจโย จุ
จุจยะมังกาเลหะปาลัญจิตาปาลังเกสิเสปตาวิโปกาเลหะปิเสเกสะปะปุตตานากัปปะโตปะโมตติสุนักตังสุมังคารังสุปะ ปะตังสุโมติตังสุกันโนสุโมโตจัสสุเยตังพระมจาริสุปะทักขีนังกายะกัมมังวาจากัมมังปะทักขีนังปะทักขีนัง มโนกัมมัง ปณิติเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกาตัวนาลาปันตเตปะทักขีเน สักกัตตัวพุทธราช ตานังโอสาตังอุตตมังวะลังอีตังเทวามนุสสานังพุทธเตเจนะโตตินานาจันตุปัตตวะทุกขาวุปัสสเมตุเตสกกาตัวธรรมาลตานังโอสตังอุตตมังวะลังปาลีลาอุปัสสมานังธรรมเตเจนะนาจันตุปัตตวะสัพเพหยาวุปัสสเมตุเตสกกาตัวสังฆาลตานังโอสตังอุตตมังวะลังอาหูนายังปาหูนายังสังฆเตเจนะตินานาสันตุปัตตวาสเปโลกาวุปัสสเมนตุเต อัตถิอุณัสสะวิจโย ธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตังอิตัตถายะตังตวัง นายเทว เตปะริวะเจราจทันเตอมานุเสหิภาวะเกปยะเกนะเกวิเสวุเตอากาลมาลาเนนะจัสสะภะสะมามาลานามุตัวตาเปตัวกาลาลามิตังวานุภาเวนะอุนตุเตโวสุกิตตาสุตัสสีลันสัมมาทายะธรรมังสุจาเลตังจาเลตัสเสวานุภาเวนะอุนตุเตโวสุกิตตาลิกิตังปูจังทาลานังวาจานังการุงปาเรสังเดสานังสุตตัวตัสสายุปวัตติ ภวะตุสัพพมัง กาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังกาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนะสัท ทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต ทุกขปัตตาจเนทุกขปั ปยปตาจนิปยสุขปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจามิงิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิท จิต ธิ ติยาทานังทัตตันตุสัตตยันสีลังละกันตุสัพพตาภาวนาภิลัตตานตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกะ นันจะยังพลัง อาลาหันตานันตเตเจนะละขังพันธามิสัพพโส สุโขพุทธานัง อุปโดสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะสามาคีสามาคังนังตาโพสุโขกติโยเตโตชาเนตัสสามิเยโกตปฏิจายิโน จาลานาสัมปันโนโสเตโสเทวามนุเสติวัตปฏิยติโจลติมาปฏิจันติมาปฏิพระมาโนอัตสามามาอุลันตังพุทโธตปฏิเตสัสสาอโรกยาปารามาราปาสันตุติปารามังดานังวิสาสะมายาตินิพพานังปารามังสุขัง นิมนต์ทุกท่านได้ทำสมาธิตามแต่ที่ได้ห้ำเฮียนมาของแต่ละตนแต่ละองค์นะครับขออาราธนาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลานะครับ
พอสมควรแก่เวลาวันตาหลวงเนอส่วนการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็คืออธิษฐานของภัยของมันตามแต่ได้ห้ามเฮียนมานะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาตังกามาธาเมพันเตกะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมยังทาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิตอนนี้เวลา19 นาฬิกากับ11 นาทีครูบาอาจารย์ได้เจริญพุทธมนต์เป็นค่ำคืนแรกวันพวกนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์มาเพิ่มเติมแถมคืนนี้มีพระสงฆ์ที่มาร่วมกับอาจารย์สมัครอาจารย์สมัครกำลังเอาบัญชีไปให้ครูบาอาจารย์เพิ่นได้เขียนคร่าวๆแต่กี้ก็มีอยู่11ตึงเนนวัดฝ่ายหินสมณเณรวัดฝ่ายหิน1 รูปก็เดียวนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนิมนต์ท่านชัยวัฒน์ได้อู้ในรายการแล้วแหมสกรรมประมาณ20:15ก็นิมนต์ครูบา40,000ได้มาร่วมเพราะว่าคืนนี้เป็นรายการของเปิ้นที่ 94.5 แล้วก็สามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์วัดสันเหมืองเปิ้นจัดรายการของเปิ้นเวลา20:00กะกำเดียวถ้าว่าครูบาอาจารย์ได้ลงบัญชีชื่อแล้วก็อันนี้มนต์อาจารย์สมัครเอามาตรงนี้กันจะอ่านรายชื่อพระสงฆ์ที่มาในคืนนี้ก็ที่อายุวสานักสุดก็คงจะเป็นท่านอรุณกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ในเนาะ62วสา39อาจารย์อรุณวัดโสภณารามคืนนี้ก็มีอยู่11เนาะก็นับ1เป็นท่านพระครูชลทานพิทักษ์2
ก็คงจะเป็นตุรงยองก็คือ40 ปลาย 6เท่าใดกัน63เป็นว่าเซลล์เดียวกันถึงท่านอรุณ62 63 2,500อย่าง2,502เนาะมีท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านอาจารย์อรุณท่านพระครูชลทานวัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ท่านอาจารย์อรุณชุติปัญโยวัดโสภณารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมเชียงใหม่แล้วก็มีท่านอาจารย์เล็กอาสะโพที่พักส่งบ้านอย่างบ้านป๊อกชื่อบ้านป๊อกอาจารย์เล็กเนี่ยมาตัวสูง ชื่อบ้านป๊อกแล้วก็ซ้ำชื่ออาจารย์เล็กแต่ว่าตัวมันสูงเนอะปอโผนปอกันกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์อันนี้อายุ70วัดสาเปิ้น25แล้วเนาะอยู่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนวัดบ้านป๊อกแล้วก็มีตุรงยองหรือว่าท่านชัยวัฒน์นะคะเสโนอันนี้อายุ62วัดสาเท่ากันนี่หนุ่มไปกี่วัดสาตุรงยองก็เดี๋ยวเพิ่นจะได้ลงบัญชีกันแล้วก็มีผมอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปักตังเจริญมีท่านอาจารย์จำนันพันประหลัดจำนันสุธีโลวัดสันกุทองแม่เจดีย์วิปเป้าท่านพระอาจารย์สมัครญาณศรีโลวัดไฝหินอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็มีท่านทวีศักดิ์อาจารย์ทวีศักดิ์หรือว่าหลวงพี่หนึ่งหนุ่มกะท่านหนุ่มเนาะตึงเบิกเท่าสักเตื้อปะมาใดกับห้องตู้หนุ่ม ชื่อเป็นชื่อตู้หนุ่มอันนี้วัดไฝหินวัดไฝหินแล้วก็สมณเณรอย่างก็สมณเณรนัดวัดไฝหินท่านมหาสมชาติชาตปัญโยอยู่ลำปางพุ่นอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีพระคุณเจ้ามี10 รูปสมณเณร1เป็น11เนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้เป็นคืนบ่ใช่คืนแรกเนาะวันพุธอะคืนแรกแต่คืนนี้นี่มองว่าเปิ้นมาลองไฟเกียมกันเดี๋ยวรอท่านชัยวัฒน์เปิ้นลงชื่อลงอย่างเรียบร้อยก็นิมนต์ท่านได้อู้จาครูบาอาจารย์ก็จะได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยวันพุธเขาก็จะได้มาข้อตกลงกันว่าเขาอยู่ร่วมกันเพื่อบ่เป็นภาระอย่างที่ได้กับท่านพระครูชลทานไว้ว่าเขาเป็นภาระโยมเรื่องถ้วยเรื่องจ้อนอย่างแล้ววันพุธโยมเปิ้นมาก็จะเป็นข้าวต้มถ้วยนี่ประกาศแต่เจ้านี่วันนี้ได้หลายร้อยเป็นถ้วยที่เป็นกระดาษจานกระดาษถ้วยกระดาษญาติโยมแสดงว่าเพิ่นฟังรายการก็จะใจวันไหน300-400กันนะญาติโยมถ้าญาติโยมจะมาหามาเอววันพุธก็เอาถ้วยมาที่เป็นกระดาษงดใจโฟมเพราะว่าจะไปเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมันทำลายยากการจัดเก็บก็ลำบากแถมอย่างหนึ่งญาติโยมบรรพุกถ้ามาเอาขยะมาก็เอาปิกเอามาต่อใดก็เอาปิกต่ออันบดีลงเรือไว้ที่นี่แล้วก็ถุงพลาสติกนี่ก็มีน้อยที่สุดตั้งบรรพุกไปถ้าเป็นขยะเปียขยะยังเป็นถุงเป็นโฟมอย่างนี้เขาก็จะได้ช่วยกันในวันพุธครูบาอาจารย์ก็ตั้งแต่เจ้าวันที่9ไปนี่จนถึงฮอดแต่วันพุธนี่คือเรื่องเพลนี่คือว่าเฮาได้นั่งดาด้วยกันแล้วเนอะวันพุธนะอาหารเพลนี่ญาติโยมเปิ้นมาถึงปุ๊บเอาก็
นิมนต์ตนใดตนหนึ่งนั่งปั่นปอนศรัทธาเพิ่นมาปุ๊บเขาก็ปั่นปอนเสร็จแล้วก็พระทหารนั้นเพิ่นจะเอามารวมกันที่โต๊ะถึงเวลาเพลปุ๊บก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มายิบเอาไปฉันที่ตูบที่ซุ้มของไปของแต่ละตนไปวันพุกในเฮาได้นั่งรวมกลุ่มกันเพราะว่าถ้าไปนั่งรวมมันก็นึ่งเพราะว่าอย่างนี้บ่มีศรัทธาประจำถ้าเป็นวัดเฮามีศรัทธาเฮาใจคนไหนก็ได้แต่อันนี้เฮาอยู่ด้วยกันเอาเป็นว่าเฮาช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่วันพุกไปตอนเพลนี่เราก็ยิบเอาไปใครอยากฉันอะไรยังก็ตามกำลังตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็จัดการเรื่องการภาชนะของตัวเองเขาจะเอาถ้วยเอาจานก็มีตั้งหลังนี้เนาะก็หันปัญหาตะกี้ว่าโยมที่เพิ่นมาเลี้ยงตะกี้กลัวเพิ่นจะได้ปิกเจ้าหมูก็ท่าอยู่ลุ่มพุทธแถม4-5 คนก็ล้างๆถ้วยอยู่ถามว่าโยมเพิ่นเต็มใจก็เต็มใจนั่นนะแต่อย่างใดเขาก็ยิ่งวันพุกก็ต้องหลายนักหลายเอาตกลงกันอย่างนี้ก่อนเนาะอันนี้ขอเมตตาครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ก็ล้วนมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีในปฏิบัติที่วัดแต่วันพุกนี่ก็ตี4 เกิงเนาะตี4 เกิงตี5เขาก็มาพร้อมกันเอาขวายหน่อยถ้าเจ้าแก่ลงไปก็อินดูครูบาอาจารย์ชราภาพตี4 เกิงสัญญาณตี5เขาก็มาสวดแต่ว่าตุลุงยองในเพิ่นจองแล้วตี 3เพิ่นถึงลูกเจ้าของเพิ่น2 โมงเกิงนี่เพิ่นจะได้ลูกพร้อมกับท่านอาจารย์หนึ่งละอาจารย์นุ่มละนะตุปีนุ่มเขาอาจารย์สมัครเขานี่เพิ่นเปลี่ยนเวรกันวันพุกนี่ตั้งวันพุกไพตี 2 เกิงตี 3ได้เข้ารายการก็อย่างใดวันพุกเขารอครูบาอาจารย์พระเถระตนเฒ่าตนแก่แถมกรรมเนาะแต่เบื้องต้นเขาก็ตกลงกันไว้อย่างนี้ก่อนเจ้านิยมเพิ่นมีเจ้าภาพวันพุกนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นพ่อกำนันอาจเนาะพ่อกำนันอาจพร้อมกับครอบครัวเพิ่นจะเป็นเจ้าภาพข้าวต้มแม่เจ้าแล้วก็ต่อไปวันที่9แม่เจ้านั้นก็เป็นท่านพระลัดจำนันสุธีโรคณะศรัทธาสันกูทองเจ้าวันที่10ก็ครอบครัวของพ่อกำนันวีรพงษ์วิชาคำแล้วก็เจ้าวันที่11นี่เป็นครอบครัวของคุณชัดพรขันลานเจ้า12ครอบครัวของพ่อกำนันอาจขันใจอันนี้เป็นรายนามเจ้าภาพที่เพิ่นแจ้งความประสงค์แล้วก็ตั้งใจที่จะทำตัวส่วนผ้าห่มนี่เดี๋ยวตานไปก่อนเนาะนิมนต์ลูกเนนเอาผ้าห่มไปตานให้ครูบาอาจารย์ก่อนแม่อุ้ยจันแสนสมบัติครูบาอาจารย์ไปพักนิมนต์เอาผ้าห่มไปตนละผืนเลยเนาะอันนี้วันพุกก็ตานแถมใหม่ตนได้มาก็ตานเอาไปเลยครับนิมนต์เอาไปเลยแม่อุ้ยจันแสนสมบัติเปิ้นอยู่บ้านบวกขอนปางไข่นี่นะได้นำผ้าห่มมา10 กว่าผืนแล้วก็วันพุกเปิ้นจะเอามาเพิ่มแถมผ้าห่มนี่ครูบาอาจารย์นิมนต์เอาไปเลยเนอะฉลองศรัทธาโยมที่ข้างที่ท่านปลัดจำนันเปิ้นจำวัดที่บริเวณเต็นท์ของท่านปลัดจำนันนี้นิมนต์เอาไปเลยเนอะลูกเน้นเอาผ้าห่มไปแจกไปถวายครูบาอาจารย์ที่ตูบที่เต็นท์เลยลูกเน้นก็เอาไปผืน 1อาจารย์สมัครผืน 1อาจารย์สมชาติผืน 1เนี่ยตั้งหน้าเพิ่นเอาไปแจกเลยเอาไปแจกให้เพิ่นผ้าห่มผืนตนในพื้นนิมนต์เลยนะครับแล้วก็วันพุกแมลงเขาก็ที่เปิ้นมาสมทบเขาก็เอาตาลให้เปิ้นแถมเปิ้นตาลตะกี้นี่เขาได้ใจได้ฉลองศรัทธาโยมเปิ้นเนาะเอาต่อไปนิมนต์ตุลุงยองเปิ้นได้คันเวลาจนถึง20:15
2:15 เปลี่ยนกันเอายังเนาะ2:15เรียบร้อยแล้วก็ผมจะเข้ารายการเห็นหน่อยแล้วก็นิมนต์ท่านจำนันต่อวันนี้อยู่กันถึงปนอันนี้ที่ไหนนี่โอ้เจียงของอ๋อเอาสัมภาษณ์หน่อยเอาไม้สัมภาษณ์นะอันนี้มนต์โอ้เสลดสลัมมาอย่างไรนี่เอาโควิดมาด้วยวะวงแตกหน่อยฮะฉีดกี่เข็มโอ้เข็มเดียวอยู่ โอ้อันนี้มนต์เอาไม้หน่อยผมจะสัมภาษณ์ผมจะถามไหมชื่อหยังท่านชื่อพระประดิษฐ์ฮะประดิษฐ์กตที่พระประดิษฐ์ลงทะเบียนเลยได้จะอยู่ด้วยกันยาวอ่ะจะอยู่ด้วยกันตลอดก็เอาจับว่าจบว่าเอานิมนต์เลยเอาจับว่าพระประดิษฐ์อีกอ่ะเอาเขียนก่อนบอกก็ว่าอู้ก่อนจะอู้ก็ว่าจะเขียนก่อนพระประดิษฐ์อยู่เจียงของแล้วอย่างใดหูจากไผ่อย่างใดมาฮะโอ้โตใจใหญ่เลยเนี่ยเจียงของบ่นะเนี่ยมันเจ้าของใกล้นะนี่โอ้เดสัมภาษณ์สักหน่อยเนอะจะตาเนอะนี่นะอันนี้มาด้วยใจเขียนครบท่านอาจารย์อายุเท่าใด55ภาษา5นี่โอ้อนุโมทนาวัดหยังวัดพระธาตุ5เจดีย์ยาธาตุรุ่นนี้วัดพระธาตุ5เจดีย์ตำบลสีดอนใจพออย่างยาหอมรู้5เจดีย์นี่ฮะตุปีในใจดีย่องโอ้เจียงไฮ้อำเภอเจียงของเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อยเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรด้วย064 478อันนี้มนต์ครูบาอาจารย์เอาผ้าห่มไปเนอะเดี๋ยวเอาผ้าห่มมาถวายเลยสัมภาษณ์หน่อยมาได้ยังได้ขึ้นรถมากันนี่ฮะอาจารย์เอาไม้ใกล้ๆเอาไม้ใกล้ๆอาจารย์ประดิษฐ์เอาไม้ใกล้ๆชื่ออย่างวะพระประดิษฐ์ พระประดิษฐ์ฉายากตทีโปอยู่วัดพระธาตุ5เจดีย์พระธาตุ5เจดีย์ตำบลอำเภอจังหวัดศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายโอ้แล้วก็ท่านอาจารย์ประดิษฐ์นี่จะได้นี่ไปมาอย่างใดนึงมาเข้ากรรมด้วยกันนี่พอดีเจ้าบ้านเขาเอาใกล้ๆวิทยุหน่อยเจ้าบ้านเขาบอกว่าเปิดประกาศในวิทยุน่ะผมก็ได้ยินนะผมก็ไปเลยฟังในวิทยุแล้วเจ้าบ้านบอกก่อนมันมีในไลน์เนาะครับมีในวิทยุแล้วก็ขึ้นรถเจียงของบุญมาแล้วมาลงรถนี่กะไปจึงเขาลวดไปจึงไม่บุญผมขี่รถกันมันเผื่อไปเผื่อแล้วก็ปิกมาแถมขี่รถปิกมาแถมรถอะไรอย่างรถเมเขียวกะก็ว่ารถเวียงกะลงรถเหลืองนะครับโอ้นั่งรถเหลืองลุกเจียงใหม่มาแถมป่าจ้างเผือกใจถึงเนาะไปลงจ้างเผือกบุญเพราะว่าจะนอนท่านแบบในประกาศเราบอกให้เขาลงทะเบียนวันนี้ที่7แต่เข้าที่12อีกครับอนุโมทนาเอาเต้นเอาอย่างมาวะผมเอาเต้นมาครับเต้นมาเรียบร้อยเอานิมนต์แล้วอาบน้ำล่ะประหยัดกะอธิษฐาน7 วันเนาะอธิษฐานมาอาบ7 วันล่ำไปก็ครับเงินล่ำไปคันกะคันนิมนต์ถวายพระห่ม7 วันใครล่ำไปมันจะคันต้องนิมนต์นะท่านจะเอาทางหน้าถาดตัวก็ได้จะเอาทางข้างนี่ก็ได้เอานิมนต์ตามสบายเนอะได้นิมนต์เอาใกล้เครื่องนี่ก็ได้ในเต็นท์นี่ก็ได้แต่ว่าถ้าใกล้ห้องน้ำนี่โตจะยุ่งเนอะเมื่อคืนนะคอยเข้าห้องน้ำบ่อยเนาะประดิษฐ์ใจถึงเนาะโอ้อนุโมทนาแต่เคยหันทุกปีนี่นะ
เออเออครับครับครับโอ้อันนี้มนต์ตุลุงเลยตุลุงเข้ารายการต่อเนาะก็เดี๋ยวชักประมาณ20:00ถ้าว่าทำธุระแล้วกางเต็นท์แล้วนะถ้าบัดรับเต้อนะถ้าบัดรับเต้อ3:00มาอู้กันนี่เนอะแล้วก็อู้วิทยุเอิ้นไปถึงปุระพดจังของปุระสถานีพดปุระบอกให้สถาเพื่อจะหายห่วงอ่ะบอกว่าผมอ่ะเฮาถึงนี่แล้วเนอะอีนิมนต์ตุลุงครับนิมนต์ครับโอ้สถาป่ะอันนี้บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจัดสรรมารวมกันนี่หมดแต่โอ้ไปอยู่ใกล้ท่านอรุณยังปึ้งกันดัดนี่นะฮะถวายให้ท่านเลยกะเปิ้นเอาถวายให้ท่านเลยเอาใจห่มเลยมันพุกนิมนต์ตุลุงต่อขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไว้สาบารมีธรรมอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ประธานสงฆ์ณวันนี้โดยแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเนาะเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองที่สดับรับฟังยังกองประชาสัมพันธ์ที่ดอยนางแก้วซึ่งก็กำลังจบไปตะกี้นี้ก็เป็นการสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันแต่ว่าไป แล้วก็ได้เจริญจิตตภาวนานะโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นยื่นโยงองค์การได้ขึ้นขันหลวงไปเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ต่อจากนั้นก็ได้สวดมนต์กันก็จะมีอย่างนี้เป็นประจำเนาะวันนี้จะว่าไปก็เป็นวันแรกนะวันเริ่มงานที่จริงนี่ก็เริ่มวันนี้ละวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานแถมวันนี้ก็ศรัทธาก็มากันจัดหลายได้ทยอยกันมาช่วงยามแรงยามเจ้าเนาะได้มาปูจาวัตถุมงคลพ่องก็จะว่าไปนี่อานิสงส์ของคลื่นวิทยุเนอะศรัทธาอย่างตุลุงตะกี้นะท่านอาจารย์เปิ้นมาตะกี้มาด้วยวิทยุด้วยคลื่น ก็ต้องขอขอบคุณเนอะอันนี้ใจถึงใจเกินร้อยได้ฟังงานวิทยุพ่องพอเฟซพ่องนี่นะท่านอาจารย์ประดิษฐ์กตทีโปเปิ้นก็มาจากเจียงของพ่นนะดูเจ้าของใกล้เนอะ บุญจัดสรรแต่ที่มาเจอกันด้วยอย่างด้วยบุญอย่างโดยบุญว่าเฮาได้ฟังคลื่นวิทยุนั่นเองเนาะอย่างประเดี๋ยวนี้ก็ได้ฟังจากคลื่น104วัดไฟเห็นเปิ้นเป็นแม่ขายใหญ่แล้วก็เปิ้นก็ออนไลน์ไปหลายที่ตัวตะกี้ในคณะที่ท่านอาจารย์พระครูวรธรรมานาถเปิ้นเต้ทำอยู่พุ่นนะวัดเปิ้นพุ่นนะดอยหล่อพุ่นนะตัวลงก็หมุนขึ้นไปตอนนี้ชัดเจนเนาะตอนนี้ชัดเจนก็เปิ้นออนไลน์มาทางเวียงป่าเป้าชัดเจนเดี๋ยวกว่าทางเฮาก่อนเนาะดังนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะวันพวกนี้ถ้ามีเวลาโอกาสก็มาร่วมกินร่วมทานหรือว่าจะมาบรรจุวัตถุมงคลก็เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วอันนี้อาจารย์พระครูเปิ้นก็แจกใบเจ้าภาพวันนี้เนาะแม่อุ้ยจันแสนสมบัติพร้อมด้วยลูกหลานเปิ้นทำบุญถวายทานไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรตัวแล้วก็บ้านบกขอนป่างไคแม่ตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าเปิ้นแจกผ้าห่มโอ้ผ้านวมเนอะญาติโยมเพราะว่าที่บนดอยนี่มันอากาศมันหนาวนะอากาศมันจะหนาวเน็บไปหน่อยแต่ความจริงครูบาอาจารย์ก็เกียมมาพร้อมเหมือนกันแต่อุ่นเท่าผืนนี้ก็แฮะ ผืนนี้อุ่นดีเนาะขนาดตุลุงประดิษฐ์มากำเดียวได้ไปเลยนี่เป็นผ้านวมตะกี้ได้ยินโยมสุมาลีใจตาก็โทรมาก็เจริญพรขอบคุณเนอะโยมสุมาลีใจตาได้รับแล้วเนาะ
แล้วก็อันนี้ก็พร้อมปัจจัยเปิ้นตัวเนี่ยเปิ้นเขียนมันเดียวจะได้จอมตู้เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายตุลุงก็จะมาอู้ขั้นเวลาเห็นน้อยเนาะจนถึง2 ทุ่มปลายญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองก็จะได้ฟังในรายการธรรมะประจำของท่านพระอาจารย์ปลัดนะจำนันสุทธิโลนะเป็นรายการของเปิ้นเนอครูบาเจ้า40,000เปิ้นก็มาเข้ากรรมโดยแล้วก็ได้มาเป็นกระบอกเสียงโดยนะเพราะว่าอาจารย์เปิ้นก็เป็นประชาสัมพันธ์จะได้สลับซับเปลี่ยนกันโอ้วันนี้ขึ้นบุญเขาก็มากันนักกันหลายวันนี้พระสงฆ์องค์เจ้ามาจำนวน12 รูป12 ตนก็ในวันพวกนี้ก็จะมีมาแถมหลายตนเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิ้นจะมาจำวัดแต่ว่าอันนี้เปิ้นก็บอกไว้ว่าเปิ้นมาด้วยจิตด้วยใจเหมือนกับท่านประดิษฐ์เนี่ยอยู่เชียงของพุ่นนะเปิ้นหมายเหตุไว้ดูการจัดงานในคราวครั้งนี้มี3 อย่างคือ 1. มาด้วยศรัทธา 2. มาด้วยความเสียสละมีศรัทธามาเป็น9แล้วก็มีความเสียสละมาเป็น2แล้วก็มีความมุ่งมั่นในเจตนามาเป็น3เนี่ยแล้วก็มีทำ3 อย่างเด้อบ่มี3 อย่างมีอย่างพ่องมันไม่มี3 อย่างคือไม่มีใบดิกานิมนต์1ไม่มีการบังคับ2นะแล้วก็ไม่มีปัจจัยถวาย3 นี่นะเปิ้นมีอย่างนี้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิ้นมาเนี่ยมาด้วยจิตด้วยใจ เพราะว่างานอันนี้นี่ตามที่ครูบาอาจารย์ได้ว่าไปเนี่ยมันเป็นงานหน้าหมู่งานสืบเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ซึ่งเปิ้นเขียนไว้ว่าสานต่อเจตนาบูชาครูบาอาจารย์สืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาประชาชนนี่นี่นะอย่างที่ท่านแม่ครูแสงเอื้อยสุริยมนเปิ้นเทศแล้วเปิ้นนั้นซอเนี่ยเนาะโอ้เปิ้นซอก็ชัดเจนนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยเขาจะมีการปฏิบัติธรรมจะว่าเขากรรมก็ได้นะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็จะเริ่มแต่นี่ก็วันที่8คือวันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มแล้วนะยื่นโยงองค์การเรียบร้อยถึงวันที่11นะศรัทธาญาติโยมก็บางท่านบางคณะก็จะมาวันที่8บางท่านบางคณะก็จะมาวันที่9พี่น้องตังเมืองฝางแม่จงดีเขานี่เพื่อจะมาวันที่9แล้วก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เพื่อจะมาวันที่11อีกเนาะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะศรัทธาญาติโยมก็ทยอยกันมาแต่กี้ก็เป็นพี่น้องศรัทธาที่เพิ่นมาปูจาร่วมบุญกุศลด้วยกันแล้วก็ขอบคุณศรัทธาที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าข้าวต้มก็ดีเนาะจะเป็นข้าวต้มจะเป็นภัตตาหารก็ครูบาอาจารย์ก็ใจนักนะศรัทธาเนาะสักประมาณ10 ป่ายที่มาจะมาที่มีขณะนี้มีสักประมาณ10 ตนแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมาเพิ่มเติมเนาะโอ้โดยเมตตาบารมีธรรมพระมหาเถระที่เพิ่นเสียสละอยู่กับวัดกวาเปิ้นมาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับตุลูกตุหลานครูบาอาจารย์เฮาโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะเปิ้นก็มาจากเจ้าก็มาได้มาถึงวันนะแต่ก็เปิ้นจะมานอนอยู่แล้วก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรอันนี้เปิ้นอยู่ปูนกลางเวียงเชียงใหม่วัดเกตกาลามเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเปิ้นฟังรายการตลอดเนอะเปิ้นฟังแล้วก็สนับสนุนงบประมาณมาโดย
กล้าเผยแผ่ทำออกดังขึ้นกำหนึ่ง4,000 5,000โอ้ก็นับว่าเปิ้นก็มีความสนใจแต่ก็การเผยแผ่ทำออกจากขึ้นเนี่ยสดามันได้ผลเพราะว่าอีแม่เขากึดพอเตอะเวลาวันใดวันหนึ่งอีแม่มได้ยินในโทรหากันหุ่นเลยนะ โทรหากันไปเนาะนะเวลาวิทยุดังนี่สถาเงียบเวลาวิทยุบัดดังสถาโทรมาปวดโตเดือดร้อน ความเครียดจะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นบุญแต่ก่อนเนี่ยสถาญาติโยมเขาจะฟังน้ำฟังธรรมก็ต้องไปวัดไปวาเนี่ยแล้วก็เมื่อแต่หมายตุลุงยังเป็นละอ่อนก็ได้ฟังจากคลื่นเหมือนกันก็โดยเมตตาบารมีตามนี่กันอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เปิ้นออกตอบปัญหาในรายการปราทีปทองแล้วก็มีท่านอาจารย์สุรพลกิติกาเนี่ยเนาะ แล้วก็เมตตาบารมีธรรมหลวงท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณครูบาบุญตันเนี่ยเปิ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองนี่แต่เมื่อแล้วเนอะเปิ้นข้อมวอดในวงการนักเทศคลื่นออกจากคลื่นวิทยุนะแต่ก็หลายตนหลายองค์นะที่เปิ้นออกมาสมัยแต่ก่อนนี่วิทยุเฮานี่บ่ใช่ FM นะเป็น AM เอาฟังละครฟังอย่างก็ร่วมก่อนละครก็คณะอย่างเกตทิพย์เนี่ยคณะ213อย่าง แล้วก็ข่าวก็ล่อฟ้าลานาเนี่ยนะข่าวของสว่างสิงหกายราชซอก็พ่อครูคำผายเมืองน่านยาเปิ้นโฆษณาอย่างก่อนน้ำไม่ใช่น้ำบ่อสวานะยาสตรีกาบ่อน้ำเลยกะก่อนทุลุงยังเป็นละอ่อนเลี้ยงควายฟังเพื่อนพ่อครูคำผายเมืองน่านแต่พระหันตัวจริงมันอยู่นะเป็นพ่อครูซอเหมือนกับทางเชียงใหม่นี่ก็พ่อครูแก้วตาไหลพ่อครูซอเนาะพ่อครูแก้วตาไหลนี่เปิ้นจะมีเสน่ห์ในการซอนะถ้าเปิ้นซอไปนี่นะตาเปิ้นจะไหลล็อกแรกนะเลยได้สมญานามว่าพ่อแก้วตาไหลอยู่ใกล้หิมปิง เปิ้นอยู่ปูนเมืองบ้านหงปุ่นเนาะอันนี้ศาสนาญาติโยมเพราะขึ้นบุญของเฮาเนอะที่เฮาได้ฟังจากวิทยุก็ดีครูบาอาจารย์ตนที่เปิ้นมาเทศนาสมัยแต่ก่อนนี้สมัยอย่างท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหางดงนี่นะเปิ้นจะออกรายการแต่ละเตือถ้าว่าเปิ้นบ่ได้ไปเนาะเปิ้นต้องเอาเทปคาสเซ็ตนี้อัดแล้วก็ส่งไปที่สถานีนี่นะเปิ้นอูฟังนะแล้วก่อนนี่มันจะออกได้นะต้องมีปัจจัยโดยโอ้ขอบคุณครับผมสาธุยาต้มโอ้แต่เนอะยาต้มหลวงตาเล็กตุลุงเล็กเนอะอันนี้เอายาต้มสมุนไพรมาตัวหม้อใหญ่อันนี้เปิ้นได้เอามาต้มเป็นน้ำยาสมุนไพรแก้เจ็บหลังเจ็บแอวล้างไตตัวนี้ดูโอ้ถึงว่าก่อนนี้การเผยแผ่ธรรมนี่ก็ได้ผลที่ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้ออกรายการวิทยุสื่อต่างวิทยุนะเปิ้นก็เอาเทปคาสเซ็ตไปส่งสมัยแต่ก่อนนี่ครูบาเปิ้นว่าไม่ใช่ว่าได้ออกอย่างเดียวนะต้องเสี่ยงก้าสถานีเสี่ยงตังตัวเนี่ยก่อนนี้ AM ดูพวกกันไผ่ได้ออกวิทยุการจดหมายนะจดหมายขอฟังเพลงกันเปิ้นอ่านก็ใจดีอันนี้3 วันพุ่นน่ะดูเขียนไปวันนี้ใน3 วันไปดังหน้าพุ่นเนาะเปิ้นจะเขียนจดหมายฟังเพลงกันนะเดี๋ยวกันเนอสายใดมาจะตุลุงออกรายการอยู่เนอเจริญพรเจริญพรโยมเจ้าแม่อยู่ไหนแม่มนพุทธนิมิตเจ้าอ๋อแม่มนได้ยินก่อนตามบ้านเฮาเจ้าฟังผู้สวดมนต์โดยนั่งสมาธิโดยไหว้พระโดยคนเรียบร้อยอ๋อเจริญพรเด้อแม่มนแล้วก็ได้ปล่อยแล้วก็ขออนุโมทนาโดยเนื้อเจ้าขอบคุณเป็นยังอยู่ทางบ้านฟังก็ได้นะแม่เด้อเจ้าสาธุอันนี้แม่มนนั้นเปิ้นอยู่พุทธนิมิตจอมตองพุ่นน่ะอันนี้ยายพรกันเนี่ยโทรมาจัดหลายเตื้อตุลุงกดวางเนี่ยยายพรนะ
เจริญปอนยายพร ได้ยินจ้า ได้ยินแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนู่โทรมาอยู่ติ๊กติ๊กตุลุงกดวาง4-5เตื้อ เดี๋ยว Ờ, มาคือแล้วมาอย่างนี้นะแน็กมัดแก่ น่ากะกินข้าวหลายๆเนอะมัม แล้วไม่น้อยอ่ะนั่นที่คิดเอ็ดเปิดจะไปงั้นนะ เปิ้นมาตัวแม่น้อยเนาะแม่น้อยก่อนแล้วก่อนแม่จัน เปิดออกบ้าน8 โมงตอนมึงตายไงล่ะ8 โมง แม่จันสมเขาก็จะมาเนอะมาตัวเปิ้นฮะเนอะแม่เนอะแล้วเฮายังรู้จักกันเด้อนะมาเสนอหน้าเนอะมารายงานตัวอันเนี้ยเนอะยายพรนะไอ้เนอะ แล้วจะไปจะดูเนี่ย เอาเมียงมาตัวเอาสาธุวันนั้นก็เทศธรรมเมื่อฟังเทศธรรมมันขึ้นเฮือนใหม่เป็นว่าไปก็มาหมดเป็นว่าตัวเก่ารับว่ะ ยายพรการเผยแผ่ธรรมสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยมันเป็นทุกข์เป็นยากเน้อศรัทธาญาติโยมแต่บัดใจสมัยประเดียวนะเดียวกันเน้อสายเข้ามานี่เจริญปอนแต่บัดใจสมัยประเดียวนะ เจ้า เดียวกันเน้อสายเจริญปอนโยม เจ้า นิยมบัวคำกะ มีชัดเจนดีเจ้า โยมบัวค เจ้า ำอินตยศโอบ้านดอยหล่อฟังชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีเนาะ ก็ได้ยินเสียงชัดเจนดีเจ้า ยินดีเนอะขอบคุณหลายๆเนอะ เจ้า มันจะได้ยินอีกหนึ่งวันนะเนาะจะเจริญปอนเพราะว่าจะมีจนถึงวันที่12พุ่นน่ะเนอะศรัทธาญาติโยมขอบคุณในเมตตาบารมีตามอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจกะแม่ข่ายใหญ่เฮาเนาะ104เจริญปอนเจริญปอน นมัสการเจ้าพี่ลุง โยมอยู่ตรงใด แม่สายโบเจ้า เจริญปอนเนอะชัดเจนดีเนาะ ฮะพอดีอันตู้ตีเปิ่นหวาลูกจังของไปนั่นนะไว้ใจเปิ่นได้กันเลยเปิ่นเป็นคนลือเจ้าเปิ่นจะสื่อสารนี่นะ ตุลุงประดิษฐ์นะ แต่เจ้าเปิ่นอยู่ใกล้ๆกับบ้านเจ้าเนี่ยไว้ไกลๆกัน จุดใต้ตำตอดูตุลุงประดิษฐ์นี่มาด้วยใจได้แท้ เปิ้นเป็นคน เพิ่น บ้าน ได้5ภาษาแล้วคือเพิ่นอู้ลือคือฟังก็ได้ แม่นตุลุงประดิษฐ์ เปิ้นก็ไปแกอายุประมาณสัก50ปลายเนี่ย 55รุ่นน้องตุลุง เจ้าก็ฝากทางพระครูอภิวัตรละตะกี้ละ เพิ่นสัมภาษณ์ตะกี้นะกะ เจ้าก็ฟังเจ้าก็ได้ยิน เดี๋ยวก็ฟังต่อดำเด้อเดี๋ยวครูบา เจ้าตุลุง เดี๋ยวครูบา40,000จะออกอยู่นะยินดีเจ้าสาธุอันนี้แม่สายบัวเนอะเพิ่นอยู่เพิ่นว่าอยู่เจียงของอำเภอเทิงนี่ก็ใกล้กับพวกเวียงแก่นมาดูเยอะอย่างตุลุงได้ไปมันได้ไปสักเตื้อ อันนี้มาทำแล้วเดี๋ยวกันเด้อจะเป็นการเปิดสายยังไง เจริญปอนประบุญธรรมกะใช่ฮะ ไหว้ศาลเจ้า โอ้เด็กหญิงอ้วนใช่ฮะ ชัดเจนอย่างแล้วเจ้า หลวงโอนฟังแบบเจ้าแล้วเนาะ เจ้าฟัง ชัด กับ เจ เจ้าน แล้ว ดีโอ้ดีกะจะมาเมื่อใด จะไปวันที่10เจ้า วันที่10เจ้า เอาสลีหมอมชื่นมาด้วยเด้อ เจ้า แน่นอนกันแน่นอนกัน ขอบคุณหลวงโอนเด้ออุ้ยอ้วนนะ เจ้าไหว้ศาลเจ้า อันนี้คนบ้านเดียวกันอยู่ปุ้นดอยหล่อสันขวางสันติสุขดอยหล่อดอยหล่อเนี่ยนะเจริญปอนโยม บอยจ้า จอมยุทธ2 แผ่นดินจอมยุทธ2 แผ่นดินแม่นก่อ แม่นครับ ปอเลี้ยงใหญ่เพื่อขอสั่งเนี่ยวันนั้นน่ะ ขึ้นบ้านใหม่ยายพรน่ะขอสั่งแกนนี่อยาก ฟังชัดเจนดีเนาะไอ้เนาะ โอ้ชัดเจนดี พี่ไอ้ไตหัวเห่าฟังพี่น้องล่ามจางเด้อฮะ หนาวเข้าไปเลยเนี่ย เดือนนี้พอให้พอดีอยู่เนอะตอนเช้าว่ะมันเอาพวกเนอะดีกว่า นั่นได้ลูกเจ้าอ่ะ ต้องได้ลูกเจ้าอยู่ไอ้เพราะว่าจะต้องออกรายการช่วง3 โมงตี 3
ตีแต่ไม่รู้แล้วเนาะ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้มีตู้ซิมเน้นโตนเนาะ น่ากะล่ามจางปีไอไตหัวเห่าเนาะจอมยุทธ2แผ่นดินจอมยุทธ11นี่มันจะอย่างคือน้ำหนัก11 บาท เอายินดีไอ้เนอะไอ้เนอะบุญรักษาเนอะ ไหว้จ้าไหว้จ้า สาธุก็เปิดสายไปเรื่อยๆเนาะสดาญาติโยมถึงเหลือเวลาทำน้อยเดียวก็เดียวอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจะมาแล้วก็จะได้ดำเนินรายการได้อาจารย์ท่านพระครูท่านอาจารย์ท่านพระปลัดจำนันสุทธีโลท่านปลัดเฮาจะได้มาเข้ารายการเป็นรายการของเพื่อนเนอะถึง4 ทุ่มเพื่อนเนอะญาติโยมเนอะถึง10 โมงเพื่อนนะเจริญปอนบ่าอ้ว เดี๋ยวเอามาใหม่เจริญปอน นมัสการครับ โอ้อาจารย์นิพนธ์กะไว้สาครับไว้นมัสการครับ อาจารย์นิพนธ์ ทำไมนั่งคนเดียวล่ะ ฮะ ทำไมนั่งคนเดียวล่ะ อาจารย์จะมาวันพรุ่งนี้กะ พระครูอภิวัตรไปทางไหน ฮะ หนาวไหมครับ อ๋อไม่หนาวไม่หนาวสักเท่าไหร่อ่ะตุมาเด้อตุลุงก็ปล่อยไก่เป็นเตื้อไม่หนาวอาจารย์ เมื่อกี้ผมก็กายมากายมาหน่ะผ่านมาหน่ะ ดูสดอยู่ครับ ครับคุณจะมาจะ มีผ้าห่มวางอยู่ข้างหน้า มีดอกไม้ด้วยนะติ่มๆเลยครับ เดี๋ยวนี้ใส่เว้นด้วยนะครับ ดูแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ครับผมครับ ฟังดูครับดูอยู่ครับฟังอยู่ครับผม ครับ ขอบคุณครับไว้สาครับไว้สาทำเตื้อก่อนมันฟังบัถีนะสดาอยู่มันเหมือนในห้องส่งเฮาแล้วก็ตุ้ลุงก็พอในไลน์ในเฟซนะตุ้ลุงจะเอาไมค์เอาโทรศัพท์ตุ้ลุงจู้ไมค์อยู่นี่พออย่างนั้นคนผีบ้าตุ้ลุง เจริญปอน มาตรการครับ ปางโม่กะ ใช่แล้วครับจำแม่นจริงๆพ่อ ปางโม่มาแล้วหลวงพ่อกิจปางโม่ ครับทางพุทธอุทยานครับ ปางโม่อุทยานเนาะ ฟังอยู่ครับจะคล้ายๆพระครูอภิวัตรวิกรมนะครับ ครับเสียงคล้ายๆกัน ครับ ก็ฟังครับไว้สาจะครับผมครับอันนี้หลวงตากิจหลวงพ่อกิจเนอะเพิ่นอยู่ปางโม่พุ่นนะปางโม่ก็คืออำเภอเชียงดาวเจริญปอนกรรมสารเจ้าตุลงแม่สายทองทองยักษ์แก้วเจนเจ้ามันห้องมันจ้ะอนุโมทนานะตุลงสาธุไปได้ไปก็พ้นจ้ะไปเป็นอย่างก็อยู่บ้านฟังก็ได้กันเด้อเป็นวัดเป็นอย่างเจ้าเป็นอย่างกินยาอีกอะเด้ออยู่ทางบ้านเขาฟังตามอิริยาบถ4จะนั่งฟังนอนฟังยืนฟังก็ได้เนาะฟังตามสบายถึง10 โมงพวกเจ้าก็3 โมงก็ออกแล้วมั้งเจริญปอนราชการครับโอ้ตั้งใดจ๊ะมาลงฮะมาลงบ้านโฮงอ่ะบ้านโฮงจำไม่ได้แล้วกะเดี๋ยวกันจำไม่ได้กะ บ้านโฮงเนาะตัวลุงนานน่ะตัวลุงโอ้ลุงอันนี้พ่ออาจารย์พ่อนานอ้ายพ่อนานอ้ายว่ามาเลยไม่คิดว่าส่วนกันไม่นะพ่อนานอ้ายแพะโป่งฟังมาเจ้าว่ากู้เมืองจะดีได้ชัดเจนเนาะตำบลได้ฟังชัดเจนแพะโป่งต่างกันนี่มาปล่อยยองพ่องอ่ะตรงตุลุงอู้ยองจะใครจ้างเนี่ยปล่อยยองตุงครูบาแดงว่าเพิ่นอู้ยองว่ะเอาธรรมดาพวกเจ้าอู้ยองเนาะตอนนี้ภาคสนามอยู่ยองบุญชื่อยองจะเข้านะไงยินดีพ่อหนานอ้ายด้วยสนามเนาะพวกโทรมาแถมเนาะมาไปไม่ได้น่ะมาวันนี้มาเมื่อไงเนี่ยนมัสการสาธุเพราะอาจารย์นันอ้ายเพิ่นอยู่ปุ้นอยู่แพะโป่งนะที่ต่างงานตุปี้พงพัดกับบนนะ
แต่ตุปีบอลเนาะเจ้าวัดเจริญปอน เจ้าแกว่าสาเจ้าตุลุงไม่สุเกี้ยวศิลพรเด้อติดตามอยู่เด้อชัดเจนดีเด้อเจ้าโอ้ชัดเจนดีขนาดเลยเจ้าฟังขึ้นไหนแม่ขึ้น 98.75 เนี่ยกะอ๋อวัดห้วยตองซักเนาะวัดห้วยตองซักเจ้าโอ้ชัดเจนดีเด้อติดตามอยู่เด้อเจ้าก็จะได้ฟังตึงวันเจ้าอากาศเย็นก็จะปุ่นตอนนี้ก็ชัดเจนดีนะแม่เด้อเจ้าขอบคุณเด้อสาธุอันนี้แม่แม่อันนี่แม่สุกแก้วศรีลาพรเอิ้นบัดดังแม่อุยล่าเด้อเด้ออุยล่าวงสายะอันนั้นก็94แล้วอุยล่านะเอิ้นไปตังปุนโดยอุ้ยหมอนนวลพรหมมาแบนโดยนะอุ้ยหมอนนวลบ้านป่าเบาะก็งาม ปีนั้นดิบเขาเนาะแต่ตังพูนาอุ้ยหมอนนวลนี่อายุ104 ปีนะเตียวได้ลูกได้ตาดีแต่หูระบบฟังบ่ค่อยดีตัว มันไปกำหยั่งนะสดาเนาะดังนั้นก็ได้ฟังกันไปถึงวันนะโอ้เจริญปอนเด้ออันนี้แม่เลี้ยงจันเพ็ญแม่เลี้ยงจันเพ็ญคำโพธาเจริญปอนแล้วพอให้บดีมเพราะหนาวเด้อมันจะหนาวตอนเช้าอ่ะท่านครูบาแดงว่านะด้านนี้ก็หนาวนะตั้งวันจะไปวันที่11ก็รู้11เช้าไปตกแข่งดอกแม่จันเพ็ญกับกาแฟกับน้องภูมิลินน้องลินตาจะไปช่วยซื้อดอกไปตกแต่งให้สวยงามเลยเจ้าอ๋อแม่ขอบคุณกับแม่จะมาวันที่11เนาะ11ตอนเช้าจะไปแต่งตกแต่งดอกซื้อดอกไปเยอะๆแง่11ป้ากันเนาะแม่จะไปนอนคืนนะนอนไม่ได้นอนแต่ไปตรวจงานอ๋อเจ้าขอบคุณแม่เนอทนไว้เดี๋ยวพูดสนแม่นแต่กะเจ้าสาธุเจ้าอ๋อเจริญปอนเนอสาธุอันนี้แม่เลี้ยงจันเพ็ญคำโพธานะตาข้ามแม่เฮียนะอันนี้เปิ้นก่ออุปถัมภ์วัดวาอารามหลายวัดหลายว่าตังแม่เลี้ยงบัวผินศูนย์ธรเวชเมืองศาสตร์โดยนะโพสต์ไปตังแม่คุณพี่ยุพินพี่น้อยหอมมาลาแม่โยกเขาพุ่นแม่อามาลาแม่อามาลาก็ดีเนาะโพสต์ไปแม่อามาลานี่วงแหวนนะเปิ้ลก็จะมาอยู่วันที่11นี่เน้นรักเปิ้ลจะมาแล้ววันนี้ก็รายการของเปิ้ลตัวเนาะวันนี้ก็รายการของเน้นรักเปิ้ลตัวเปิ้ลก็โทรมาอ่ะโทรมาได้เน้อเน้นรักเน้อเจริญปอนกราบไหว้สาธุลงเจ้าโยมพรเนาะเจ้าโยมพรป่าเสาได้ยินเสียงจากดอยนางแก้วนี่ก็โหดูสิว่าจะหนาวขึ้นมานะเจ้าแผ่ความหนาวไปจะลงทำร่างกายให้มันอบอุ่นนะเจ้าจะลงพวกเจ้ารอพวกเจ้าเนาะมันจะหนาวเน็บขนาดนะเจ้ามันหนาวไก่แจ้งเดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวอยู่นะที่บนดอยนางแก้วนี่นะแล้วมันอยู่ในเต็นท์โอ้ในเต็นท์ก็อุ่นดีเนอะแม่พัฒนันแม่กันดาเปิ้นตาลให้ตูเจ้าเขาแม่กันดาศรีเนตรแล้วก็แม่พัฒนันวิจิตรไพศาลเนี่ยเปิ้นตาลเต็นท์ให้ตูเจ้าเขาหลายตุนอยู่จ้านอนในเต็นท์ก็อุ่นเจ้าตู้ลงเจ้าแม่นอุ่นดิทางกลางวันนี่มันต้าได้ใครอบมาเหมาะอบผิวตอนกลางวันนี่ก็ฮ้อนนะจ้าถ้าอยู่ในเต็นท์นะจ้าแต่ช่วงวันตอนกลางวันนี่จะอบอุ่นขึ้นมาสักหน่อยนะเจ้าแม่น่ะกลางวันนี่อบอุ่นมาหน่อยศาลาก็แล้ววันนี้แล้วนะเปิ้นแปลงอันพระธาตุเจดีย์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วแต่ก็ถึงคำถึงมือน่ะโยมว่าจะไปนี่โอ้คนข้างโตซ้ำเดินเทมแล้วเป็นยังอยู่ในบ้านสองคนก่อนจะไปก็ไอ้ว่า
เป็นยั แล้ ง ว เป็นยัง ดาให้เสียแต่เลยจ้ะเดี๋ยวก็จะโอนเข้าในบัญ ทำ ชี บุญ ก็ได้นะจ๊ะ ทำบุญออนไลน์ทำบุญออนไลน์ได้เบอร์ จ้า เลขอันนั้นเป็นของมีเนาะเลขธนา เดี๋ คาย ร วจ้าจุมพรหายที่ไหนคุณกระเดียวจะขอความอนุเคราะห์จากตุลุงอะเนาะเดี๋ยวสว่างๆจุมพรจะโทรไปหาอันตุลุงนะจ้า ได้เลยเนาะขอบคุณเนอจ้า จ้า บุญรักษาเนอสาธุสาธุ ทุกกับไปจ้าจ้า โยมพรในเปิ้นอยู่ป่าเสาพุ่นนะป่าเสาอุโมงค์ละปูนนี่ตัวแทนพี่น้องอุโมงค์ละปูนนะส่งกระแสเสียงไปที่ห้องสกายห้องสกายตุลุงไม่ได้เช็ควอนะ มานอนหลายคืนเอาเจริญปอนโยมโอ้8 โมง 2 ทุ่มป่ายแล้วเนอะ เจ้าไว้สาเจ้าตัวลง เจริญปอนโยมพิสมัย เจ้าโอ้เป็นดีขอยตัวลุงต้าเขาลงไปยันส่งน้ำเตียนบนดอยจะหยัง แม่นอ่ะมันจะหนาวขนาดไหนนี่กะ โอ้ยน้ำกัดขนาดน้ำเย็นขนาดเด้อน้ำบนดอยนี่นะ ผู้กับมันสำเนียงเราลักอยู่โอ้ยเพื่อนถ้าอย่าม่วนดีแต่เป็นดีคอยเจแต่จาบน้ำกว่านี้แต่ว่ามันแมนหน้ามันเนี่ยเจ๊ป่ะ การนั้นจะอยู่ไก่โหมาเอิญมาอยู่กว่าเจ้าผู้สารนินทากันได้เจ้า3 คนกันเนี่ย3 คนก่อนเจ้าไว้สาเจ้าตะลุงขอบคุณเนอถึงเจตัวไอ้เนอเจกำลังใจว่ะเดี๋ยว เจ้าขอบคุณโยมพิสมัยเนอวันนั้นบ้านเนี่ยก็ดอนตันแม่ริมแต่ว่าวันซืนนั้นก็น้องเพื่อนก็เอาหมวกมาตานหมวกอุ่นเนาะแล้วก็ในวันที่9เนอสดาญาโยมเปิ้นจะมีการทอดพระป่าประจำปีที่คลื่น 104.50 วัดไฟหินเฮานี่นะซึ่งก็จะได้ตานห้องส่งโดยห้องส่งใหม่โดยคุณโยมพิสมัยสุริโยดรนี่เปิ้นเป็นประธานแล้วก็ทีมงานของธรรมะคลายเครียดตัวเนาะก็ไปกินไปทานกันเด้อที่เราได้ยินได้ฟังตื่นมื้อถึงวันนี้ก็ไฟหินเด้อเป็นนั้นแม่ขายใหญ่เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมบุญกุศลด้วยกันเนาะ9 มกราปีหน้าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมเราก็ร่วมทำบุญกินทานกันได้ในวันพรุ่งนี้ก็สัตยาญาติโยมช่วงตั้งแต่ตอนเช้าไปเราก็จะมีการทำวัดสวดมนต์เนาะแต่ก่อนอื่นนะก็ตุลุงก็จะมาออกรายการในสักชั่วโมงตี 3ตี 4ก็จะได้มอบเวรประเคนไม้ มอบหมายให้กับท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ มันยังมาติดอยู่หิมปากเนี่ยสมชาติชาตะปัญโยเปิ้นอยู่ปูนต่างงานสุนทรมุนีหรือว่าอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีที่เราจะได้ไปเขาดาวกันปุ๊เขาดาวอย่างตรงเขาดาวธรรมเนี่ยจะไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศตังปูนเนาะสดาเนาะที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีที่ลำปางเด้อพี่น้องแถบตังลำปางก็อดท่าดาฟังเด้อไปปะกันได้โดยการนำของอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตนวิกรมพร้อมด้วยคลื่นสีขาวนะแล้วก็จะมีทำลายตี้ข่าวสารงานบุญที่จะประกาศไปก็ไม่หลายตี้นะเอิญประดังพี่น้องตามเมืองฝั่งโอ้เมืองฝั่งย่ำฮับด้วยกันเนาะกำเดียวรอสักกรรมเมืองฝั่งเมืองฝั่งห้ามแล้วเช็คระบบพอละนะครับละเอิญประดังคุณแม่จงดีขอเนอ
คุณแม่จงดีเขาแม่บัวพัดเขานี่เปิ้นจะมาวันที่11ดีกะไม่ใช่วันที่9เนาะแม่จงดีวันที่9แล้วก็เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเปิ้นจะมาวันที่11จะอ้อมกอกของครูบามาแจก แล้วได้ยินนี่แม่ที่ไหนเปิ้นว่าจะเอาซ่าใบเมียงไม้น่ะโอ้ลำเลยแม่ดูซาใบเมียงกาซาจีนอันซาผักกาดน้อยไงนะแซมกอกกันนะเหมาะเนาะเนี่ยไผ่มีอันใดดีอันใดลำก็มาสู่จูกันดูแล้วก็ไผ่มีของดีญาติโยมไผ่มีของดีที่เอาไว้ยังหอยังกูมันหายไปนะเอามาบรรจุวัดที่นี่เนอะสดาเนอะเอามาบรรจุกันแล้วถ้าว่าไผ่มีก็มาปูจาเอาเนี่ยโอ้ยพระผงพระเหรียญแล้วก็พระคงพระรอดมินิโมดเนอะอาจารย์พระครูเพิ่นเอามาถึง15,000 ปั่นองค์ก่อนปูจาก็ไม่ใช่แปลงเนอะปูจาเหรียญนึงองค์นึงก็เอา19 บาทยุคโควิดเนาะเอา19 บาทมันมี3 ดวงตั้งพระธาตุดอยตุงนี่มี2 ดวงแล้วก็พระธาตุดอยสุเทพนี่มี1 ดวงเนี่ยมี3 องค์องค์ละ19นะก็รวมกันก็เอาง่ายๆเอาบุญด้วยกันเนาะ3 องค์100ไปเนาะ แล้วเนาะตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูท่านพระปลัดเขาก็ได้มาแจมนี่โดยรอท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรกำเดียวเนาะตุลุงก็มีอย่างสาระอันใดเดี๋ยวตุลุงก็จะเข้าตูบแต่จะเข้าเต็นท์จะไปเรียบทำนะจะไปเรียบทำมาเทศมันพวกเจ้าในตัวปีหนุ่มซ้อหาที่เหมาะน้อยนู่ที่จะกังกาจะได้นี่นะมันใจอย่างตุลุงมาขี้เก่งใจคนนะเปิ้นรับเปิ้นนอนอุ้ยนี่แบบเบียกอะเนาะเอาไก่ห่างไก่คนน้อยครูบาอาจารย์เปิ้นรับเปิ้นนอนเนาะก็เดียวก็ตัวพี่หนุ่มผู้นำทีม กับลูกเนนเนาะลูกเนนก็ดีแต่โทส่องกล้องจะดีก็เดียวก็มาจัดสถานที่ที่ตุลุงจะนั่งแล้วก็ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยนะจะได้สลับซับเปลี่ยนมันมีหลายคืนดูเนาะหลายเจ้าก็ต้องเปลี่ยนกันอย่างนี้ตุลุงค่าเวลามาเกือบดู30 นาทีแล้วเดี๋ยวจะได้อาราธนาท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมกำลังเดินทางมาเนาะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ฟังกันไปจนถึง10 โมงพุ่นเด้อแล้วกันไผ่ลูกเจ้าก็ฟังวัดไฟหินก็จะเปิดเพลงบักเก่าไปนะตุลุงอยู่นอกสถานที่มียังจะเปิดก็ได้อาศัยเจพวกเอาครอบหูไปด้วยนะเอามาเพราะว่าต้องอยู่ในครอบหูด้วยเอามาเพราะว่ามันเหมือนเฮาเปิ้นโทรมากะมันหอมหูว่าเสียงไผ่เป็นเสียงไผ่ เอาละนะครับเนาะตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็เปิ้นมาต่อไมค์จากตุลุงก็จะไปเข้าทำธุระส่วนตัวแล้วก็จะไปเรียบทำไว้นะแล้วก็จะฟังครูบาอาจารย์เอกะนะ ตุลุงเทศทำเป็นนานหลายห้องเจมันเพ็ก เจมันเซลมานะตุลุงเทศทำเป็นนานหลายห้องอันนะครับเนาะนิมนต์นะครับไว้สารนะครับเด้อขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปพระเทรานุเทระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่อยู่บริเวณม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษามีการศึกษามีภูมิธรรมที่สูงกว่าเก้ากับผมแล้วก็
ขอกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดติวาเวลานี้เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่บ้านที่จองที่หอที่เฮือนบางท่านก็เตรียมตัวจะเข้านอนแล้วหลังจากที่ได้ทำวัดเย็นสวดมนต์พร้อมกับครูบาอาจารย์พร้อมกันนี้ก็ขอแสดงความเคารพต่อพระเจ้าพระสงฆ์ที่ท่านทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสถานีซึ่งสถานีวิทยุที่รับสัญญาณก็ดีเป็นแม่ข่ายอยู่ที่นี่คลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านผู้อำนวยการสถานีได้มอบหมายให้พระเจ้าหน้าที่ได้มาดูแลติดตั้งอุปกรณ์เครื่องส่งอุปกรณ์กล้องที่จะถ่ายทอดออกอากาศให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็ตั้งแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันลองเสียงลองไฟญาติโยมท่านทั้งหลายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้อำนวยการสถานีตัวตลอดจนถึงอนุโมทนาบุญกับผู้อำนวยการสถานีที่เป็นฆราวาสทุกคลื่นที่เปิ้นได้หันความสำคัญของการเผยแผ่ธรรมะเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลากหลายรูปแบบอย่างกับญาติโยมที่เคยฟังในรายการก็หลากหลายเหมือนเขากินแกงแคมีผักหลายๆชนิดที่เอามาอยู่รวมกันเมื่อเอามาปรุงลงในหม้อก็ทำให้เป็นเมนูหนึ่งที่ทำให้เกิดความอร่อยครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ที่มาเผยแผ่ธรรมะก็มีความหลากหลายผสมผสานกันมีความถนัดไปคนละอย่างอย่างญาติโยมเขาฟังสถานีก็ฟังเทศน์ธรรมเมืองพ่องฟังธรรมบรรยายพ่องหลากหลายอย่างที่จบไปตะกี้นี่ก็เป็นตุลุงท่านชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองที่ญาติโยมทั้งหลายได้รู้จักซึ่งท่านก็จัดรายการเจ้าช่องตีสามบางทีก็เปลี่ยนกับอาตมาพ่องส่วน 94.5 นี่ก็เปิ่นจัดเวลาวันพุธแหมสกรรมนี่94เปิ่นจะรับสัญญาณก็ประมาณสัก2 ทุ่มเช้า2 ทุ่มเช้านี่ทุกสถานีจะออกอากาศพร้อมกันอาตมาภาพก็จะได้อู้เป็นเบื้องต้นก่อนที่จะนิมนต์ท่านปลัดจำนันสุธีโลท่านได้ทำหน้าที่แล้วแหมสกรรมก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าที่ลูกจากเจียงของได้ยินโยมโทรมาตะกี้ว่าเปิ้นเป็นคนไตลื้อก็จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์ท่านปลัดจำนันได้สัมภาษณ์เป็นภาษาลื้อเปิ้นอู้กันตะกี้นี่ตุลุงยองบอกกองอู้ลาวคนยองประท้วงเลยคนที่เป็นยองอยู่บ้านห้องเปิ้นก็บอกว่าโอ้ตุลุงยองเป็นยองตรงอู่ยองกะโอ้อันทีก็ภาคสนามเนาะคนเปิ้นมาหลากหลายบ้านก็เปลี่ยนพ่องเปลี่ยนบรรยากาศก็อุณหภูมิที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่ญาติโยมณเวลานี้ที่อาตมานั่งอยู่นี่ก็16 องศา
16 องศาเขาคิดถึงว่าตอนที่เขาหน้าฮ้อนเนี่ยญาติโยม24 องศานี่25 องศานี่ถือว่าเย็นขนาดอันนี้นี่16 องศาผู้มาเจ้าก็ลุ้นทำกรรมเนาะประเด็นนี้ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละตนก็ใส่เครื่องแบบครบหมดเลยตึงหมวกตึงถุงเท้าตึงผ้าตุ้มผ้าห่มนะแต่ละรูปนี่เตรียมพร้อมอย่างดีแล้วก็รูปในที่จะอุ่นเครื่องตั้งในก็มียาต้มของตุลุงเล็กตุลุงเล็กนี่เพิ่นอยู่โดยสเก็ตเนี่ยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้บอกก็เพิ่นก็มาเลยในจิตอาสาโดยแท้อันพวกนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์ที่จะมาสมทบก็ทำร้ายตนในเวียงป่าเป้าเฮาก็ทำร้ายตนที่เจียงใหม่ก็จะมีที่มาสมทบอันพวกนี้ที่จะมาก็คือหลวงพ่อพระครูสันติเตเจติยากรวัดเกตกาลามเมืองเจียงใหม่แล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติท่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์แล้วก็มีแถมหลายรูปที่เพิ่นจะมาด้วยใจด้วยจิตอาสาที่จะมาในวันพุธตอนนี้มีพระคุณเจ้าที่ลงบัญชีแจ้งความตั้งใจที่จะอยู่ร่วมกันจนถึงวันที่12ตอนนี้มีพระคุณเจ้า11รูปแล้วก็สามเณรแถมหนึ่งตน1 องค์เนนนี่ก็มีความขยันหมั่นเพียรอัธยาศัยดีมีมนุษยสัมพันธ์ก็บ่งบอกถึงครูบาอาจารย์ได้หล่อหลอมลูกเนนคือมาดูแลเรื่องทางด้านเทคนิคต่างๆบางอย่างก็เน้นก็คล่องดีมาอุปถากพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มา11 ตนนี่ใจเน้นตนเนี้ยเน้นไปเอาน้ำเฮือกำเน้นเอาผ้าห่มไปตานเฮือพระสงฆ์กำเน้นก็ว่องหน่อยเน้นมีความคล่องตัววันพวกนี้ก็เน้นวัดพระสิงห์ก็จะมาแถม2 ตนก็ข้าวๆนี่คงจะข้าวๆนี่บัดดำกว่า15 รูปตีคาดไว้นะก็มอกพอดีถ้าว่า30นี่คงจะบะหมี่ที่นอนเพราะประเดี๋ยวนี้ในศาลานี่ก็เกือบเต็มครูบาอาจารย์บางตนเพิ่นก็เอาเต็นท์ไปกลางตรงนอกถ้ามา30นี่โอ้อย่างหลายๆอย่างก็คงจะติดขัดก็บ่เกินเนี่ยมกม่วนมกพอดีสวดก็มกม่วนเดี๋ยวนี้เปิ้นตั้งอาสนะเป็นแค่นะไม้เป็นไม้ไผ่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นตั้งไว้ก็แบ่งเกิงถ้าว่ามีซาวก็เกิงละ10 ตนสวดก็มกม่วนพอดีวันนี้เป็นวันลองไฟเนาะลองตึงเครื่องเสียงลองตึงระบบไฟโชคดีเนอะญาติโยมคืนนี้ครูบาอาจารย์เปิ้นที่นอนใกล้ถนนปรากฏว่าไฟกิ่งดับหมดไฟตังหลวงมืดหมดแจ้งกระม่อน42 เมืองแล้วก็ตะกี้โยมเปิ้นขับรถลูกพะเยามาเปิ้นจะไปเชียงใหม่เปิ้นว่าโอ้ไฟอย่ามาแจ้งม่อนดอยนะโอ้ถ้าว่าไฟถนนกลางถนนแจ้งนี่ไฟม่อนพระ42 เมืองนี่ก็คงจะบ่สว่างสวัยแต่ตอนนี้นี่เป่งแจ้งจุดนี้คนที่ขับรถลุกเชียงใหม่ไปอย่าไปเชียงรายหันชัดเจนนี่ญาติโยมทั้งหลายคืนนี่ไฟถนนตั้งหลวงไฟหลวงมืดหมดแจ้งกติม่อนพระ42 เมืองอาตมาก็ลุ้นเหมือนกันลุ้นกว่าไฟดับหันไฟหลวงดับกลัวไฟที่ม่อนพระ42 เมืองดับโอ้ความจริงก็เตรียมเครื่องปั่นไว้เหมือนกันเกียมจะเอาเครื่องปั่นไฟมาพอดีลดใส่เต็มมดครัวกะยังกะทุกอย่างลดจนพร้อมบะมีที่นั่งจะ
จะมากับโยมนั้นฝากถวายน้ำโยมนั้นตาลนั่นก็ยัดเข้าใส่จนเต็มรถนะก็เลยว่าโอ้ถ้าได้เครื่องปั่นไฟมานี่ก็อุ่นใจก็บ่เป็นยังเอาบุญเป็นที่ตั้งก็แล้วกันนะถ้าดับก็อยู่กันซุ่มมืดแล้วนะเปลี่ยนคนเล่มก็ยังแควนอยู่เอาไฟฉายมานะเอาละญาติโยมทั้งหลายตอนนี้2 ทุ่มจะซาวตอนนี้2 ทุ่ม 19ก็จะได้นำญาติโยมทั้งหลายเข้าสู่รายการพิเศษอาตมาภาพมาขั้นรายการเพื่อให้ท่านพระประหลัดจำนันเพื่อนได้อุจาต่อจากนี้ก่อนที่จะไปที่ท่านประหลัดจำนันก็อนุโมทนากับแม่อุ้ยจันแสนสมบัติบ้านบกขอนปังไข่เวียงปะเป่าคนนี้เพิ่นได้นำผ้าห่มมาถวายตานพระคุณเจ้าถวายหมดแล้วเนอะเหลือ6 ผืนแล้วตั้งวันพุกไปจะเอาเป็นกันเตศแล้วก็มีทำร้ายท่านที่แจ้งเจตนาถ้ามาวันพุกก็เอาติดตัวมาตัวคือถ้วยที่เป็นกระดาษถ้วยที่เป็นกระดาษจานที่เป็นกระดาษที่สำคัญที่สุดก็คือว่าน้ำกาแฟเนาะกาแฟที่เป็นชงสำเร็จนั่นเอามาถวายครูบาอาจารย์แล้วก็แถมอันหนึ่งย้ำบอกญาติโยมว่าเฮามาอาศัยในพื้นที่คนเฮาถือว่าเป็นคนแปลกปลอมธรรมชาติแต่มาเขามาอยู่ก็มาแปลกปลอมธรรมชาติทีนี้เฮาบ่ควรที่จะเอาสิ่งเป็นขยะเอามาถ้าญาติโยมเอามาก็เฮาก็ลดปริมาณขยะเอาอย่างมาวันพุกถ้าเอากินเข้าแล้วเฮาก็ต้องเก็บถุงเด้อเก็บถุงขยะของไปของมันเฮากินแล้วเฮาก็ใส่ถุงขยะของเฮาแล้วก็เอาปิกไปบ้านพุ่นบ่ได้เอาขว้างที่ม่อนพระศรีสองเมืองเพราะว่าถ้าเฮาขว้างนี่มันจะเหม็นครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่กัน 4-5 วันแล้วมันเหม็นแล้วมันบรรยากาศมันเสียอันนี้ก็บอกญาติโยมก็ขออนุโมทนาทุกท่านเนาะต่อไปนี้ก็พอสมควรแก่เวลาท่านประหลัดจำนันสุธีโลท่านพร้อมแล้วก็คืนนี้เป็นรายการผนวกกันก็แล้วกันผนวกกันถ้าเป็น104ก็จะเป็นสมณเณรลักษณ์ปัญโยนันท์วัดสันเหมืองถ้าเป็น 94.5 แม่ขจารย์เฮาตลอดจนถึงเครือข่ายขึ้นสีขาวทีมงานของคุณดรุณีก็จะเป็นสมณเณรลักษณ์แต่คืนนี้เฮาผนวกกันหมดเลยประมาณ27 สถานีนะ27 สถานีก็ทั่ว8 จังหวัดภาคเหนือเฮานี่เลยแล้วก็ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเลยญาติโยมเนาะจะได้ฟังไปพร้อมกันนะถึงคุณดรุณีก็เปิ้นได้นำน้ำส้มมาถวายจำนวน10 กล่องนะกล่องละ40 กว่าขวดกล่องแม่นกัน400 กว่าขวดกล่องใน48 ขวดนี่นะเป็น10 กล่องแล้วก็วัดแม่ห้องไควัดแม่ห้อยเงินท่านพระครูหิรันธรรมธดาเปิ้นได้นำน้ำแล้วก็นำปัจจัยมาทำบุญตัวเปิ้นบ่ได้มาเปิ้นก็เป็นกองเสบียงเป็นกำลังใจแล้วก็ทำหลายๆรูปหลายๆตนที่บ่สามารถนำมาเอ่ยได้จะได้นั้นวันพุกก็ก้อยนำมามาจ่าต่อไปตอนนี้ท่านจำนันท่านประหลัดท่านพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยครับก็นิมนต์ครับแสงเทียนเสียงธรรมส่องสว่างนำพาชีวิตบ่ฮื้อผูกติดในความชั่วอันมัวหมองเฮาท่านทั้งหลายหญิงชายต่างเฝ้ามองช่วยกันประคับประคองพระพุทธศาสนาฮื้อยั่งยืนขอยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาน้อมถวายอภิวาทวันทาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าองค์พระสังฆเจ้าขอถวายความเคารพพระมาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ที่เคารพอย่างสูงขอความผาสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลตั้นทั้งหลายเสียงที่ตั้นทั้งหลายได้สดับรับฟังอยู่ในขณะนี้คือเสียงของการออกสถานีวิทยุกระจายเสียงภาคร่วมอย่างอาจารย์บรรยงว่าของวัดฝ่ายหินริงสัญญาณไปหลายอำเภอหลายสถานีก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดฝ่ายหินเป็นอย่างสูงที่เมตตานุเคราะห์เอื้อเฟื้อในการลิงเสียงสัญญาณออกอากาศณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายตนตัวกล้าวกับผมอาตมาภาพพระปลัดจำนันสุธีโลหรือที่ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายรู้จักกันในนามครูบา40,000เจ้าอาวาสวัดสันกูทองตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายตอนนี้ดำเนินรายการสดออกไปทั่วบอกว่าจะเป็นเชียงรายเวียงป่าเป้าเชียงใหม่อำเภอไดลออำเภอลีอำเภอป่าซางทุกสถานีที่รับลิงก์สัญญาณนี้ได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพระนาภิกรมพระอาจารย์บรรยงของเราที่ได้เมตตาคือได้ร่วมกันจัดการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็ได้มาออกสถานีวิทยุบนดอยสถาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย16 องศาโยมพ่อโยมแม่อยู่บนบ้านบนจองอยู่ในห้องในเฮือนก็คงจะอบจะอุ่นคงจะบหนาวต่อใดแต่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่นี่แต่เจ้าเนาะก็ได้เมื่อหัวค่ำก็ได้สวดมนต์นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูหลวงพ่อท่านพระครูชนลทานพิทักษ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ของไข่ผู้ที่ได้มาเป็นผู้ที่ดำเนินการในด้านวัด42 เมืองนี้ตุยงานวัด42 เมืองนั้นจะเริ่มเข้ากรรมปฏิบัติธรรมในวันพรุ่งนี้วันที่8จนถึงวันที่12ในวันที่12นั้นก็จะมีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเบื้องหน้าอาตมานั่งตรงหน้าพระเจ้า42 เมืองนี้มีพระบรมสารีริกธาตุได้พระราชทานมาอยู่3 โถจะถ่ายญาติโยมกล้องมันไม่ได้แพนหันเนาะ3 โถเพื่อที่จะบรรจุในวันที่12บนหลักคังควบพระธาตุเจ้า42 เมืองพระธาตุ42 เมืองนั้นเป็นพระธาตุประจำเมืองคือเมืองเชียงใหม่กับเมืองเชียงรายอย่างที่เฮาตั้งหลายรับทราบกันดีวันนี้เต็มอกเต็มใจสลาเปิ้นทำฮื้อแล้วนะทำก็คือทำฮื้อแล้ว เพราะว่าพระธาตุดอยสุเทพนั้นบนบอกเข้าเหลี่ยมเข้ามุมหนักกว่าพระธาตุดอยตุงก็เลยจ้าไปหน่อยแต่ก็ยังตันอยู่แล้วมแมลงสถาญาติโยมเร็วพอนี่ปูนที่ฉาบยังเปี้ยอยู่นะเนี่ยอันนี้ด้วยแรงศรัทธาแรงความตั้งใจของสลาตุยสถาญาติโยมสาธุชนตั้งหลายอยู่ยังบ้านยังจองมีโอกาสก็ขอสละเวลาเข้ามาเยี่ยมมาชมพอได้นะสถานที่นี้เป็นสถานที่โอเพนเปิดรับทุกท่านทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนามาพักผ่อนหย่อนใจญาติโยมจะเดินทางไปเชียงใหม่เชียงรายเชียงแสนเชียงของจะไปพะเยาก็ผ่านนี่หมดจะตาญาติโยมถ้าเฮาไปตั้งจุดแต่โฮมนะพามาตั้งโดยสกิดก็ผ่านนี่หมดผ่านศาลแม่นางแก้วผ่านที่ม่อนพระ42 เมืองสถาญาติโยมครับเลือดจากโดยสกิดเชียงใหม่มาเหลียวพอทางซ้ายมือก่อนเลยโดยนางแก้วว่านิ้วเดียวจะหันพระศาสตร์3 องค์ตั้งตระงานตอนนี้ก็เป็นแค่เปลือกปูนอยู่ยังไม่ได้ลงสีลงหยังเนาะ
รอระยะเวลาให้มันปูนมันเซตตัวอย่างตัวก่อนแล้วก็โอกาสปันหน้าเขาจะมีพิธียกชัดนะยกยอดบนห้องว่ายอดพระธาตุตอนนี้ก็พระธาตุยอดพระธาตุของดอยสุเทพพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพระวรรณวิกรมก็ได้นำไปประดิษฐานไว้ที่พระธาตุดอยสุเทพเป็นเวลา3 เดือนยอดของพระธาตุดอยตุง2 ยอดก็ได้นำไปประดิษฐานที่พระธาตุดอยตุง3 เดือนก็จะถือว่าเป็นมงคลเป็นมังกรละเขาได้หน่อเนื้อของพระธาตุประจำเมือง2 จังหวัดมาประดิษฐานบนม่อนพระศรี2 เมืองที่นี่ก็เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้เดินทางผ่านไปผ่านมาแวะขึ้นมาพักผ่อนจะไปเจียงใหม่จะไปเจียงแสนเจียงใหม่พักรถให้กำหยุดยั้งตรงนี้ฮือรถมันหายฮ้อนฮือคนมันหายเหนื่อยขึ้นมาตั้งบนนี่ก็มีห้องน้ำห้องท่าเพียบพร้อมศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของพระครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตครูบาอาจารย์ที่ได้ก่อร่างสร้างแปลงมาก็มาถึงตกทอดถึงหมู่เฮาตั้นทั้งหลายเนี่ยก็ได้สานต่อเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองซึ่งครูบาอาจารย์ก็ได้กล่าวนามไปแล้วและในที่สุดนี้แล้วสถานที่นี้ก็จะเป็นของหมู่เฮาตั้นทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาช่วยกันคนละเล็กก็น้อยบางคนก็ฮับดินกีบางคนก็ฮับปูนฮับทรายก็ปัตตานุโมทนาตัวในวันนี้มาจัดรายการที่บนดอยบนม่อนพระเจ้า4 เมืองปกติอาตมาภาพจัดรายการอยู่ในห้องบ่มีเสียงยังเข้าสักอย่างเพราะว่าเป็นห้องกระจกแต่พอมาอยู่วันนี้ก็ลมก็ตีเข้ามาเสียงเลิศก็ได้ยินบางครั้งเพราะว่าบนดอยเลิศสายถนนเลิศผ่านไปผ่านมาการประกอบกิจกรรมหรืองานของวันวัด4 เมืองเนี่ยศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสาระธรรมะก็ขอเอ่ยว่าสถานที่ตรงนี้ตั้งแต่อดีตปีประมาณ2519หรือ2520เนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นได้ก่อร่างสร้างแปลงไว้ว่าญาติโยมเพิ่นขับเลื่อนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็กดแต่ใส่แม่นางแก้วขอบารมีเจ้าแม่นางแก้วเพิ่นเดินผ่านทางปลอดภัยทีนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาคิดว่าเฮาควรจะมีสถานที่เป็นเชิงพุทธก็เลยได้มาสร้างสถานที่ตรงนี้ไว้แล้วก็ตกทอดมาถึงหมู่เฮาตั้นทั้งหลายแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันทุกวันนี้ก็สถานที่นี้ก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาดูแลเปลี่ยนเปลี่ยนไปกันมาตั้งแต่แปลงจนถึงมาถึงวันเนี่ยก็ไปมากันนี่ตลอดส่วนหนึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์แรงศรัทธาจากท่านเจ้าของสถานที่ก็คือเขตพื้นที่ของเปิ้นคือฝ่ายอุทยานแล้วก็กำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่อันนี้ก็ถือว่าเฮาท่านทั้งหลายนั้นยังประโยชน์ก็คือยังประโยชน์ให้ท่านทั้งหลายเวลาท่านหลายเดินทางผ่านไปผ่านมามันก็จะได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจขึ้นมาแล้วเย็นสบายห้องน้ำห้องท่าก็มีอันนี้ก็เฮาท่านทั้งหลายบางครั้งบางคราวเนาะเฮาบ่ได้มีโอกาสไปทำบุญอย่างที่ไหนเกิดเดินทางมาผ่านมานี้ก็แวะได้ศรัทธาญาติโยมเนาะในค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็จะขอเอ่ยในเรื่องของการทำบุญตุยเนาะที่ผ่านมามีญาติโยมได้ร่วมฝากทำบุญมานี่ก็หลายผู้หลายท่านบางครั้งอาตมาก็เอาไปประกาศที่วัดอาตมาที่ออกสถานีขึ้น 94.50 เมกะจานโมเดิร์นเรดิโอแต่นี้ก็ได้รับมาได้ 2-3 วันก็ขอประกาศประตานุโมทนาแม่จันสมนางสาวเจริญบ้านสายมูลเนาะทำบุญพระเจ้า4 เมือง100 บาทโยมแม่อุ้ยเอ้ยนายนาบ้านหนองบัวร่วมทำบุญพระเจ้า4 เมือง300 บาทโยมแม่วิไลพรแก้วคำแดงบ้านสาหมู่3ร่วมทำบุญพระเจ้า4 เมือง100 บาทโยมแม่วิไลพรแก้วคำแดงนี่ก็แฮม100 บาทเนี่ยผมบอกทำ2 อย่างเนาะพระธาตุตัวพระเจ้า4 เมืองตัวพระตานุโมทนาสาธุ
แล้วก็อันนี้นายบุญมีนางบัวขาวก็ตัวสื่อนิ้วเดียวอาตมาอ่านบัตรทัดเนอร์บ้านสาเจริญหมู่16ต้องทำบุญ100 บาทแล้วก็มีแม่สีทรสมบุญมาทำบุญพระเจ้าสีสองเมือง200 บาทแล้วก็นายบุญมีนางบัวเรียวนวลยิ่งนายบุญมีนางบัวเรียวนวลยิ่งอันนี้ทำบุญบูชาแม่นางแก้ว100 บาทก็ประตานุโมทนาสาธุเนาะนี่สงสัยลูกจะเขียนเฮือตัวนิ้วเดียวนะเอาละสถาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระได้สละความอบอุ่นความสบายกายสบายใจได้มาจำวัดหรือว่าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ตีม่อนพระศรีสองเมืองนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นมีความเสียสละที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นสำเร็จลุล่วงด้วยเจตนาลมสืบสานเจตนาลมวันนี้ชาญาติโยมทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำกันนั้นล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลล้วนเป็นบุญเป็นกุศลบุญนั้นเป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายบุญนั้นแผ่ไปถึงภพหน้าภพนี้ภพหน้าถ้าเราได้ทำบุญสิ่งที่เราได้ทำบุญแล้วเราหวังอย่างศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางผู้บางท่านก็หวังแต่ความสุขความเจริญอันนี้คือความปรารถนาที่เราตั้งแต่หลายนั้นได้ร่วมกันทำมาแต่ทีนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าเราบ่ได้มาทำบุญล่ะเปิ่นจวนเราทำบุญเราก็มีโอกาสได้ไปหรือว่าเราก็บ่สบายเราอยู่ตรงบ้านมาก็ทุกข์ก็ยากมีอย่างเดียวพุทธเจ้าบอกสาธุคำว่าสาธุเนี่ยแปลว่าดีแล้วถึงแม้ว่าเขาบอกมีปัจจัยเขาบอกมีเงินทองหรือว่าทรัพย์สิ่งของจะไปร่วมทำบุญคือเปิ่นท่านเปิ่นมาชักชวนว่าโอ้ตอนเนี้ยบ่ค่อยสะดวกบ่ค่อยสบายก็ขอบูชาสาธุเนอสาธุบุญตุยบุญนี้จะเกิดขึ้นโดยเจตนาที่เขาตั้งมั่นและบริสุทธิ์ใจที่เขานึกถึงความดีนึกถึงสิ่งที่มันบริสุทธิ์ออกมาจากใจก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแต่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางครั้งเราทำงานมันบอกค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญเนี่ยบางผู้ท่านก็ฝากมาเนี่ยอย่างอาตมาได้ประกาศชื่อไปตะกี้เปิ้นก็ฝากบุญมาก็คือฝากปัจจัยมาที่เพิ่งได้เพิ่งมีนะฝากมาแล้วก็โอ้เมตตาครูบาฝากร่วมทำบุญที่บ่อนพระเจ้าสีสองเมืองเนออาตมาภาพก็รับมาก็อนุโมทนาสาธุนะก็ได้สิ่งที่ดีโยมที่ฝากมาก็สาธุตัวมาอันนี้แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นว่าถ้าหากใครอยากจะมีกลิ่นปากที่หอมว่าปากหอมนี่นะเปิ้นบอกว่าคือกล่าวคำว่าสาธุคำว่าสาธุแปลดีแล้วแปลว่าดีแล้วถ้าคนใดปากเปี้ย ปากเปี้ยปากเจ็บปากสัดปากขว้างเปิ้นว่าปากจะเหม็นนะเท่าแล้วก็คนฟังมันก็ฟังบ่ม่วนหูจะตายญาติโยมทั้งหลายฟังบ่ม่วนหูบ่ไพเราะเพราะพริ้งก็จะทำให้คนอื่นนั้นหนีห่างไปนะคำว่าปากเหม็นคือคนบ่เข้าใกล้แหละโอ้ปากเจ็บปากเปี้ยเนี่ยอีน่ะแต่คนใดอู้จาอ่อนน้อมอู้จาหวานบนเขาว่ามีปิยวาจอ่อนหวานเนี่ยก็จะมีแต่คนฮักคนใคร่คนเข้าหานะก็เป็นที่นิยมชมชอบเท่าสังเกตพอเตอะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าเฮาตั้งหลายนั้นบางครั้งได้ยินคำอู้เนี่ยปนว่าอู้คือเป็นฮักอยากนักจักหวังอู้คือเป็นจังกำเดียวก็ได้แต่ลองเอ็กปัดเขาจะจังหัวนะถ้าอู้เปิ่นฮักนี่เปิ่นก็อู้ม่วนจาวานมีแต่คนโคตรเข้ามาใกล้น่ะใครอู้ใครจ่าตัวแต่ลองไปเอ็ดปัดกาแปลงหน้าบึ้งตึงใส่น่ะหน้าคิ้วนิ้วขมวดอีน่ะก็คนอื่นก็บ่เข้าใกล้ละพ่ออย่างพ่อพ่นกัวน่ะพ่อหน้าอย่างมักอย่างยักอย่างมานอีน่ะอันนี้แหละอู้เปิ่นฮักอยากนักจักหวังอู้เปิ่นจังกำเดียวก็ได้ทีนี้ว่ากล่าวคำว่าสาธุใครอยากจะปากหอมคือกล่าวคำว่าสาธุเนี่ย
มันมีเรื่องเล่าอยู่สถาญาติโยมสาธุทั้งหลายนะเรื่องเล่าที่เมืองสาวัตถีแคว้นโกศลเนี่ยมีชายคนหนึ่งได้ฟังพระธรรมเทศนาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องต่างๆและเรื่องของโทษของการครองเรือนนะตัวนายคนนี้หรือหนุ่มคนนี้ก็มีความปรารถนาที่จะบวชเพราะว่าฟังแล้วมันรู้สึกว่าทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขใจเพราะว่าฟังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็อยากมีความปรารถนาที่อยากจะออกบวชเพื่อแสวงหาความสงบในเพศสมณธรรมหรือว่าบวชเป็นพระนี่นะก็จึงได้ปิกไปบ้านก็ไปอู้จากับภรรยาหรือว่าเมียเนี่ยว่าโอ้ต่อไปเนี่ยอ้ายขอลาน้องไปบวชเนอะตั้งใจจะบวชและจะภาคเพียรอยู่ในสมณธรรมหรือเพศบรรพชิตเนี่ยตามที่ปรารถนาแล้วก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยรู้สึกใจนี้สงบผู้เป็นภรรยาหรือเมียเนี่ยก็บอกว่าโอ้ถ้าอ้ายมีความปรารถนาจะอั้นก็ตามแต่อ้ายเตอะนะถือว่าเขาทั้งสองนั้นได้มาครองเรือนกันเนี่ยก็คงจะสิ้นสุดกันตัวอีตอนนี้ต่างคนกับต่างเดินคนละเส้นทางละนะหลังจากนั้นต่อมาพระเจ้าประเสนที่กุศลราชาหรือพระเจ้าประเสนที่กุศลเนี่ยก็ได้ไปปะไม่ยิงผู้เป็นเมียเก่าของชายคนนั้นน่ะก็อยู่คนเดียวเนาะโอ้ก็บอกฮู้จะใดก็มีความปฏิพัติเป็นว่าพระเจ้าประเสนที่กุศลเนี่ยมีความปฏิพัติต่อเมียเก่าของชายคนนี้ก็เมื่อเข้าไปสอบถามความเป็นไปมาแล้วก็จึงได้ฮู้โอ้ก็เกิดความเอ็นดูเนาะเอ็นดูสงสารในแม่หญิงคนนี้ก็จึงรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ทหารทั้งหมดนำนางเนี่ยเข้ามาเลี้ยงในพระราชวังเอามาเป็นสนมก็ว่าได้แล้วก็ตั้งให้เป็นเพราะว่าเท้านางกำนันนะเท้านางกำนันต่อมาอยู่ไปอยู่มามีอยู่วันหนึ่งราชบุตรทั้งหลายเนี่ยได้นำดอกนี่ลูกบนบัวเขียวมาถวายพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยประมาณ1 กำมือพระองค์ก็จึงประทานให้แก่เท้านางคนละดอกนะฝ่ายสตรีนี่ก็ที่เป็นภรรยาของชายทั่วไปคือไม่ยิงคนนั้นนะก็ไปที่ชายที่เป็นบวชไปถวายง่ายถวายผัวเก่าที่บวชเป็นตู้เจ้าอีเนาะเมื่อรับไปแล้วก็เกิดความยิ้มแย้มแสดงความดีใจแต่พอดมกลิ่นดอกบัวนี่แล้วเนี่ยนางก็กั้นน้ำตาได้ไม่ไหวเพราะอย่างก็ให้อยู่หันตลอดเวลาพระเจ้าประเสนที่โกศลนี่ก็สงสัยก็ดอกบัวคือคนดอกนางนี่อย่างมาให้โซจะได้นะพระองค์ก็จึงถามว่าเหตุใดเนี่ยนางถึงยิ้มแล้วก็ให้เพราะอันอย่างนางคนนี้ก็กราบทูลว่าที่เหตุที่หม่อมฉันยิ้มเนี่ยเพราะหม่อมฉันดีใจที่พระองค์ทรงพระกรุณาประทานดอกบัวแต่พอหม่อมฉันดมดอกบัวแล้วหอมเหมือนกินปากสามีเนี่ยสุมาเถอะเนาะเมียเพิ่นอยู่ผัวเมียอยู่ด้วยกันเพิ่นใกล้กันเพิ่นก็มีความปฏิพัติมีได้หูกินกันอีเนี่ยบกองหม่อมฉันดมกลิ่นดอกบัวแล้วกลิ่นดอกบัวนั้นเหมือนกลิ่นปากของสามีที่ไปบวชหม่อมฉันก็ถึงความหลังหม่อมฉันถึงร้องให้พระเจ้าประเสนที่โกศลก็คิดอยู่ในใจว่าต้องการจะพิสูจน์วาจาของนางเนี่ยก็จึงโปรดให้ประดับพระราชวังเนี่ยด้วยของหอมทั้งหมดนะเว้นแต่ดอกบัวเนี่ยแล้วอาราธนาสมเด็จองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยและหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาฉันภัตตาหารในพระราชฐานหรือในพระราชวัง
แล้วมีพระราชดำรัสถามแม่หญิงคนนั้นว่าพระมหาเถระองค์ไหนที่นางอ้างว่าเป็นสามีของนางที่หนีไปบวชนางคนนั้นก็จี้ไปที่พระมหาเถระรูปหนึ่งเมื่อเสร็จจากการฉันภารกิจแล้วพระเจ้าประเสนที่กุศลก็อาราธนาให้พระเจ้าและภิกษุองค์อื่นให้กลับหรือปิกไปวัดให้ก่อนเว้นแต่พระมหาเถระที่นางชีนั้นขอให้ท่านได้อยู่ก่อนเพื่อให้กล่าวอนุโมทนาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปิกไปแล้วเนี่ยพระมหาเถระก็จึงกล่าวอนุโมทนาด้วยน้ำเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งและก็มีกลิ่นหอมฟุ้งออกจากปากพระมหาเถระรูปนั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจดอกเต็มพระราชวังชะตาญาติโยมทั้งหลายที่พระเจ้าประเสนที่กุศลเนี่ยนำมาประดับประดาเนี่ยกินที่ออกจากปากพระมหาเถระผู้ที่อนุโมทนาเนี่ยก็กลบกินดอกไม้ทั้งหมดทั้งปวงเลยขนาดเต็มพระราชวังกินปากของพระมหาเถระนั้นหอมฟุ้งไปทั่วพระราชวังเหมือนกินกระบูลและกินพิมเสนผสมกินกิษณาหอมยิ่งกว่าดอกบัวแหมนะปรากฏการณ์จะอี้เกิดขึ้นแก่หมู่ชนทั้งหลายในพระราชวังก็เกิดความอัศจรรย์ใจส่วนมหาเถระผู้นั้นนะก็ได้ยืนนิ่งสงบอยู่พระมหากษัตริย์เมื่อหันเป็นจริงดังอันเกิดจึงกราบทูลก็แล้วก็ทรงมีความโสมนัสดีใจแล้วก็นมัสการพระมหาเถระนั้นเสร็จสิ้นจากภารกิจอนุโมทนาแล้วก็กลับไปสู่วัดพอถึงตอนเจ้ามาพระเจ้าประเสนที่กุศลก็จึงเสด็จไปสู่ยังพระวิหารเจตวันถวายนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลถามว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญเหตุใดปากของพระมหาเถระผู้นั้นจึงหอมนักหนาหอมกว่าดอกที่ข้าพระเจ้าประดับในพระราชวังทั้งหมดท่านพระมหาเถระรูปนั้นท่านได้สร้างกุศลอันใดมากะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงนั่งนิ่งแล้วพระองค์รู้ด้วยข่ายพยานพระองค์และก็ตอบว่าดูก่อนท่านมหาบพิตรเหตุที่พระมหาเถระรูปนั้นมีกลิ่นปากหอมฟุ้งขจรฟุ้งไปไก่นั้นหรือหอมอย่างยิ่งนั้นก็เพราะว่าบุพชาติปางก่อนพระเถระรูปเนี้ยได้ฟังพระสัทธรรมอันไพเราะจับใจเต็มตื้นด้วยความปิติยินดีจึงออกปากลุดวาจามาคำว่าสาธุสาธุสาธุเต้าอั้นอานิสงส์แห่งการฟังธรรมก็จึงมีผลให้ได้มีกลิ่นปากหอมนับตั้งแต่นั้นมาพระพุทธศาสนาก็จึงนิยมใช้คำว่าสาธุนิยมใช้คำว่าสาธุคำว่าสาธุในภาษาไทยเนี่ยป้นแปลว่าดีแล้วเห็นชอบแล้วเท่ากับว่าการทำบุญข้อหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ3ประการมีอยู่ข้อหนึ่งในจำนวน10ข้อชะตาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั่นก็คือปัตตานุโมทนาใหม่แปลว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาฉะนั้นชะตาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมันบ่แปลกเลยที่เฮาตั้นทั้งหลายบางครั้งเฮาทำบุญแล้วหรือไหว้พระรับศีลหรือบางครั้งเฮาได้ฮือทานฮืออย่างก็ดีเฮามักจะกล่าวคำว่าสาธุสาธุดังนี้ฉะนั้นชะตาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้คนนั้นเป็นคนที่มีจิตใจงดงามมีจิตใจดีนะมีจิตใจที่ทำให้เฮานั้นทั้งหลายนั้นได้ประสบความสุขกายสบายใจฉะนั้นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายได้รับได้ทราบหรือว่าได้ฟังจากพระเถระผู้ใหญ่ก็ดีก็จะมีการตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นสัญญาณขึ้นสัญญาณ
จะลุดวิทย์ไม่ลุดเนอะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในส่วนของการที่เราได้สตับรับฟังพระธรรมเทศนาก็ดีได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์หรือปราชญ์ผู้รู้ก็ดีบางครั้งบางคราวเราฟังธรรมในวัดเราก็ตั้งใจฟังมีบางคนบอกว่าโอ้เมากับอู้กันว่าฟังธรรมพระเจ้าก็จะเป็นบาปเป็นกรรมดังเช่นการที่เราได้ไปวัดไปวาเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่เราตั้งทั้งหลายได้สตับแล้วฟังธรรมเนี่ยยังเข้าพรรษาก็เนี่ยเราจะมีทำเรื่องเป็นเรื่องบางเรื่องก็มี10ก็ผูกบางเรื่องก็มี7ผูกฟังธรรมเนี่ยทำให้เรานั้นได้ข้อคิดได้ข้อเตือนใจถ้าฟังแล้วตั้งใจทำตั้งใจฟังและนำไปประพฤติปฏิบัติฉะนั้นคำว่าสาธุก็เกิดขึ้นในพุทธศาสนาเราก็จึงเป็นเหตุที่ศรัทธาญาติโยมบางครั้งเราทำบุญก็จะสาธุแล้วว่าความบังเอิญเนี่ยศรัทธาญาติโยมหลายความบังเอิญในทางพุทธศาสนาเนี่ยบางมีคำว่าบังเอิญนะศรัทธาญาติโยมอาจจะมีแก่การสร้างสมบุญขึ้นมาเพิ่นบอกว่าในโลกนี้บ่มีอย่างเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมากับชีวิตของเราเกิดขึ้นมาครับชีวิตของเราศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีทั้งดีและบ่ดีบ่มีอย่างบังเอิญมันมีเหตุและมีผลที่ทำให้เกิดศรัทธาญาติโยมฉะนั้นความว่าบังเอิญเราจะเข้าใจอย่างไรถ้าหากเราศึกษาธรรมะดีๆและเข้าใจคำว่าบังเอิญทั้งสิ้นนี้จะเกิดขึ้นก็เพราะว่าการที่กรรมของเรานั้นนำมาตั้งแต่อดีตชาติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเราเกิดมาแล้วนับชาติประท้วนน้ำตาที่เสียจากความพลาดพลาดจากคนที่เราฮักก็นับรวมกันได้นักกว่ามหาสมุทรแห่งนักกว่ามหาสมุทรทั้ง4ดังนั้นเราจึงได้เคยพบปะผู้คนมามากมายจนคนผู้ที่เดินบนถนนไปมานี้ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องร่วมท้องกับเราทั้งสิ้นจากคำอธิบายข้างต้นอย่างเป็นเหตุนั่นก็คือกรรมจัดสรรให้ได้มาพบเจอกันรู้จักกันได้พึ่งพาอาศัยกันมาเกิดเป็นพ่อมาเกิดเป็นแม่มาเกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกด้วยกันมาเป็นเพื่อนมาเป็นแฟนมาเป็นคนฮักมาเป็นมิตรและก็มาเป็นศัตรูมาเป็นครูมาเป็นลูกศิษย์อย่างต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากกรรมที่นำพามามันไม่ใช่ความบังเอิญทั้งนั้นถ้าทุกคนมีกรรมเป็นตัวเองกรรมนั้นเป็นแดนเกิดกรรมเป็นที่กำหนดฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์อันดีกันมาก่อนก็ตามแต่ประกอบด้วยกรรมที่เขาได้ทำมานั้นเพื่อเขาจะได้มาใช้กรรมหรืออาจจะอธิษฐานได้มาพบกันแห่งในชาติต่อไปฉะนั้นสิ่งที่คำว่าบังเอิญในพุทธศาสนาก็จึงไม่ใช่หลักที่จริงเป็นคำที่ว่ามาจากกรรมหากใครเคยไปในสถานที่ใดๆแล้วรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นโดยที่เฮาเกิดมาก็บ่เคยมาก่อนอันนั้นแหละมีความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เฮาได้มานั่นคืออดีตชาติที่เฮาได้ไปสถานที่นั้นได้เกิดสถานที่นั้นมันก็มาถึงชาตินี้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนหลายพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุและผลศรัทธาญาติโยมเป็นเรื่องของเหตุและผลทุกสิ่งบ่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆบ่ได้มโนเนี่ยบ่ได้พุทธวาสมัยนี้พุทธวาเป็นทิพย์บ่ใช่บ่หรือว่าบ่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดมาโดยบังเอิญทุกสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วล้วนมีเหตุที่เกิดขึ้นมาทั้งสิ้นดังกับอย่างเช่นพระ
มหาเถระรูปหนึ่งมีนามว่าพระอัจฉริ พระอาจารย์ชี้นี่แสดงธรรมแก่ท่านพระสารีบุตรว่าธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุนั่นคือการที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกันเป็นเพราะได้กระทำเหตุคือทำกรรมมาแตกต่างกันกรรมที่ได้กระทำนั้นไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะหรือมีฐานะแตกต่างกันและก็มีอุปนิสัยแตกต่างกันแม้กระทั่งลูกที่เกิดมาต้องพ่อต้องแม่เดียวกันเนาะก็ยังมีอุปนิสัยแตกต่างกันกรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าจะได้ลาภก็ต้องเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศได้รับความสุขก็ต้องมีความทุกข์เข้ามามีสรรเสริญก็มีนินทาอันนี้ถ้าอูไปแหมอย่างนึงก็คือโลกกระทำ8ฉะนั้นอนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมอนาคตเขาจะเป็นจะใดก็อยู่ที่การกระทำหรือกรรมของเขาเนี่ยที่เขาทำอยู่ณปัจจุบันนี้กรรมในอดีตมันโตยมานับได้ว่ามาแบบเขาบอกหูตัวเพราะว่าอดีตถ้าเราทำบดีไว้กรรมนั้นมันก็จะมาตอบสนองแต่เป็นสิ่งที่ยังบ่เกิดขึ้นเพราะก็ต้องมีเหตุในปัจจุบันร่วมตัวตถาญาติโยมทั้งหลายความพยายามในปัจจุบันนี้แหละก็จึงทำให้เกิดผลในอนาคตจะสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์ก็อยู่ที่กรรมที่เราทำในปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ด้านใดหรือจะเปลี่ยนแปลงไปถึงหมดก็อยู่ที่กรรมเราทำปัจจุบันนี้คนเฮานั้นก็จึงบุคคลละคำว่าบุญหรือว่าทอดทิ้งคำว่าบุญชีวิตตลอดชีวิตที่เกิดมานั้นก็จะต้องสั่งสมซึ่งบุญกุศลบุญนั้นเป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายแต่นั้นจะทายาทโยมทั้งหลายการกระทำทุกอย่างย่อมมีผลเฮาฮ้องผลนั้นว่าวิบากเฮาฮ้องผลนั้นว่าวิบากสิ่งใดที่เกิดขึ้นก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยมาพร้อมๆกันกรรมก็จึงสามารถส่งผลหรือให้วิบากนั้นได้เมื่อเฮาบ่มีโชคเฮาก็บ่ได้สิ่งของที่เฮาตั้งใจเมื่อเฮามีโชคเฮาก็จะได้สิ่งของที่ตั้งใจได้โดยบ่ต้องไปลงทุนลงแรงนั่นคือว่าบุญเก่านำมาหนุนแล้วบุญกรรมโชคลาภจะบ่สามารถเกิดขึ้นได้มาลอยๆหรือบังเอิญโดยบ่มีเหตุและปัจจัยฉะนั้นจะทายาทโยมทั้งหลายบางผู้บางท่านอาจจะเป็นผู้ที่แสวงโชคนักเสี่ยงโชคต่างๆเขาก็ต้องดูว่าที่เพิ่นได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นรางวัลที่1นั่นนะก็เพราะว่าบุญเก่าเพิ่นมาตึงบุญที่เพิ่นได้สั่งสมไว้มาถึงจัดนี้เพิ่นถึงได้ลอตเตอรี่ได้รางวัลเนี่ยฉะนั้นมันเป็นเหตุและปัจจัยตัวมาทีนี้เรามามองปัญหาบางคนนี่มีปัญหาจะทายาทโยมหลายมีปัญหาแก้บ่ตกแก้บ่ออกโอ้กึดในก็มืดตึกมืดแปดบ้านแล้วในเมื่อแก้ปัญหาบ่ได้หนีปัญหาก็เลยไปทำอัตตวิบากกรรมนั่นก็คือทำร้ายตัวเองอย่างเช่นฆ่าตัวตายพ่องยังแขวนคอโดดน้ำพ่องโดดตึกพ่องเป็นต้นดิ้งตัวเองตายพ่องเป็นต้นทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันย่อมมีสาเหตุทั้งนั้นกิ่งไม้ตกใส่หัวก้นก็เพราะว่ากิ่งไม้นั่นน่ะมันแห้งแล้วคนไปอยู่พื้นต้นไม้แล้วก็เผอิญจังหวะที่มันหล่นลงมานะโดนใส่หัวล้มนี่ก็เกิดจากกรรมแต่อดีตทั้งนั้นเหมือนคำว่าใครกินคนนั้นก็อิ่มคนอื่นอิ่มแทนบ่ได้ท่านั้นถ้าทายาทโยมทั้งหลายกรรมตัวนี้เป็นตัวกำหนดกรรมเป็นตัวกำหนดกรรมเป็นตัวแดนเกิดท่านั้นถ้าเฮาบอกฮู้ว่ากรรมเฮามาชาติก่อนมาเป็นยังไงแต่อยู่ณปัจจุบันนี้เฮาก็สมควรที่จะทำบุญไว้หนักๆเหมือนเฮาได้เอาเงินไปฝากไว้ธนาคาร
ถึงเวลาเฮาก็ไปกดไปเบิกเอามาก็ได้ใจได้จ่ายแต่ถ้าเฮากดเบิกติ๊กๆเอาบ่เอาเงินบ่เอาอย่างไปเข้าธนาคารถึงเงินหมดมันก็ว่าสามารถที่จะกดออกมาได้บุญก็เหมือนกันเฮาได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินี้ถ้าเฮาได้อธิษฐานบุญกินบุญเก่าเฮาเติมบุญใหม่เข้าไปอย่างทุกวันนี้ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมทำบุญเนี่ยมาร่วมกันเติมบุญใหม่เติมเข้าไปให้มันเต็มนะเติมทีละนิดทีละน้อยมันก็จะเต็มองค์เต็มไหเต็มสิ่งที่เฮาปรารถนาได้ฉะนั้นถ้าเฮากินบุญเก่าเสี่ยงบุญใหม่บ่เติมมันก็บ่มีประโยชน์สุดท้ายเฮาก็จะบ่มีอะไรอย่างเหมือนเดิมที่ว่าเกลือรักษาความเค็มเนี่ยสถาญาติโยมหลายเกลือมันเค็มอะไรมันก็เค็มอย่างอันฉะนั้นสถาญาติโยมความบังเอิญในโลกบ่มีในโลกทุกสิ่งทุกอย่างถูกจากกรรมลิขิตทั้งนั้นบุญกุศลที่เราทำนะบอกว่าจะเป็นบุญน้อยบุญนักมันก็จะเป็นบุญส่งผลเขาฉะนั้นสถาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็ได้บรรยายมาถึงเวลา3 ทุ่มเนาะเหลือ1 ชั่วโมงนะที่จะได้บทเวลาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำบุญเนี่ยสถาญาติโยมเพิ่นบอกว่าบุญเป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายถ้าเราทำบุญเนี่ยทุกคนทุกท่านมีเทวดาประจำตัวนะเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกคนมีเทวดาประจำตัวแล้วทุกคนทุกท่านมีเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันหมดนะเมื่อเราทำบุญเราก็มันอุทิศส่วนบุญกุศลนะตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องนะญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวให้เพิ่นได้เมตตาให้เพิ่นได้นำพาเขาเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยฉะนั้นถามทุกคนถามเป็นคำถามในใจว่าตึงวันเนี่ยเทวดามีแต่ก่อจะได้ว่าบหันนะเทวดานั้นในหลักพุทธศาสนาแล้วเปิ้นอยู่ภพภูมิของเปิ้นก็มีอยู่นะเพราะว่าเปิ้นเนี่ยเสวยภพภูมิตามชั้นต่างๆตามบุญที่เปิ้นได้ทำมานะตามบุญที่เปิ้นได้ทำมาแล้วเทวดาประจำตัวเขาล่ะนะบางคนก็จะถามเทวดาประจำตัวเป็นไผนะเทวดาประจำตัวนั่นก็คือพ่อแม่ของเฮาในทุกภพทุกชาติพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเฮานั้นถ้าท่านล้มหายตายจากไปแล้วเพิ่นก็จะเป็นเทวดาคอยปกป้องรักษาเฮาผู้เป็นลูกเฮาผู้เป็นลูกก็มันทำบุญสุนทานกันเข้ากันน้ำไปให้เปิ้นนะเปิ้นก็จะโตยเฮาไปทุกภพชาติแล้วก็ยังมีสายใยบุญแหมอย่างหนึ่งที่คอยห่วงใยเฮานะคอยช่วยเหลือเฝ้าเฮาดูแลทุกอย่างหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องและผู้มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่เคยใกล้ชิดกับเฮาอันนี้คือว่าเทวดาสิ่งต่างๆบางครั้งเฮาบ่ฮู้ก็ยังมีแหมนักนะสร้างบุญทุกครั้งบอกว่าบุญน้อยบุญใหญ่จะเกิดจากช่องทางใดก็ตามนะอย่างบางผู้ท่านนี่มาทำบุญบ่ได้ก็โอนเข้ามานะโอนเข้ามาทางบัญชีห้องโอนมาทำบุญห้องนะอันนี้ก็ตามช่องทางต่างๆเพราะฉะนั้นบอกว่าบุญเล็กบุญน้อยก็จะได้แต่หลายคนที่ได้สูญเสียพ่อแม่ญาติพี่น้องไปบางครั้งเขาไปทำบุญเนี่ยก็ต้องระบุชื่อเพิ่นเนาะนะแล้วก็รวมถึงการที่เขาได้อุทิศส่วนบุญกุศลญาติน้ำหมายตาลเป็นตัวด้วยนะไปหาเพิ่นตัวในชีวิตของเขาที่ผ่านมามันเจอเรื่องหลายอย่างบางครั้งเรื่องที่เขาบ่ได้นึกมันก็เกิดขึ้นมาเนี่ยบางครั้งนึกว่าจะบ่ผ่านไปละมันก็ยังผ่านได้ก็นั้นน่ะด้วยบุญกุศลที่มาสนองตอบเขาถือว่าเป็นกุศลนะผลพลอยได้ที่มาตอบเขาการอุทิศส่วนบุญกุศลก็ต้องทำด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและก็ระลึกถึงผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายอธิษฐานแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้เพิ่น
ฉะนั้นตาญาติโยมทั้งหลายบุญจะรักษาคุ้มครองเฮาก็ด้วยเฮาที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นและมีความเอื้ออารีต่อผู้อื่นบุญกุศลนั้นมันก็จะเกิดสิ่งที่เพิ่นบอกว่าทำให้เฮานั้นมีความสุขกายสบายใจตาญาติโยมทั้งหลายเนาะในค่ำคืนนี้เรื่องราวต่างๆที่อาตมาภาพได้กล่าวไปแล้วว่าบางครั้งสิ่งที่เฮาบ่สามารถจะมองหันได้ก็จะโดนบันดาลให้เฮาทั้งหลายนั้นได้พบเจอกับสิ่งที่เฮาบ่คาดคิดนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เฮานั้นได้เจอสิ่งที่ทำไว้นะทีนี้บางคนบางท่านเพิ่นก็มาถามว่าบุญนั้นมันหมายถึงอะไรอย่างนะบุญมันเป็นตัวจะได้ปากเปล่าประกาศว่าช่วยมาร่วมทำบุญบุญนั้นมันถึงอะไรอย่างหมายถึงอะไรอย่างบุญมันเป็นตัวจะได้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายคำว่าบุญมาจากภาษาบาลีมาจากภาษาบาลีปุญญะแปลว่าการกระทำความดีหรือเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์กำจัดสิ่งเศร้าหมองคือกิเลสให้ออกจากใจแล้วก็ลดละเลิกความโลภความโกรธความหลงความหันแก่ตัวอันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาการทำบุญนั้นก็มีด้วยกัน10อย่างด้วยกันตาญาติโยมที่แน่ๆที่เฮาฮู้จักกันก็คือ1ทานนี่ก็คือการให้หรือเพิ่นฮ้องว่าทานนามัยการเสียสละบ่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองสิ่งของต่างๆเพื่อลดลดความตนีขี้เหนียวผลของการให้ทานดังกล่าวนั้นก็จะทำให้เฮาเป็นผู้ที่เกิดความอิ่มเอิบใจผู้รับก็ได้ความสุขกายสบายใจอันนี้เรื่องของทาน2การรักษาศีล5รักษาศีลหรือศีลไมยหมายถึงการประพฤติทางกายวาจาให้เรียบร้อยบ่ไปเบียดเบียนคนอื่นบ่ว่าทางกายทางวาจาบ่อู้ส่อเสียดบ่ยุแยงแต่แข่งกลัวให้เพิ่นได้เดือดร้อนพลิกหัวกันบ่ดื่มน้ำเหล้าเมายาบุญข้อนี้ก็จะทำให้เฮากลายเป็นคนที่เยือกเย็นสุขุมเป็นคนที่เยือกเย็นสุขุมดูหน้าตาก็อิ่มเอิบเนาะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีศีลเป็นผู้ที่ปกติข้อที่3การเจริญภาวนาเนี่ยก็คือภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาเป็นการฝึกใจให้สงบหันสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงยกตัวอย่างเฮานั่งสมาธินี่นั่งสมาธิหรือนั่งวิปัสสนาอย่างก็ตามหลังจากที่เฮาสวดมนต์แล้วเฮาก็นั่งสมาธิภาวนาอันนี้ก็บุญข้อนี้ก็จะทำให้เกิดได้ปัญญาได้แก่ปัญญาแก่ผู้ปฏิบัตินั้นข้อ4การอ่อนน้อมถ่อมตนนี่หรือพ้องว่าอัปปัจจยานะใหม่ถือเป็นบุญอย่างหนึ่งเพราะเป็นการละอัตตาตัวตนของเขาเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาเลยผลบุญข้อนี้ก็จะทำให้เกิดมีความเมตตาซึ่งกันและกันมีความเมตตาซึ่งกันและกันบางคนนี่ก็เข้าหาผู้รักผู้ใหญ่ก็อ้อมน้อมถ่อมตนบางคนนี่กระด้างกระเดือกกับผู้รักผู้ใหญ่ก็บ่ฮักเนาะถ้าคนใดฮู้จักก้มๆเงยๆแหนมเจว่าไปประจบสอพร้อมใจแต่ว่าเข้าหาด้วยกิริยาท่าทางที่อ่อนน้อมก็จะทำให้เกิดมีความเมตตาจากผู้รักผู้ใหญ่ข้อที่5การช่วยเหลือสังคมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะการช่วยเหลือสังคมหรือเปิ้นฮ้องว่าวัยาวัจจะไมบุญข้อนี้ก็จะช่วยให้เกิดมีความฮักความสามัคคีกันเกิดขึ้นความสมานสามัคคีเกิดขึ้นเนาะสุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีในหมู่คณะนำสุขมาให้การที่เราได้ช่วยเหลือสังคมบอกว่าได้คนได้รับทุกข์ยากน้ำท่วมกาไฟไหม้บ้านกาอย่างกาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ไปช่วยเหลือสังคมที่เพิ่นได้รับความเดือดร้อน
อันนี้ก็เป็นเกิดความรักความสามัคคีกันเกิดขึ้นเนี่ยข้อที่6การที่ทำให้คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเขาเนี่ยอย่างเขาจวนเพื่อไปทำบุญนี่นะการที่คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเขาเนี่ยหรือพูดห้องว่าปฏิทานามัยเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยได้มาร่วมทำบุญพูดห้องว่าบันเหนียวบุญบันลังบุญไว้บอกกล่าวจักจวนกันมาทำบุญผลบุญดังกล่าวก็จะช่วยเขาเป็นคนที่พูดห้องเป็นคนใจกว้างเพราะว่าเขาเปิดใจรับคนอื่นเข้ามาเป็นคนที่ใจกว้างข้อที่7การอนุโมทนาเนี่ยอย่างการอนุโมทนาเนี่ยหรือพูดว่าปัตตานุโมทนาใหม่คือการยอมรับยินดีหลักหู้ซึกชมชื่นในการทำความดีของคนอื่นบักคิดอิจฉาตาร้อนโอ้อนุโมทนาสาธุเนอที่ได้ทำบุญนะเนี่ยก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่เฮาตัวบางผู้บางท่านนี่ไปอิจฉาตาร้อนว่าเปิ้นเนาะตั้งนอกข่าวตั้งในดำว่าเปิ้นสะปะสะเปดอันนั้นก็จะเป็นเพราะว่าวจีกรรมแก่ตัวเองไปอิจฉาไปว่าเปิ้นท่านั่นท่านี่การอนุโมทนาบุญนี่หรือว่าปัตตานุโมทนาใหม่เนี่ยคือการยอมรับยินดีและรู้สึกชื่นชมที่คนอื่นได้ทำบุญก่อนอนุโมทนาสาธุโอ้ขออนุโมทนาสาธุตัวเนอเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีข้อที่8นี่สำคัญการฟังธรรมหรือธรรมะสวนาใหม่มีประโยชน์ทั้งต่อสติและปัญญาและการดำเนินชีวิตการฟังธรรมชะตาญาติโยมทั้งหลายเฮาบ่จำเป็นต้องไปฟังธรรมในวัดก็ได้หรือเฮาบ่มีโอกาสเฮามีวิทยุครูบาอาจารย์เปิดออกรายการวิทยุเฮาฟังธรรมในวิทยุก็ได้อยู่บนบ้านฟังก็ได้อันนี้แหละบ่รู้ว่าสิ่งนี้จะให้เกิดความรู้และความเข้าใจที่แท้จริงสิ่งที่เฮาเคยฟังแล้วเฮาก็ได้ฟังแท่งแหมสิ่งที่เฮาฟังแล้วเฮาบ่เข้าใจเฮาว่าฟังแหมลืมฟังแหมติ๊กๆมันก็จะเกิดความเข้าใจขึ้นมาเนี่ยการแสดงธรรมชะตาญาติโยมหลายเป็นสิ่งการฟังธรรมเป็นสิ่งที่ได้หันสิ่งที่หูแท้จริงข้อที่9การแสดงธรรมหรือธรรมเทศนาใหม่คือการให้ข้อคิดดีๆแก่คนอื่นด้วยธรรมะผลบุญข้อนี้ก็จะช่วยให้ผู้ที่รับฟังนั้นมีปัญญาหันถึงสัจธรรมส่วนที่ผู้ให้ก็จะได้รับการสรรเสริญได้การบอกว่าการเคารพนอบน้อมบูชาอันนี้คือการแสดงธรรมอย่างครูบาอาจารย์เปิ้นออกรายการธรรมะเจ้าแจ้งอย่างทางตุลุกยองเนี่ยโอ้ตี 3เอาละลูกอาจารย์มันยงตี3ตื่นเต้าแจ้งลูกละอันนี้ก็คือการแสดงธรรมข้อที่10การทำความหันที่ถูกต้องการทำความหันถูกต้องคือหรือเป็นเพราะว่าทิฏฐุชุทกรรมคือการบัถือเอาทิฏฐิเอาตัวเองเป็นใหญ่บ่มีทิฏฐิมานะสูงเป็นคนที่มีสมาธิตลอดมีความหันถูกอันนี้คือสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาบางครั้งก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลของเราถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบางครั้งเราได้ฟังธรรมแล้วเราจะน้อมจิตน้อมใจฟังจากครูบาอาจารย์แล้วก็นำไปปฏิบัติบางครั้งเราฟังสิ่งใดที่มันบ่เข้าใจก็เอามาพินิจพิจารณาถ้าเจอครูบาอาจารย์ก็สอบถามว่าคำที่กล่าวไปแล้วนั้นเป็นความอย่างใดยังบ่เข้าใจท่องแท้ก็สามารถสอบถามได้อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านญาติโยมเนาะตอนนี้เวลา13 นาทีเนาะพอดีอาตมาวันนี้บ่ได้เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์สถานีเนี่ยก็ถ้าญาติโยมฟังอยู่ทางบ้านจะโทรเข้ามาตอนนี้ก็เปิดสายหน้าไมค์ให้ถ้าญาติโยมเนาะถ่ายติดจดตันก็จดเด้อเบอร์สายตรงมาเลยเพราะว่าวันนี้บ่ได้ยิบเอาโทรศัพท์ประจำสถานีมาสักกรรมปกติจะใช้โทรศัพท์เบอร์อันนั้นท่านที่จะโทรเข้ามาเวลานี้
ก็กดมาที่นะถ่ายจดได้ก็จดเนอะ0649982455เนาะ0649982455ตอนนี้ก็จะรับสายหน้าใหม่เนาะฟังว่าจะตาญาติโยมอยู่ที่ไหนตังใดพ้องได้รับฟังการออกอากาศสดณม่อนพระเจ้า42เมืองที่นี่0649982455นี่เบอร์โดยตรงของอาตมาภาพนะเอาละสายแรกเข้ามาแล้วจากที่ไหนตังใดเนาะเจริญพรเอาเดี๋ยวกันเนอะว่าได้ยินชัดเดี๋ยวก่อนสักครู่เนอะโยมเนอะเสียงยังออกเจริญพรเสียงมันยังมีนี่เดี๋ยวกันเนอะเอาไงล่ะยุงเดี๋ยวกันเนอะตายมาติ๊กเดี๋ยวกันใส่เข้าแล้วมันได้ทำไมมันได้เดี๋ยวกันเนอะสตาร์ญาติโยมทำมาขอเช็คคำกันเดี๋ยวกันเนอะเป็นข้อความอย่างไรนี่เดี๋ยวกันขออนุญาตแป๊บหนึ่งสตาร์ญาติโยมตัวซับจะมาเป็นอย่างแล้วเนี่ยฮัลโหลมันยังไม่ได้ยินนะโยมเนี่ยดีนะฮะชัดเจนจะดีเนาะอันนี้โยมแม่อย่างเจ้าโยมแม่ใส่ทองวันโฮงเจ้าสาธุเจ้าเนาะเสียงมันออกลำโพงสักกำเดี๋ยวนี้นะก็ชัดเจนดีตังพุ่นเนาะตังวันโฮงหนาวก็สุดมันมาได้อยู่เดี๋ยวโยมแม่วางสายกำเดียวเนาะเดี๋ยวขอทำสักเสียงใหม่อ้าวมาแล้วสาธุเจ้าอนุโมทนาเด้อสาธุเจ้าสาธุวางสายต่อไปเด้อเจริญพรเจริญพรเจ้าสาธุเจ้าจากไหนแม่น้องตาจางเจ้าเวียงหนองรองเจ้าแม่น้องตาจางเวียงหนองรองชัดเจนบ่แม่ได้ยินชัดเจนดีเจ้าวันนี้ฟ้าแมบเนอะไปทางหนองรองมุ่นนะฟ้าแมบเลยเจ้าบ่ใช่ฟ้าแมบนี่คือปกติท่านเสียงไปพูดหรอวันนี้เสียงกูว่า40,000ไปถึงหนองรองมุ่นน่ะเจ้าเสียงฟ้าแมบเสียงม้วนสาธุเนอะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะเจ้าสาธุเจริญพรจากเวียงหนองรองไปแล้วรับสายต่อไปทำไมเป็นอย่างไปเนี่ยโทรศัพท์นี่เจริญพรไปสาครับสังกุบาครับจากไหนจันกี้เล็กพอวินเนาะครับพอวินเป็นได้พ่องวันนี้หนาวก็สังกี้เล็กเบิ่งกระเป๋าหนาวเหมือนกันเลยหนาวเนาะน้อยเหลือบนดอยนี่ก้าเนาะทำแบบบุญนะถ้าจะเบาหน่อยเจริญพรถ้าว่างกับมาร่วมบุญเพนเดอร์พอวินเดอร์ครับบุญรักษาเจริญพรไว้สาครับสาธุจากสังที่เล็กเวียงป่าเป่าเนาะต้องรับสายต่อไปอนุโมทนาเนอะป่อสายมันซ่อนกับขนาดเจริญพรกราบนมัสการเจ้าสาธุโทรจากที่ไหนตั้งใดเมล่าพรบ้านปางงิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าเมล่าพรบ้านปางงิ้วเสียงชัดเจนบ่ปางงิ้วเพียงกว่าเป้าเจ้าชัดเจนเจ้าชัดเจนเนาะวันนี้ฟังได้ทั่วกันหมดหลายอำเภอหลายจังหวัดนะเจ้าจะโมทนาแล้วเมล่าพรจะมาร่วมบุญด้วยก็วันพุธแม่ขอโทษแล้วแม่ไปมาได้เจ้าเพราะว่าแม่เป็นเบาหวานจ้าแม่ก็ไปเห็นทีเจ้าเนาะไป
เป็นอย่างนอก ก็ดีที่แม่ตะกี้เตียงเนาะ เอาสาธุก็ของโยมแม่มีกำลังใจนะแม่เด้อ เจ้า เอาละบุญรักษาเจริญพรนะแม่เด้อ เจ้าขอบคุณเจ้า สาธุเจริญพร เจ้าสาธุเจ้า สาธุเวลาพรจากเวียงป่าเป่าเนอร์ต่อไปครับสายต่อไปโยมแม่วางสายก่อนวางสายเลยแม่สายอื่นเข้าไม่ได้เนาะเจริญพร นมัสการเจ้าท่านพระครู สาธุโตจากตังใด จากคุณแม่สายบัวอำเภอเทิงเจ้า อ๋อแม่สายบัวเพื่อเทิงบ่ใจสายบัวสำบ่เมาเนาะ บ่ใช่เจ้านี่อำเภอเทิงเจ้า อำเภอเทิงเนาะสาธุเทิงฟังชัดเจนไหมแม่เนาะ นี่แม่ฟังทางโทรศัพท์เจ้า อ๋อฟังทางโทรศัพท์เนาะ เจ้า สาธุได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับเจริญพรนะแม่เด้อ เจ้าไอ้แม่ไก่เนี่ยฝากเข้ามาหาสมชาติไปแล้ว อ๋อ เจ้า ฝากจันมหาชาติมาแหละสาธุเน้อ เจ้า สาธุบุญรักษานะแม่เด้อ เจ้า เจริญพร เจ้าสาธุ สาธุโยมแม่เขาปิดโทรศัพท์ตัวเด้อสายอื่นจะได้เข้ามาเนาะวันนี้ก็จะคุกคลักหน่อยเด้อเพราะว่ามันปัจจัยในห้องส่วนตัวเนาะมันบนดอยก็ต้องฮับกันนี่เดี๋ยวฮับสายเด้อเจริญพร สายท่านตะเจ้าไม่ฟังอยู่เด้อ สาธุโอนี่แม่ไรเนาะ จ้า แม่ไรปราบติดจะบันหม้อสันทราย เจ้าฟังอยู่เด้อ สาธุบุญรักษา เป็นกำลังใจพระอาจารย์รัดเลย สาธุบุญรักษาสุขภาพแม่เด้อบุญธนาแม่ไรปราบติดจะบันหม้อสันทรายเนาะตอนนี้ก็ฮับสายเจริญพร ให้สาเจ้าท่านเจ้าคุณแหละ โอ้พระเจ้าคุณจะได้มันเป็นเจ้าคุณแต่แม่เป็นพระประหลัดอยู่ มันบอกได้เป็นเจ้าคุณเตี้ย โยมแม่โทรจากไหน แต่ก็แรงมือให้น้ำเย็นนะเพิ่มยังปานแต่วัดลำปาง โอ้ห้วยน้ำเย็นเมืองปานพุ่นแหละ เจ้า เสียงชัด ตามฟังตลอดเด้อ เสียงชัดเจนกับแม่เจ้า ชัดเจนดีเจ้า สาธุสาธุ พูดตกโอ้เมื่อ โอ้ ตกคืน ดีใจเมืองปานหนาวกับแม่ หนาวกะ หั่นเนาะ พาไปทำบุญแล้วเด้อพามาสงสารไป โอ้ แล้วเด้อ แม่ลาจำสงชาติมาแต่เจ้าละอนุโมทนาโยมแม่เนอ เจ้าบุญรักษา โอ้ยเจ้า เจริญพรอันนี้มาจากเมืองปานอนุโมทนาเนอเจริญพรโยมแม่ยังไงติดแล้ว ไปแต่จะนมัสการเจ้า โทรจากตังใด เคยจากลำปางเจ้า ลำปางเนาะบ้านอย่างแม่ลำปาง บ้านจุดหลวง บ้านจุงหลวง ตรงยันงาม อ๋อ จุดหลวง ฟังชัดเจนดีแม่เนาะ ฟังชัดเจนดีเจ้า เจ้า เข้ใจการทำบุญทำทานเนี่ย สาธุเนาะการทำบุญทำทานเนาะ เจ้า อนุโมทนา ให้แล้วเนี่ยนะนี่ น่ากะ โทษทิพย์ มือปะแปบเลยมองก็แบบ น่ากะเนาะอนุโมทนาโยมแม่เนอ เจ้า บุญรักษาเจริญพร เจ้า สาธุโยมแม่ปิดโทรศัพท์กำเนอวันนี้ไม้กับใครอำนวยนะเสียงไม้กับดังชัดเจริญพร เจ้าอ้อยป่าเจ้าจากเจ้า โทรจากตังใด แหน่อำพรเป็นพมีบ้านลังกาเลี้ยงหัวเป้าเจ้า โอ้อยู่ลังกาวิงปลาเป้าฟังขึ้นไหนแม่ เป็นสีด้านลูกนี้เจ้า โยมดาดุนีแหละดอยหมอกเรดิโอเนาะ เจ้า ชัดเจนลังกาฟังกันหลายกันแม่ เจ้าฟังหลายอยู่ขอโทษก็ได้คนนี้ ถามโยมแม่ว่าลังกานี่ฟังขึ้นเข้า14ได้ก็ได้อยู่เนาะ สมหูเจ้า แม่ทักวางเนี่ยแม่ลองไหลขึ้น94พอเนอะเท่ากัดหน้านะ94แม่ขจารโมเดิร์นนี่นะ
อ๋อแม่พระอาจารย์ก็ฟังได้เจ้า อ๋อได้เนาะ เจ้า อนุโมทนาโยมแม่เด้อบ้านลังกาเนาะ เจ้า สาธุบุญรักษาเด้อ เจ้า เจริญพร เจ้า อันนี้จากลังกาเนาะแต่ติดลอยรับสายต่อไปวันนี้ก็จะลำบากหน่อยเนอะต้องกำไม้ยื่นนี่นะฮะเจริญพร เจ้าการนมัสการเจ้า โทรจากตั้งใดโยมแม่เจ้า แม่สายเป็นขีดบันเชียงมันหมู่3อำเภอใจโฮมจังหวัดลำปาง เชีย เจ้าง มั่นหมู่3ใจโฮมลำปางชัดเจนบ่ใจโฮม ฟังเป็นประจำเลย ฟังเป็นประจำชัดเจนดีไหมเนาะเสียงชัดเจนดีไหมเนาะอ้าวจ่าตู้ดูแม่เนอะเงียบไปเลยเสียงกวนกันละเดี๋ยวกันเนอะขออนุญาตเนาะก็วันนี้ยุ่งขนาดตอนนี้ถ้าทายาทโยมก็โทรเข้ามาใหม่เนอะเสียงซ่อนกันขนาดยังได้บ่ฮู้วันนี้นะเนาะ0649982455เวลานี่ก็ยังมีอยู่เนอะกลางทุ่ม25รับสายเนอะวันนี้จะรับสายนักๆเนาะเจริญพรเจ้าการนมัสการเจ้าติดกันกำลังโทรเสียงดับไปนะเจ้าอันโยมแม่โทรจากไหนมันเชียงมันหมู่3เจ้าเชียงมันเป็นจะได้พ่องตั้งเชียงมันผู้นี่ชัดเจนบ่แม่เจ้าชัดเจนดีเจ้าใช่โฮมชัดเจนเนาะเจ้าเขาฟังกันนักกันหลายเขาโทรกันติดเจ้าดีละเนาะอนุโมทนาแม่เด้อบ้านหนองหลีหมู่5เขาฟ้าโทรเติมติดอยู่มันสายมันนักแม่เดี๋ยวนี้ก็ยันมาขนาดนักนี่นะเจ้าสายนักสายยาวอย่างรถไฟเนี่ยเดี๋ยวนะวัด2เมืองเจ้าเนาะอนุโมทนาผ่านบัญชีของธกส.สาธุผ่านบัญชีธกส.มาเนาะอนุโมทนาโยมแม่เด้อเจ้าสาธุเจริญพรเจ้ากราบนมัสการเจ้าสาธุอันนี้ก็ผ่านมาเนาะหลายผู้หลายท่านก็ฝากคอมมาโอนมาตังบัญชีเนาะอันนี้รับสายอยู่เด้อเจริญพรโทรจากตั้งใดคนเก่าแล้วก็โทรใหม่คนบ้านเด่นสลาเจ้าบ้านเด่นสลาเวียงกระเป้าก็เจ้าบ้านเด่นสลาหัวเวียงพุ่นกะเนาะเจ้าบ้านเด่นสลาฟังกันนักกันหลายกันแม่เป็นฟังกันหลายเป็นมาโทรเนาะก็บ่เป็นหยังโยมแม่ดันฟังคืนไหนฟังคืนเดี๋ยวพอเนี่ยฟังคืนของด้านรุ่นนี้เจ้าดอยบอกเรดิโอเนาะเจ้าอนุโมทนาเสียงชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีเจ้าสาธุเนอบัตตาอนุโมทนาแม่เนอออกดอยกันเดี๋ยวนี้ออกดอยนางแก้วกันกันอยู่ดอยนางแก้วแม่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่กะเจ้าอนุโมทนาสาธุนั่งคนเดียวอยู่เนี่ยบนบ้านศาลาเลยวันนี้มีกี่ตัวเจ้ากี่ตนมีหลายอยู่แม่10ป่าอยู่วันนี้นะเจ้ากะวันนี้ก็บ่หลายจะให้ผูกมาอยู่เนาะอนุโมทนาแม่เนอเจ้าสาธุแม่ก็อนุโมทนาตัวท่านด้วยเนอสาธุบุญรักษาเจริญพรเจ้าสาธุโยมแม่เขาก็ปิดเสียงตัวเนอปิทยุตัวปิดโทรศัพท์ตัวรับสายต่อสายเข้าเจริญพรผู้ขาเจ้าพระพระเจ้าจากตั้งใดท่านที่สูงกับวิญญาณที่คำใต้เจ้าเจ้าดอกคำใต้พะเยามาแล้วเป็นจะได้พ่องวันนี้หนาวก็ดอกคำใต้แรงบ่หนาวเจ้าแรงบ่หนาวเนาะฟังธรรมะเข้าใจดีเนาะฟังชัดเจนเนาะเจ้าเข้าใจดีเจ้าพยายามประหยัดทำตามปฏิบัติตามไปเจ้าสาธุเนอเจ้าอนุโมทนาโยมแม่เนอเจ้าสาธุเจ้าบุญรักษาเจริญพรอันนี้ก็จากดอกคำใต้เนาะจังหวัดพะเยารับสายต่อไปเนอเจริญพรเจ้ากับพระสาเจ้าท่านครูบารายงานตัว
แม่สุเกลบ้านศิลปรสิเตี้ยบ้านฮงละปูนเด้อ สีเตบันหงละปูน เจ้าติดตามเนี่ยเด้อ ติด เจ้า ตามตลอดอนุโมทนา เจ้า เด้อ ชัดเจนลีเดอร์ขึ้น 98.75 วัดห้วยตองซัก โอ้ยตอง เจ้า ซักสาธุสา เจ้า ธุ ชัดเจนลีเดอร์สา สา ธุ ธุบุ เจ้า ญรักษาเจริญพร เจ้าสาธุเจ้า สาธุโอ้ยตองซักเนาะชัดเจนดีต่อไปครับสายต่อไปแม่วางสายกำเตอร์สายอื่นเข้าไม่ได้นั่นกะรุดไปทำละอ้าวโทรเข้ามาใหม่เนื้อสายที่รุดไปเนาะหลายสายขนาดนักที่รุดนี่นะเพราะว่ามันเหมือนในห้องในส่วนตัวนะครับสายกันเนื้อเจริญพร ก็สาครับคุยคายเนี่ยบ้านป่าบงตำบลหัวงมอำเภอพาน ตำบลหัวงมอำเภอปานลำปางป่อเนาะ ใจลำปางจังหาย อ๋อ จังหวัดจังหาย จังหาย หัวงมจังไห้ครับป่อ ตำบลหัวงมจังหวัดจังหาย หัวงมจังไห้เนาะ โอ้ชัดเจนดีโซทาดีรู้ที่ท่านว่าทำนี่นะ สา เข้า ธุ ใจดีเข้า สาธุสาธุโอ้ เต็มอกเต็มใจอุ้ยรู้ อนุโมทนาโมทนา ถ้าอุ้ยของพี่ถ้าอุ้ยหมู่พิการนี่อุ้ยต้องบอกฟังถ้าอุ้ยต้องไปแน่ร้อยนางแก้วนะ จะมาดอยน้ำแก้วให้แล้วเนาะ มาแน่นอนนะคุณพิการไปไหนก็ได้ติ๊บมา เป็นยังคือกำลังใจคือกำลังใจเนอะ ครับผม อนุโมทนาบุญรักษาพ่อเนอะพ่ออุ้ยเนอะ ครับผมอุ้ยจะโมทนาตัวนะ สาธุสาธุเจริญพร ทานทุกเจริญนะ สาธุ วันน่ะดีๆเนอะ สาธุปองเหมือนกันเนอะมีกำลังใจขึ้นเนอะ ผมก็เหลืองครับสมมติสาเนอะ สาธุอนุโมทนานี่โทรจากหัวงมเนาะโทรจากหัวงมเนาะ ตำบลหัวงม อนุโมทนาโยมป่อนเนาะเอาละถ่ายอื่นเข้าตัวอีกก่อนเนาะ ครับผม สาธุป่อปิดมือถือกรรมปิดมือถือกรรมป่อเป็นอะไรไปเห็นเนี่ยป่อปิดมือถือกรรมป่อเฮ้ยยุ่งก็หลายเสียงหลายสายเนาะบางครั้งโยมป่อโยมแม่ถ้าจบแล้วก็ขอให้ได้ปิดมือถือโยมแม่กำเนาะโยมป่อเขากำเนาะสายมันซ่อนมามันทับต่อช่วงบ่ได้เนาะสายที่ยังค้างๆอยู่เวลามีปนเลอะเนอะกึ่งชั่วโมงป่ายหน่อยเชิญโทรเข้ามาได้เนอะในช่วงนี้064-998-2455รับสายเนอะเจริญพรติดแล้วเจริญพรโทรจากไหนเป็นชัดเจนบ่แม่ชัดเจนดีกว่าสาธุเนอะสาธุเนอะโทรศัพท์วันนี้จังยุ่งนะบอกใครชัดอะไรนะพี่ขนาดไหลลุดๆน่าจะกะกดห้องตัน5ห้องตันแม่เจ้าอนุโมทนาโยมแม่เนอะเจ้าแบ่งกันคนเล็กน้อยขออนุโมทนาเจ้าสาธุสาธุตอนนี้เดี๋ยวแม่วางสายกับแม่เจ้า วางสายกับเตอร์แต่อื่นจะได้เข้าเนาะมันเป็นหับสายเนี่ยสายเข้ามาหำละเนาะเดี๋ยวกันเจริญพรไว้สาเจ้าโทรจากทางใดแม่บุญเตยปงเจริญวังเหนือเจ้าอยู่แม่บุญเตยบ้านปงเจริญวังเหนือเจ้าฟังบ้านอยู่ในเจ้าเนอะอยู่เนาะเจ้าวันที่11ย่อมแม่ถ่ายได้ไปแวะเจ้าฝอไปแต่งงานอันจังใหม่ไปลืมเอายามุนเส้นมาตัวเนอะไปแต่งงานกับยามุนเส้นอีกอะเดี๋ยวจะใส่ถุงเสี่ยวมาฝากคุณบ้าเจ้ายามุนเส้นมาฝากทุกเจ้าบนปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่ออยากกินยามุนเส้นอีกอะ
เจ้า อนุโมทนาแม่บุญเตยเนอะ เจ้าเจ้าไว้ แม่ สั่ง บุญเตย เจ้า ผิวสดสาธุเจริญพร ไฟฝ่าเจ้าที่อีเมฆบัวจานบ้านหลวงตำบลนาขวาอำเภอเมทะจังหวัดลำปาง นะ เจ้า ปัวเมทะลำปางชัดเจนนะแม่เมทะเนาะ เจ้าชัดเจนนะเป็นตีดอยนางเจ้ยแม่ขออนุโมทนาโดยเนอ สา อีเมฆไป ธุ บ่ได้ สาธุสาธุเนอะแม่เนอะ เจ้าอีเมฆอยู่คนเดียว อ้าวสาธุเนอะเดี๋ยว เจ้า ก็ขอบุญรักษาแม่เนอะ เจ้า เจริญพ เจ้าร ไว้ฝ่าเจ้า เดี๋ยวอาตมาจะให้แหมชักสายสองสายเดี๋ยวจะให้อาจารย์บรรจงมันเข้ามาอู้สักหน่อยเนาะเวลากันนี้แล้วเจริญพร แจกได้แต่แก้วท่าน ถ้าโทษจากไหน แจกหนองบัวชัยการเจ้า หนองบัวชัยประการเชียงใหม่ เจ้าชัดเจนดีเนอ ชัดเจนดีเนาะสาธุแม่เนอะ เจ้ากำลังใจในท่านเนอ สาธุบุญรักษาเจริญพร เจ้าแต่ไม่สาเจ้า จะห้าสายนี่เป็นสายสุดท้ายแล้วเนอะห้าเป็นสายสุดท้ายละเจริญพร เจ้าค่ะ สาธุจากทางไหน จังหวัดพะเยาเจ้า บ้านหยาง บ้านแม่ใจจังหวัดพะเยา แม่ใจพะเยาชัดเจนเนาะ เจ้าชัดเจนดีเจ้า สาธุบุญรักษาบุญรักษาเจริญพร สาธุ สาธุสายกันลังไหลเข้ามาติ๊กๆเนาะฮับสายนี้ก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนแม่วางสายกำเจริญพร ครับกาวจาครับทางผู้ว่า โอ้โหนี่จำเสียงได้เลยแหละบ้านปงหนองนี่นะพวกบุญธรรมเนาะ เดี๋ยวนี้ ก ำลังได้เบอร์เดี๋ยวนี้ อ่านถามว่าแน่ตุ๊ครูบา ชนตามตรงเลย ครูบามาหนาวอยู่บนดอยนี่ อนุโมทนาพวกบุญธรรมเนอะ ครับ เดี๋ยวเสียงสายนี้จะได้ยุติไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ฮับเมื่ออาจารย์บรรยงไปได้เข้าอุจจาสักหน่อยเนาะจะเดินพรป่อเนอะสาธุต่อก็เดี๋ยวสักครู่จะได้กราบพระนิมนต์อาจารย์บรรยงเนาะได้มาพบปะในช่วงเวลาของธรรมภาพมิตรเนอะจะเดินพรเนอะขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์แถมครั้งหนึ่งตอนนี้เวลา3 ทุ่มกับ37 นาทีรายการที่ญาติโยมได้รับฟังจบไปแล้วนั้นวันนี้เป็นรายการพิเศษดำเนินรายการโดยท่านพระประหลัดจำนันสุธีโรวัดสันกุทองตามปกติแล้ววันนี้ทั้ง2 จังหวัดคือเชียงใหม่กับเชียงรายเชียงใหม่นี่เป็นรายการของท่านประหลัดจำนันสุธีโรส่วนทางเชียงใหม่ก็จะเป็นสามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์ถ้าว่าเน้นลักษณ์เปิ้นจัดรายการเปิ้นก็จัดที่วัดปักตังเจริญแล้วก็ที่ 104.5 เชื่อมสัญญาณออกไปให้ญาติโยมได้รับฟังเป็นประจำทุกวันอังคารทางเวียงป่าเป้าแล้วก็เครือข่ายขึ้นสีขาวเปิ้นก็จะรับสัญญาณเหมือนเดียวกันแต่ว่าวันนี้เป็นกรณีพิเศษได้ผนวกทุกสถานีทุกคลื่นมาเป็นจุดเดียวกันเป็นการรวมการเฉพาะกิจรวมการเฉพาะกิจก็คือกิจที่เราจะทำกันตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปกิจที่จะทำวันพุธนี้คืออย่างกิจวัตรของพระสงฆ์ที่มาร่วมกันแต่ละรูปก็มีวัดของตัวเองวัดแต่ละวัดอาตมาก็มีวัดปักตังเจริญท่านประหลัดจำนันก็วัดสันกูทองท่านแต่ละรูปแต่ละองค์ที่ปฏิบัติแต่ละวัดก็ปฏิบัติแตกต่างกันไปทีนี้เมื่อมาอยู่รวมกันณสถานที่ม่อนพระศรีสองเมืองกับเปิ้นก็จะมีการกำหนดข้อวัดปฏิบัติกันเป็นกติการ่วมกันว่า
แต่ละวัดบางรูปก็ตื่นตี 3บางรูปก็ตื่นตี 4บางรูปก็ตื่นตี 5แต่มาที่นี่วันพรุ่งนี้เขาก็จะตื่นในเวลาเดียวกันพร้อมกันในการที่จะตื่นเจ้าขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดโยโกห้องนะเพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่เป็นการสมโภชที่เขาจะได้ทำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็วัตถุมงคลแต่กี้ช่วงที่ท่านปลัดจำนันเปิ้นได้อาตมาภาพก็ได้เดินไปรอบๆดูบรรยากาศก็รู้สึกว่ายิ่งดึกเท่าใดอากาศก็เย็นลงไปติ๊กๆเนาะแล้วก็ฟังเสียงท่านปลัดก็เปลี่ยนไปเหมือนจะเป็นวัดนะคัดจมูกเป็นวัดคัดจมูกก็แบ่งเบาภาระธุระช่วยกันไปยื้อพอเนื่อว่าจะนิมนต์ท่านที่เปิ้นอยู่เจียงของท่านประดิษฐ์ที่เปิ้นอยู่เจียงของเปิ้นอยู่พระธาตุ5 เจดีย์อำเภอเจียงของไปถึงเปิ้นจำวัดเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเน็ดเนยว่าจะนิมนต์เปิ้นมาสนทนากับท่านอาจารย์จำนันหรือว่าครูบาสีหมื่นคือเปิ้นภาษาไต้ลื้อเป็นหยังผู้มาเจ้าถึงได้อยู่ด้วยกันบุญจัดสรรญาติโยมคนไก่ไปไก่มาเมื่อคืนนี้ก็มีคนมาแวะอยู่นั่นนี่อันนี้โยมเพิ่นไปส่งของไปอยู่ตึกเชียงใหม่นะโยมนะอยู่ที่ประตูเชียงใหม่เพิ่นผ่านเข้ามาแล้วก็ไฟที่ถนนหลวงนี่ดับหมดเลยแล้วก็ไฟที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่เปล่งแจ้งโยมเพิ่นคงจะขี่รถผ่านมาแล้วเพิ่นหันเพิ่นก็เอารถจอดแล้วเพิ่นก็เดินขึ้นมาแต่มาถามโยมว่าอยู่ไหนอยู่แถวประตูเชียงใหม่จะไปส่งไข่ ไปส่งไข่ที่ตังเชียงไฮ้เพิ่นมาแว่นี่ก็เลยเอาพระผงมอบให้เปิ้น6-7 องค์เปิ้นอธิษฐานแล้วก็เอาไปจอมที่ในหม้อในโอ่งประเด็นนี้เปิ้นก็ได้นั่งอธิษฐานไหว้พระไหว้หยังก็บรรยากาศก็ดีนะญาติโยมเนาะวันพรุ่งนี้นี่ก็ตี 3ถึงตี 4นี่ก็จะเป็นตุลุงยองแล้วก็ตี 4ถึงตี 5อันนี้ก็นิมนต์ท่านสมชาติก็กระเดียวถ้าว่าจบรายการนี้4 ทุ่มก็จะได้จัดสถานที่ดังคงจะเอาในเต็นท์ดังหลังนี่เนาะที่ไก่หม้อไก่อันที่ต้มน้ำดิถ้าเอาจะเอาไก่ก็กลัวว่าไปตากหมอกตากเหมยก็เดียวบ่สบายกันแถมจัดสถานที่วันพวกตุลุงท่านใจวัดก็คงจะได้กลับแล้วบ่กลับแล้วจะไปไหนเดินทางไปไหนนี่ตอนนี้แล้วมากับใครมาคนเดียวเหรอ3 คนนี่มาหาท่านนี่มาหานี่มาหาครูบาเลยมอบของดีเลย มาหานี่เลยนี่เดินทางนะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเอาของดีไปอันนี้ก็เปิ้นขับรถผ่านไปมาเนาะอันนี้โยมเปิ้นขับรถเดินทางนักเดินทางผ่านไปผ่านมาหันไฟแจ้งสว่างก็เลยมาไหว้ก็วันพรุ่งนี้ก็ตี 4ถึงตี 5นี่เป็นท่านมหาสมชาติแล้วก็ตี 5ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะมารวมกันที่นี่ที่ว่าตี 5เฮารวมกันสวดมนต์ก็คือไหลหาเน้นอินดูเน้นถ้าเอาตี 4ก็อินดูเน้นจะได้ลูกเจ้าวันพรุ่งเขาตี 5เนาะเขาทำวัดเจ้ากันญาติโยมก็เจริญพรฟังสถานีวิทยุอยู่ที่บ้านเวลาเดียวกันตี 5ถ้าเป็นตี 3นี่ก็ตี104แล้วก็เครือข่ายขึ้นสีขาวหลังจากนั้นเขาสวดมนต์กันไปจนถึง6:30รอจนกว่าญาติโยมจะมาจบเสร็จแล้วก็อาจจะกลับแล้วนะโยมนะเดินทางโดยสวัสดิภาพสวดมนต์เสร็จประมาณ6:00 ปลาย 7:00ก็มอบหมายให้ตุลุงยองทำกรรมตุลุงยองว่าไปห่ำไปจนกว่าพระทหารเจ้าจะมาเป็นข้าวต้มพรุ่งนี้พ่อกำนันอาจขันใจ
แล้วก็เจ้าวันที่9นั้นก่อนท่านประหลัดจำนันพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะได้ฟังธรรมกันนะญาติโยมเนอะ10 โมงถึง 11 โมงฟังธรรมกันญาติโยมที่มาถึงก็เอาวัตถุมงคลเอาพระอย่างมาบรรจุถ้าบ่ได้เอามาก็มาปุจจาเอาที่นี่เป็นพระหลอดพระคงเนาะเอามาบรรจุกันเสร็จเรียบร้อยฉันเพลวิธีการที่ครูบาอาจารย์จะฉันเพลก็อย่างที่บอกญาติโยมฉะนั้นญาติโยมบ่ต้องกังวลเนอะโอ้พระเขาบ่ได้ดาครัวได้อย่างก็เวลาญาติโยมเอาพระทหารมาถึงก็นำมาประเคนเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปรวมกันที่โต๊ะเปิ้นจะมีจุดไว้ให้เอาไปยองเอาไปเรียงไว้แล้วก็ถึงเวลาเพล11 โมงครึ่งก็จะมีสัญญาณกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มายิบเอาอยากฉันอันยังก็ยิบไปที่เหลือก็จะอุปโลกเนาะอนุญาตเป็นของขโยมไปแล้วก็อนุญาตเป็นของศรัทธาไปนั่งกินของไปของมันเนาะแยกกันไปนั่งตามที่ต่างๆตั้งแต่วันพุธบ่ายตองเพลนี่เขาจะบ่มีการได้จัดโต๊ะเป็นนั่งเป็นกลุ่มเป็นอย่างละคือแยกกันไปจะฉันอันยังก็ไปแยกไปนั่งฉันส่วนญาติโยมที่หอมาก็รับประทานอาหารกันตามอัธยาศัยเนาะเพื่อเป็นการเคารพกฎของสังคมนะเสร็จเรียบร้อย ฉันเพลแล้วก็ช่วงที่ว่างก็จะเป็นการได้ประชาสัมพันธ์ญาติโยมเขาก็จะมาทำบุญตลอดทยอยกันมาครูบาอาจารย์ที่เหลือก็จัดเตรียมสถานที่เพราะว่าตอนนี้สถานที่ก็ยังบ่เรียบร้อยสมบูรณ์ดีแต่เตื้อก็เขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ยทำกิจกรรมแล้วก็เตรียมสถานที่ไปตัวอันใดที่บ่เข้าตีเข้าตั้งเตื้อเขาก็จะได้ช่วยกันในบรรพุกนะญาติโยมถ้าว่าญาติโยมว่างก็ขอเจริญพรเนอะถ้าอยู่ใกล้อยู่หิมก็จะให้มาเอวก็จึงมีงานให้ได้ทำช่วยกันปัดกวาดช่วยกันทำความสะอาดแผนกต่างๆห้องน้ำกันอย่างกันนะเขาก็ช่วยกันเนาะวันพรุ่งนี้ขอเจริญพรเจริญตัวถ้าอยู่บ้านง่อมอยู่บ้านก็ง่อมไปจังไปที่ไหนโอ้สดไปเอวโดยรังแก้วสกรรมอย่างวันนี้ก็มีหลายคนไม่อุ้ยคนหนึ่งไปได้ให้ถึงบ้านละก็ลืมไปได้ถามชื่อเพิ่นอายุ93อยู่กทมพุ่นนะญาติโยมกทมไม่ใช่กรุงเทพนะเกาะทุ่งม่านอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนอยู่บ้านโฮงพุ่นน่ะเกาะทุ่งม่านพุ่นน่ะอายุ93โอ้เตียวขึ้นมานะเตียวขึ้นมานั่งนี่ถามอุ้ยลูกไหนมาเพิ่นนั่งโอ้กับท่านพระครูวัดสัมมณะท่านพระครูปริยัติโอ้อุ้ยอายุ93เตียวขึ้นมาวะดีใจวะได้ยินเพิ่นอู้ทางวิทยุขอลูกขอหลานมาส่งใจถึงเนาะอันนี้น่าอนุโมทนาก็เลยเกิดว่าญาติโยมเขาจะทำอย่างเนี้ยเขาก็ทำกันเมื่อเขาหนุ่มเนี่ยครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะยังลูกเน้นเขาเนี่ยเขาหันเน้นเนี่ยเน้นเตียวคล่องเนี่ยเขาอิจฉาเน้นเหมือนนะร่างกายเขาแข็งแรงดีอย่างเขาคิดจะทำอย่างเขาทำเมื่อมีกำลังดีเมื่อมีสุขภาพร่างกายมีกำลังดีเขาก็ทำกันถ้าเมื่อร่างกายเบื่อเอื้อแล้วก็มันลำบากจะเนี่ยอย่างประเด็นต้องแข่งกับเวลาเราจะไปรอเวลามันล่วงเลยไปนี่มันจะยากลำบากถ้าถึงเวลาแล้วเมื่อเขามีศรัทธาเมื่อเขามีใจจังหวะดีก็ควรจะทำทันทีนะบอดีปล่อยเวลามันล่วงเลยไปถ้ามาอันนี่จะลำบากเขาเท่าแก่มาแล้วสังขารก็บ่เอื้อเขาจะไปรอเนาะการที่เขาจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนี่ก็เหมือนเดียวกันนะก็เปิ้นบรรจุวันที่12ถ้าแล้วก็คือแล้วเลยนะญาติโยมนะถ้าเปิ้นบรรจุแล้วเปิ้นก็จะก่อปิดหมดเลยละกำนันถ้าหลังวันที่13 14ไปนี่ใครจะมาขอบรรจุมาบุ๊บที่เก่าเนี่ยไม่ได้ละเขาจะบรรจุเขาก็ต้องก่อนวันที่12นะก็เชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลายตัวเนาะพอเวลาแล้วตอนนี้ข้างแถม10 นาทีจะหมดเวลาก็หันใจบรรดาศรัทธาญาติโยมตัวแล้วก็คนเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นดูแลเรื่องการออกอากาศวันนี้ภาคสนามก็มีทีมงานของวัดไผ่หินมาอยู่เป็นพระ
พระ2 รูปแล้วก็สามเณร1 รูปสามเณร1 ตนเนนนัทพลนามสกุลอย่างนี้จอมชงนี่กะเนนจอมธงสามเณรนัทพลจอมธงแล้วก็มีท่านอาจารย์สมัครญาณสีโรอันนี้ท่านอาจารย์สมัครแล้วก็ท่านทวีศักดิ์หรือว่าตุปีหนุ่มมาอยู่3 รูปปกติอาจารย์สมัครเพิ่นจัดรายการดึกนะถ้าเพิ่นจัดรายการตัวโยมพิสมัยสุริโยดรนี่ธรรมะคลายเครียดนี่เพิ่น4 ทุ่ม3 ทุ่มเที่ยงคืนเพิ่นนะเพิ่นจัดรายการก็อนุโมทนาบุญโดยทุกคลื่นทุกสถานีที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันได้เชื่อมสัญญาณเอารายการนี้ไปสู่ผู้ฟังปวิเมวิติอยู่ตั้งบ้านบางท่านก็นอนฟังครูบานอนฟังท่านประหลัดจำนันบรรยายก็ม่วนอกม่วนใจนะตั้งแต่วันพุธไปนี่เขาก็จะได้ฟังรายการพิเศษอย่างนี้ตลอดวันนี้ครูบาอาจารย์เพื่อนก็เน็ดเหนื่อยก็บางรูปก็จำวัดละบางรูปก็เตรียมตัวที่จะพักผ่อนก็ดึกพอสมควรเนาะรถก็เริ่มห่างแล้วญาติโยมเมื่อช่วงหัวค่ำตะกี้ทุ่มกำลังทำวัดรถมาทีเดี๋ยวนี้รถก็เริ่มห่างไปกำน้อยแต่ว่าเดิกมาเนี่ยจะมีรถขนส่งรถที่เพิ่นขนส่งข้ามจังหวัดรถ10 ล้อ18 ล้อถ้าเขากายมานี่นะถ้าเขากดแต่ลมนะเป็นว่า4 ตัวนั้นตื่นพร้อมกันนะเนี่ยนะไม่ได้นี่ยังขนาดว่านี่เป็นบึงรถขึ้นตลอดแต่ว่ารถก็ดึกมาก็เบาไปนะจะรวดได้ปิดรายการให้ท่านประหลัดไปตัวในตัวเลยเนาะเดี๋ยวก็เปิ้นจะไปจัดสถานที่ละปูผ้าปูยังผ้าตัวผ้าห่มนี่ก็ได้ฉลองศรัทธาตัวเขาไม่อุ้ยเปิ้นอยู่บัวขอนเอามาตานเป็นตีนาอนุโมทนาเนาะญาติโยมจะรับจะนอนก็เกียมตัวเนอะจะรับจะนอนเดียวอาตมาภาพก็จะห้างเวลาไว้แหม5 นาทีสุดท้ายจะได้นำไหว้พระก่อนนอนแล้วก็ปั่นปอนศรัทธาเนาะก็เป็นอย่างนี้เนอะตึงวันนะวันพวกก็ถึงเวลาเดียวกัน4 ทุ่มรวมการเฉพาะกิจในเครือข่ายที่เขาร่วมกันเป็นการสารกำกึดสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำป่าประชาชนสืบกำกึดของครูบาอาจารย์ทั้ง2แล้วบัดเต้าแต่นั้นญาติโยมวันที่12นั่นนี่จะเป็นการทำบุญถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลตัวเนื่องในวันครบรอบวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลในวันที่12ณสถานที่ม่อนพระศรี2 เมืองนี้ก็จะมีการทำบุญทักษิณาทำบุญอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลในวันที่12ก็ร่วมอุทิศบุญทั้ง3พระมหาเถระทั้ง3 รูปนั่นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตัวก็ถือว่าได้ทำบุญถวายกุศลให้กับพระเดชพระคุณทั้ง3นะอันนี้ญาติโยมก็ได้อนุโมทนาด้วยกันเอาละเนาะญาติโยมเนาะพอสมควรแก่เวลาอาตมาภาพก็จะได้นำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ไหว้พระแล้วก็ปั่นปอนเสร็จแล้วก็จะได้พักผ่อนรับนอนกันพักผ่อนเอาแหงวันพุธเขาก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันศรัทธาญาติโยมก็ตื่นเจ้าขึ้นมาอยู่บ้านก็ได้บุญละตื่นมาก็ได้บุญนะบางทีย่ำตันได้ออกจากสุดย่ำออกจากผ้าตวบเรียกพอได้บุญอะไรย่ำมาเดินเนี่ยก็เหมือนกันอยู่ที่บ้านนอนฟังนึกถึงบรรยากาศญาติโยมขอนอนนี่โอ้ม่วนนอนฟังครูบาอาจารย์เหมือนเฮาอยู่ในงานนะอันนี้เป็นบุญเกิดแท้ๆญาติโยมเนอะบุญเกิดกับตัวของศรัทธาญาติโยมเขาเองแท้ๆตั้งอกตั้งใจกันตลอดระยะเวลาที่ครูบาอาจารย์เปิ้นเข้ากรรมนี่เสมือนญาติโยมเขาได้มาโดยตัวเองเลยเนอะ
พอสมควรแก่เวลาตั้งอกตั้งใจไว้จะนอนก็เตรียมตัวเนอะไหว้พระแล้วก็จะได้พักผ่อนกันเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเดชะข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมงานการทั้งหลายขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันให้ทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังเอาเน้นมาปั่นปอนมาเน้นนัทพลมาปั่นปอนให้โยมเลยเร็วเธอนะตนเดียวนะมีเน้นตนเดียวละมันต้องเหลววกเหลววักมีเพียงรูปเดียวปั่นปอนสักทีดังๆหันไปที่กล้องเธอปกติอยู่เบื้องหลังตอนนี้มาอยู่เบื้องหน้าสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันธนาเสรีสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลังมันพวกได้กินข้าวละถ้าปั่นปอนมาได้ผู้อดแน่ เอาละเนอลากันเนอญาติโยมหลับดีฝันดีโชคดีมีใจเหมือนกันกูคนกูตันอายุวันโนสุขังพระลัง